แก้มอันเฮ็ดวัดความน้ำแก้มอันเฮ็ดวัดในเป็นโมสีเตรียมไว้มือเจ้าเยซูคริสต์ไปปอปีเมืองเฮง445ต่อถึงเฮง444ปี4นั่นเอ็นอันจำเป็นตั้งอันมัดหมายไว้ลองตั้งอันยึดโปรเฮกเขาเอกตั้งก้นเลวิเขาตั้งหลายเฮ็ดสังในตั้งอันเฮ็ดวัดกูก่อยพระเป็นเจ้าจึงหนังคือแลสังในตั้งอันก้นมิวหีบเยเขาได้ไล่กำจ้างอยู่เศร้าให้แลมดจังจึงหนังคือนั่นย้ำอันเฮ็ดวัดกันนั้นหลง1โหขอตั้งปุกจ่ออันจุดไพ่กันนั้นอ่อน1ต่อถึง17ถาวราพระอยู่กันในซุ่มเทงเจ้าตีจู้ตีตุมบริษัทนั่นเสียเย้าห้องโมสีเลยมีอมิ่งว่าเมื่อจักเวลาตีโกนมิวอิสราเอลตั้งหลายในว่าในสื่อในโพสเสก็เสกนใครเฮ็ดตั้งอันปุกโจตีถาวราพระจึงมันจักเลยเอาเดริกสันอันเย็นอันแง่กันในพุงโวพุงโซพุงเป้แลมาเฮ็ดตั้งอันปุกโจพอตั้งปุกโจมันนั่นเป็นตั้งอันเอาโวเฮ็ดยิดอันจุดไพ่จึงมันจักเลยเอาตูปออันอัมป้าอังกาลู่นั่นปุกโจมันจักเลยเอาปุกโจกะดีภายนาพักตูซุ่มเทงเจ้าตีจู้ตีตุมบริษัทให้ถูกเจอแม่นเจอถาวราพระมันจักเลยเอามือมันต่างใส่กันเนอโหโวอ่อนอันปุกโจนั่นแหละมันเจ้าจักหับตุงเอาให้ผีอเปียดมันมันจักเลยเอาโวอันตายกว่ากะดีภายหน้าถาวราพระแลลูกใจอารอนอันเป็นยิดบรหิกจือนั่นจักเลยเอาเลือดนั่นมาแลเพชรใส่เล็บหอบกันเนยยิดปลังอันมีกะดีหิมพักดูซุ่มเทงเจ้าตีจู้ตีตุมบริษัทนั่นมันจักเลยหลอกเอาหนังโตนั่นแลเตียบเฮ็ดปอดเฮ็ดเป็ดเสลูกใจยิดบรหิกอารอนจือนั่นจักเลยเอาไพ่ใส่กันเนยยิดปลังเลยเอาพื้นเพสื่อไว้กันเนยไพ่เสียเย้าลูกใจอารมณ์อันเป็นยิดบรหิกจื้อนั่นจักเลยเอาอันปอดอันเป็ดอันว่าก็โขมันก่อนไข่ก่อนมันก่อนเนื้อมันจื้อนั่นเพสื่อไว้กันเนยพื้นอันมีกันเนยไพ่อันมีกันเนยยิดปลังนั่นก้อยกาใส่มันตินมันจื้อนั่นจึงมันจักเลยเอาน้ำสุกยิดโปรเฮกตั้งไหลเอายิดนั่นตั้งตบตั้งโตจุดไพ่กันเนยยิดปลังเป็นยิดอันจุดไพ่เป็นตั้งปุกจ่ออันเอาตั้งไพ่สักกับเลยหอมห้วยดีถาวรพระปอตั้งปุกจ่อมันนั่นเป็นตั้งอันเอากันในผงโซผงเปะเฮ็ดยิดนั่นอันจุดไพ่จึงมันจักเลยเอาตัวปออันอัมป้าอังกาลู่นั่นปุกจ่อมันจักเลยเอาตายกะดีหิมภายตั้งห่องยิดปลังกะดีภายหน้าถาวรพระนั่นแลลูกใจอารอนอันเป็นยิดบรหิกจื้อนั่นจักเลยเอาเลือดนั่นเพชรใส่เรียบหอบกันเนยยิดปลังมันจักเลยเต็บเฮ็ดปอดเฮ็ดเปียดเย้าไว้เลยกันตั้งก็โขมันก่อนไขก่อนมันจื้อนั่นเลยยิดบรหิกตั้งหลายเอาเพสื่อไว้กันเนอพื้นอันมีกันเนอไพ่อันมีกันเนอยิดปลังนั่นก้อยกะใส่มันตั้งตีนมันจื้อนั่นจึงมันจักเลยเอาน้ำสุกอ่อนตั้งยิดบรหิกตั้งหลายเอายิดนั่นตั้งโตมาแลจุดไพ่กันเนอยิดปลังเป็นยิดอันจุดไพ่เป็นตั้งปุกโจอันเอาตั้งไพ่สกับเลยหอมห้วยดีถาวรพระพอตั้งปุกโจมันนั่นเป็นตั้งอันเอานกเฮ็ดยิดอันจุดไพ่ดีถาวรพระจึงมันจักเลยเอากาอันอำนั้นกาเก๋อำนั้นนกตูอ่อนปุกโจยิดโปรหิกตั้งไหลเอามากะติยิดปลังเลยริมหัวมันขาดเสียวเอาจุดไพ่กันเนยยิดปลังเลือดมันจึงจักเลยเอามีบใส่มีบใส่กันเนยหิมยิดปลังมันจักเลยถอดออก
เหนียงมันตั้งกาอันมีกันเนอเหนียงมันนั่นแหละเอาเปียดไว้กันเนอหิมผายวันออกยิดปลังกะดีอันไว้เต่านั่นโดนกอันป้าตั้งคนปีกมันนั่นจึงมันตักไล่ผ่ากีให้ไล่ผัดกันแลยิดปรหิกตักเลยเอาจุดไพ่กันเนอพื้นอันมีกันเนอไพ่อันมีกันเนอยิดปลังนั่นเป็นยิดอันจุดไพ่เป็นตั้งปุกจ่ออันเอาตั้งไพ่สกับเลยหอมห้วยตีทาวราพระยามอันเฮ็ดวัดกนานลง2หัวข้อตั้งปุกจ่อพอเจนกนานอ่อน1ถึง16โปสิโกสิกลเฮ็ดตั้งปุกจ่อพอเจนตีทาวราพระจึงตั้งปุกจ่อมันนั่นตักเป็นพองเข้ามุนมันตักได้เอานำมันหดโลกันเนือพองข้อมูลนั่นเลยเอาโลปันเสาเสียเย้าตักเลยเอามากะตีลูกใจอารอนอันเป็นยิดโปรหิกจื้อนั่นเลยยิดโปรหิกตักเลยเอาพองข้อมูลวักหนึ่งน้ำมันกำพองตั้งโลปันกาอันมีนั่นสิเลจุดไพ่กันเนือยิดปลังปุ่นอันมันเจ้าดักคุกเจอไหลใครเจอทบนั่นเป็นตั้งปุกโจอันเอาไพ่สักกับแลหอมห้วยดีทาวราพระดังปุกโจพอเจนอันยังกึดยังแก่นนั่นจ้ำตักเลยเป็นปุนตาปุนอารอนดังลูกใจมันจื้อนั่นในตั้งปุกโจอันเอาดังไพ่เฮ็ดดีทาวราพระจื้อนั่นอันนี้เป็นรองตั้งอันมุดจังนาลงลางปัวมือปุกโจตั้งปุกโจพอเจนอันเอาข้อมูลอันโคแห้งกันเนอพี่ไพนั่นเฮ็ดจึงตักเลยเปลี่ยนข้อมูลแคบอันป้าชื่อแปลงเลยเอาน้ำมันใส่ล้อพองมันเลยมันนั่นนั้นก็ตักเลยเปลี่ยนข้อมูลขอบอันป้าชื่อแปลงเลยเอาตั้งน้ำมันตานั่นพอตั้งปุกโจมาเปลี่ยนตั้งปุกโจพอเจนอันเอาข้อมูลอันเฮ็ดกะทิแคบเล็กนั่นจึงจักเลยเปลี่ยนพองข้อมูลอันป้าชื่อเปียงเลยเอาน้ำมันใส่ล้อนั่นมาจักไหลหักเปียดข้อมูลนั่นสิเลยเอาน้ำมันหดใส่สีเปลี่ยนตั้งปุกโจพอเจนพอตั้งปุกโจมาเปลี่ยนตั้งปุกโจพอเจนอันเอาดังข้อมูลอันโคกะดีเมืองนั่นเฮ็ดจึงจักเลยเอาพองข้อมูลอันเอาน้ำมันใส่ล้อนั่นเฮ็ดเมื่อจักเลยเอาดังปุกโจพอเจนอันเอาเครื่องเปิงจื้อนั่นเฮ็ดนั่นมาดีทาวราพระเลยสักกับดียิดปรอเฮ็ดเสียเย้ามันนั่นจักเลยเอามาจื้อกะดียิดปลังยิดปรอเฮ็ดจักเลยจกเอากันเอาดังปุกโจพอเจนนั่นจุดไพ่กันเนยยิดปลังปุ่นอันมันเจ้าจะคุกจะไรใครจะทบนั่นเปลี่ยนดังปุกโจอันเอาดังไพ่สกับเลยหอมห้วยดีทาวราพระดังปุกโจพอเจนอันยังกึดยังแก่นนั่งจ้ำจักเลยเปลี่ยนปุ่นอารอนอีกดังลูกใจมันเจอนั่นในดังปุกโจอันเอาดังไพ่เฮ็ดดีทาวราพระเจอนั่นอันในเปลี่ยนรองอันมุดจังนาลงลางดังปุกโจพอเจนอันสู่สกับดีทาวราพระนั่นไรป้าจื้อแปงมืออันเอาดังไพ่เฮ็ดดังปุกโจดีทาวราพระนั่นจึงสวมไรเอาจื้อแปงจุดไพ่น้ำเพิงก็ไรเอาจุดไพ่ปิกซ้ำสู่ไรเอาจื้อแปงดังน้ำเพิงปุกโจดีทาวราพระเหมือนจื้อหนังอันเอาหมากอ่อนตั้งปุกโจนั่นสิก็ไรเอาจุดไพ่กันเนยยิดปลังปุนตีอันจักหอมจักหวยกะดีตั้งปุกโจพอเจนมาตั้งสิ่งตั้งลงนั่นเมื่อจักเลยเอาคือใส่กะดีตั้งปุกโจพอเจนอันเมื่อเฮ็ดนั่นยังเอาคือปฏิเงียนพระเป็นเจ้าเมื่อใส่เลยไรอยู่จักเลยเอาคือปุกโจลอยกันตั้งปุกโจเมื่อตั้งสิ่งตั้งลงพอเมื่อเอาหมัก
เอาห้องอันหมากอันตั้งนั่นเฮ็ดปุกโจพ่อเสียนตีชาวราพราจึงเมื่อตักเลยเอาโคงเข้าลิบเข้าเขียวอันห้างกะดีหิมไผ่แลโนดเอาเม็ดมันนั่นเฮ็ดตั้งปุกโจพ่อเจียนอันจับเสียงกันตั้งหมักโค้งอันหมักอันตั้งนั่นออกเมื่อตักเลยเอาน้ำมันหดใส่กันเนื้อมันแหล่เอาหล่อปั่นใส่อเป็นตั้งปุกโจพ่อเจียนยิดโปรหิกตักเลยเอาเม็ดเข้าอันโนดเอานั่นกำพองน้ำมันกำพองตั้งหล่อปั่นการมีอันว่าบุญอันมันเจ้าตะคุกจะเลยใครจะทบนั่นจุดไพ่เป็นตั้งปุกโจอันเอาตั้งไพ่เฮ็ดดีถาวราพระแก้มอันเฮ็ดวัดกันนานลง3หัวข้อตั้งปุกโจเฮ็ดมิกสหายะกันนานอ่อน1ต่อถึง17ป้อมันเอาตูป้ออำนั้นตัวแม่กันเนอผงโวแลปุกโจให้เป็นตั้งปุกโจอันเฮ็ดยิดมิกสหายะจึงมันตักเลยเอาตูอันอัมป้าอังกาลุนั่นแลปุกโจกะตีนาทาวพระมันตักเลยเอามือมันต่างใส่กระเนือโหโวอันมันปุกโจนั่นแลเอาตายกะตีหิมพักตูซุ่มเทงแลตีจุตีตุ่มบริษัทนั่นเสียเย้าลูกใจอารอนอันเป็นปรหิกจะนั่นตักเลยเอาเลือดนั่นแพทย์เสือเล็บหอบกระเนือยิดปลังมันตักเลยเอากระเนือตูยิดเมกสายานั่นออกแลสักกับตั้งปุกโจตีทาวรพระอันเอาตั้งไพเฮ็ดนั่นมันตักเลยเอาก้อนไข่ก้อนมันอันโหมใส่มันก้อนไข่ก้อนมันอันจับแสงกันตั้งใส่มันตั้งสิ่งตั้งลงหมักลั่นซองหอยอันก้อนไข่ก้อนมันหมักลั่นอันมีกันเนอหิมแอวมันผังพับอันมีกันเนอตับมันอีกตั้งหมักลั่นมันจะนั่นออกแลลูกใจอารมณ์จะนั่นตักเลยเอาจุดไพ่ลุยกันตั้งตูยิดอันจุดไพ่อันต่างใส่กันเนอพื้นอันมีกันเนอไพ่กันเนอยิดปลังนั่นเป็นตั้งปุกโจอันเอาตั้งไพ่สกับแลหอมห้วยดีทาวราพระโปตั้งปุกโจมันเป็นตั้งอันเอากันเนอผงโซผงเปะเฮ็ดยิดมิกสหายะดีทาวราพระจึงเป็นตัวป้อเสอัมว่าเป็นตัวแม่เสียมว่าตักเลยเอาตัวอันอัมป้าอังกาลูนั่นปุกโจเพราะมันเอาโซอ่อนเฮ็ดตั้งปุกโจจึงมันตักเลยเอาสักกับคดีภายหน้าทาวรพระเลยเอามือมันต่างใส่กันในโหโซอันปุกโจนั่นเสียเอาตายคดีภายหน้าซุ่มเถียงเจ้าดีจุดีตุมบริษัทเสียลูกใจอารมณ์จึงนั่นตักเลยเอาเลือดนั่นเพชรเสือเล็บหอบกันเนื้อยิดปลังมันตักเลยเอากันเนื้อตูยิดเมกสหายานั่นออกแหล่สักกับปุกโจอันเอาตั้งไพ่เฮ็ดดีทาวรพระนั่นมันตักเลยเอาก้อนไขก้อนมันเอาหางอันเตียบขาดเสกะดีลูกสันลังกามีก้อนไขก้อนมันอันผมใส่มันก้อนไขก้อนมันอันจับเสียงกันตั้งใส่มันกามีหมักลั่นสองหวยตั้งก่อนไขก่อนมันหมักลั่นอันมีกันเนอหิมเอวมันผังพับกามีกันเนอตับมันอีกตั้งหมักลั่นมันจึงนั่นออกแลยิดปรหิกตั้งหลายตักเอาจุดไพ่กันเนอยิดปลังเป็นอาหารตั้งกินตั้งปุกจ่ออันเอาตั้งไพ่เฮ็ดดีทาวรพระนั่นพอตั้งปุกจ่อมันเป็นตั้งอันเอาเป้ปุกจ่อจึงมันตักเลยเอาสักกับกะดีภายหน้าทาวรพระเลยเอามือมันต่างใส่กันเนื้อโหเป้นั่นเสแลเอาตายกะดีภายหน้าซุ่มเทงเจ้าดีจุดีตุมบริษัทนั่นเสียลูกใจอารมณ์จึงนั่นตักเลยเอาเลือดนั่นเพชรเสือเล็บหอบกันเนื้อปลังมันตักเลยเอากันเนื้อตูยิดนั่นออกแลสักกับบุญตั้งปุกจ่ออันเอาตั้งไพ่เฮ็ดดีทาวรพระนั่นมันตักเลยเอา
ก่อนไขก่อนมันอันห่มใส่มันก่อนไขก่อนมันอันจับแสงกันตั้งใส่มันกามีหมักลั่นสองหวยตั้งก่อนไขก่อนมันหมักลั่นกามีกันเนยหิมเอวมันอาบผังผับอันมีกันเนือตับมันอีกตั้งหมักลั่นนั่นจะนั่นออกแลยิดโปรหิกตั้งไหลเอาจุดไพ่กันเนือยิดปลังออเป็นอาหาระตั้งกินตั้งปุกจ่ออันเอาไพ่เฮ็ดปุนตั้งอันหอมอันห้วยออก่อนไข่ก่อนมันกามีจึงจับแสงกันตั้งทาราพระออลองตั้งอันสูอำไรกินก่อนไข่ก่อนมันอีกตั้งเลือดนั่นเป็นปิ้งยับดีเมียวจึกคือสู่สืบตามกะดีในอันสู่อยู่สู่เศร้ากามีตั้งสิ่งตั้งลงนั่นตาสีออว่าหนังในออยามอันเฮ็ดวัดกะนานลงสี่หัวข้อตั้งปุกโจปุนอเปียดกะนานอ่อน1ต่อถึง35ถาวรพร้อมมีมิติโมสีแลว่าจำเมื่อจักเลยลาตีกนเมียวอิสริลาตั้งหลายแลว่าโปสีโกสีกนยังผู้ถ่อมตราแลพิษเบิงป่นหรือปิงหยับถาวรพระสีแลเฮ็ดแมนลองตั้งอันดีเฮ็ดสีจื้อสีเบิงปอยิดโปรเฮกอันคำพิกสิกนั่นพิษเบิงทันปอให้เฮ็ดให้กนตั้งหลายถูกอเปียดจึงมันตักไลเอาวูปออันอสักหนุ่มอันอัมบ้าอังกาลู่นั่นปุกโจดีทาวรพระปุนยิดอันผีอเปียดอมันตักไลเอาวูนั่นมากะตีฮักตูซุ่มถึงเจ้าตีจุตีตุมบริษัทกะตีภายนาทาวรพระเลยเอามือมันต่างใส่กันในโหมันนั่นสิเลยเอาวูนั่นไว้กะตีภายนาทาวรพระยิดโปรเฮกอันตักขำพิกซิกนั่นตักเลยป้าเอาเลือดปูนั่นมากะดีซุ่มเถงเลยซุ่มเถงเจ้าดีจูดีตุมบริษัทเลยเอานิ้วจี้มันจอมจุ่มกันเนเลือดนั่นสิเลยเอาเลือดนั่นกำพองเพียดใส่กะดีภายนาทาวรพระกะดีภายนาภากังฐานะตีมดจังเจ้านั่นเจ็ดกำนั่นยิดโปรเฮกตักเลยเอาเลือดโวนั่นกำพองใส่กะดีเขาเหลี่ยมปลังตีอันจุดไพ่นำสาอันหอมอันห้วยกะดีภายนาทาวรพระอันมีกันเนซุ่มเถงเจ้าตีจุตีตุมบริษัทนั่นแหละเอาเลือดโวอันกึดอันจันนั่นถอกใส่กระหิมตีนยิดปลังยิดที่อันจุดไพ่อันมีกะดีภายนาพักดูซุ่มเถงเจ้าตีจุตีตุมบริษัทนั่นมันตักเลยเอาก้อนไข่ก้อนมันโวอันเฮ็ดยิดอันผีอเปียดนั่นตั้งสิ่งตั้งลงออกมันตักเลยเอาก้อนไข่ก้อนมันอันผมใส่มันก้อนไข่ก้อนมันอันจับเสียงกันตั้งใส่มันกามีหมักลั่นสองหวยตั้งก้อนไข่ก้อนมันหมักลั่นอันมีกันเนอหิมเอวมันผังพับอันมีกันเนือตับมันอีกตั้งหมักลั่นจื้อนั่นออกเหมือนจะหนังอันเอาออกกะดีโวอันยิดเฮ็ดยิดเมกษายานั่นแลยิดโปรเฮกตักเลยเอาจุดไพ่กันเนยยิดปลังดีอันจุดไพ่ตูยิดนั่นหนังโวอีกดังเนื้อมันกามีก็โหมันตีนมันใส่มันขีหนุ่มมันตั้งตูนั่นจึงมันตักเลยเอากว่ากันนอกตับกะดีอันมดเสือตีอันถอกเต่าเป็ดนั่นแหละจุดไพ่กันเลยพื้นตักเลยจุดไพ่กะดีอันถอกเต่าเป็ดนั่นพวกบริษัทกุนมิวอิสริละตั้งสิ่งตั้งลงพิษเบิงเลยหมักตาบริษัทยังหันลองมันตั้งมันแหล่ปุ้นหรือปิญญาภาวะพระสีแหล่เฮ็ดลองตั้งอันถูกหรือเฮ็ดนั่นสีจื้อสีปงเมียนสีเย้าพอถึงอเปียดจึงมือนั่นมืออันผู้ลองอเปียดมันอันปุ้นหรือเมียนจื้อหนังนั้นนั่นเย้าบริษัทที่นั่นตักเลยเอาวูปออันสักหนุ่มนั่นมากะตีภายนาซุ่มเถงเจ้าตีจุตีตุมบริษัทเลยสากาปุนยิดอันเพียเปียดนั่นก้นอันเปลี่ยนเกเป็นโฮในบริษัทที่นั่น
ตักเลยเอามือเขาต่างใส่กันในโหโวนั่นกะดีภายนาทารพระเลยเอาโวนั่นตายกะดีภายนาทารพระอยิดเพราะให้อันขำพิกซิกนั่นตักเลยเอาเลือดโวนั่นมากะดีซุ่มเถงเจ้าที่ตู้ที่ตุ่มบริษัทเลยยิดเพราะให้ตักเลยเอานิ้วจี้มันจอมจุ่มกันเนเลือดนั่นแหละเอาเพชรใส่กะดีภายนาทารพระกะดีภายนาพากังจิตกำกำนั่นมันตักเลยเอาเลือด นั่นกำพองใส่กะดีเขาแหลมปลังอันมีกะดีภายนาทารพระอันมีกันเนซุ่มเถงเจ้าตีจุตีตุ่มบริษัทนั่นแหละเอาเลือดอันกึดอันแก่นตั้งสิ่งตั้งลงนั่นถอกใส่กะดีหิมดินยิดปลังตีอันจุดไพตูยิดอันมีกะดีภายนาพักดูซุ่มเถงเจ้าตีจุตีตุ่มบริษัทนั่นมันจักเลยเอากวนไข่กวนมันโวนั่นตั้ง สิ่งตั้งลงออกแลจุดไพ่กันเนยยิดปลังมันตักไลเอาวูนในเฮ็ดเหมือนเจ้าหนังอันเอาโวเฮ็ดยิดอันเพียเปียดนั่นเฮ็ดนั่นนั่นแหละยิดเพราะเฮ็ดตักไลเฮ็ดตั้งอันเพียเปียดปูนเขานั่นแหละเปียดเขานั่นตักหลอดลื่นนั่นมันตักไลเอาโวนั่นกว่ากันนอกตับแลเอาจุดไพ่เหมือนเจ้าหนังเอาโวอ่อนตั้งจุดไพ่นั่นเป็นยิดอันเพียเปียดบุญบริษัทโอ้คุณยังหู้ถ่อมตราแลปุ้นหรือปิ้งหยับทารพระเสียวเฮ็ดลองตั้งอันถูกอันดีสีจื้อสีเบิงแลฮอดถึงเปียดจึงเมื่ออันมันหู้ลองเปียดมันผิดเบิงนั่นยาวนั่นมันจักเลยเอาเป้ปออ่อนอันป้าอังกาลู่นั่นได้นั่นมาปุนอันตักปูจมันตักเลยเอามือมันตั้งใส่กันในหูเป้นั่นแลเอาตายแนวดีอันเอาตัวยิดอันจุดไพ่ตายนั่นกติภายนาทารพระเป็นยิดอันเปียดยิดบรหิกตักเลยเอานิ้วจี้มันเอาเลือดยิดอันเปียดนั่นกำพองแลใส่กติเขาแหลมยิดปลังตีอันจุดไพ่ตัวยิดนั่นเสียเอาเลือดกึดอันแก่นนั่นถอกใส่กะดีหิมตินยิดปลังตีอันจุดไพ่ตูยิดนั่นมันตักเลยเอาก้อนไข่ก้อนมันกามีจุดไพ่กันเนยยิดปลังเหมือนเจ้าหนังอันเฮ็ดกะดีก้อนไข่ก้อนมันยิดมิกสหายะนั่นนั่นแหละยิดบรหิกอีกตั้งอันผีเปียดปุนเปียดขนนั่นแต่เปียดมันนั่นตักหลอดพอกวนหวานกวนเมืองสีก็ใส่กวนยังหูตองตราเลยพิษเปิงป้วนหรือปิญญับเถาระพระเลยเฮ็ดแมนลองตั้งอันถูกหรือเฮ็ดนั่นสีจื้อสีเปิงสีเย้าฮอดถึงเปียดจึงเมื่ออันมันหู้ลองเปียดอันมันพิษเปิงนั่นเย้านั่นมันจักเลยเอาเป้เมอ่อนอันป้าอังกาลู่นั่นปุกจอกก็ปือเปียดนั่นมันจักเลยเอามือมันต่างใส่กันเนหูเป้อันเอาเฮ็ดยิดนั่นอันผีเปียดนั่นเลยเอาตูยิดอันผีเปียดนั่นไว้กันในตีอันเอาตูยิดอันจุดไพ่ตายนั่นยิดบรหิกตักเลยเอานิ้วจี้มันเอาเลือดนั่นกำพองแลใส่กะตีเขาเหลี่ยมยิดปลังตีอันจุดไพ่ตูยิดนั่นเสียเอาเลือดอันกึดอันแก่นตั้งสิ่งตั้งหลงถอกใส่กะตีหิมดินยิดปลังมันตักเลยเอาก้อนไข่ก้อนมันกามีออกเหมือนเจ้าหนังอันเอาก้อนไข่ก้อนมันตูยิดมิกสหายะออกนั่นแหละจุดไพ่กันเหนือยิดปลังปุนันตะขอมตะคอยตีทาวรพระนั่นแหละยิดบรหิกจักไรเฮ็ดตั้งอันเพียเปียดปุนก็นั่นแหละเปียดมันนั่นตักหลอดพอมันเอาสู้อ่อนยิดอันเพียเปียดจึงมันตักไรเอาโตเมอ่อนอันป้าอังกาลู่นั่นมันตักไรเอามือมันต่างใส่กันเนอโหดุสู้อันเอาเฮ็ดยิดอันเพียเปียดนั่นเลยเอาตายกันเนอตีอันเอาตูยิดอันจุดไพ่ตายนั่นให้เป็นยิดอันเพียเปียดยิดบรหิกตักเลยเอานิ้วจี้มันเอาเลือดยิดอันเพียเปียดนั่นกำพองเลยใส่กะติเขาเหลี่ยมยิดปลังตีอันจุดไพ่ตูยิดเสียเอาเลือดอันกึดอันแก่นตั้งสิ่งตั้งลงถอกใส่กะติหิมดินยิดปลังตีอันจุดไพ่ตูยิดนั่นมันตั้งแต่เอาก้อนไข่ก้อนมันกามีออกเหมือนจะหนังอันเอาก้อนไข่ก้อนมันตูยิดมิกสายะโซอ่อนนั่นออก
นั่นยิดโปรหิกตักเลยเอาจุดไพ่กันเนยยิดปลังกันเนกะดีเนตั้งปุกโจอันเอาตั้งไพ่ปุกโจตีชาวพระนั่นนั่นแลยิดโปรหิกตักเลยเฮ็ดตั้งอันเพียเปียดปุนเปียดก็อันพิษเบิงเมียนนั่นแลเปียดมันนั่นกลางตักหลอดยามอันเฮ็ดวัดกันนานลงหะกันนานอ่อน1ต่อถึง13ปอเสก็เสคนและกนเลยยินความอันกินอันวาเย้าไลหันมุเย้านั้นไลหูเย้าแลเปลี่ยนกนศักดิ์ศรีอยู่เสก็ยังหมอกลาดได้อยู่จึงเป็นตั้งอันพิษเบิงแลมันตักเลยขามเปียดตู้เสกตูเจ้าเก่าปอเสก็เสกนยังหูลองมันแลตึแมนเครื่องเปิงอันมดเสือเสจื้อเสเปิงอันว่าโตตายโตให้อันมดเสือโตตายโตเย็นโตแง่อันมดเสือโตตายตริสันอันจางการอันมดเสือนั่นจึงมันมีเปียดปอมันยังหูแลตื้อแมนเครื่องเปิงอันมดเสืออันจับกะดีโกนนั่นจึงกำเลื่อนมืออันมันหูมานั่นมันหอดถึงตั้งอันมีเปียดปอเสก็เสกนยังหูอัดอยู่เปียดแลเอาบอกซบกินเฮ็ดเสร็จจ่าว่าตักเฮ็ดมูลองตั้งอันดีงามมูลองตั้งอันดีอันงามว่านังในจึงกำเลื่อนมืออันมันหูมานั่นมันหอดถึงตั้งอันมีเปียดกันในมูลองตั้งนั่นปอหอดถึงเปียดจื้อหนังนั้นเสจื้อเสเปิงจึงมันตักไลผุยออกในปยาต้องปั่นลุยลองอันมันพิษเปิงในตีแห้งนั่นมันตักไลเอายิดอันผีตุสเรกอันว่าโซเมอ่อนอันนั้นแป้มีอ่อนมาตีถาวราพระปุณเปียดอันมันพิษเปิงเมียนแลยิดบรอหิกตั้งหลายเฮ็ดตั้งอันผีเปียดปุนมันลุยลองเปียดมันนั่นป้อมันตัดหนึ่งโซอ่อนไลจึงมันจักเลยเอายิดอันผีเปียดตู้เสรึกปุนเปียดอันมันพิษเปิงเมียนนั่นนกตู2ตัวนั้นกาเกอ่อน2ตัวหนึ่งยิดปุนยิดอันผีเปียดตัวหนึ่งปุนยิดอันจุดไพ่กะดีถาวรพระมันตักเลยเอามากะดียิดโปรหิกเลยยิดโปรหิกตักเลยเอาตัวยิดอันผีเปียดนั่นปุกจออันตั้งเลยริมหักโหมันกะดีคอมันเสียเลยไรเฮาผาดยานกันตั้งตัวมันตักเลยเอาเลือดตัวยิดอันผีเปียดนั่นเพียดใส่กะดีปิ้มยิบปลางเลยเลือดกึดอันแก่นนั่นจึงตักเลยเอามีใส่กะดีหิมยิดปลังเปลี่ยนยิดอันผีเปียดนกตูดูเดียนั่นจึงมันตักเลยเอาปุกโจยิดอันจุดไพ่จอมการหนังปิญญาตรายิดโปรหิกตักเลยเฮ็ดตั้งอันผีเปียดปุนมันลุยลองเปียดอันมันพิษเบิงเมียนเจ้าหนังนั่นแหละเปียดมันนั่นตักหลอดปอมันตันหนึ่งไล่นกตู2ตัวนั้นกาเกอ่อน2ตัวจึงมันตักเลยเอาพองเข้ามุนเกผ่าสิปุนหนึ่งมาให้เปลี่ยนปุนยิดอันผีเปียดตาอันมันตักปุกจ่อปุนเปียดอันมันพิษเปิงเมียนนั่นมันไรเอาน้ำมันหดปอโลปันก็ไรเอาต่างสักเปลี่ยนยิดอันผีเปียดมันตักไรเอามากะดียิดโปรหิกเลยยิดโปรหิกตักไรเอาในผองเขามุนนั่นวักหนึ่งปุนอันมันเจ้าตักคุกใจไรใครจะทบนั่นแหละจุดไพ่กันเนื้อยิดปลังกันเนื้อตั้งปุกโจอันเอาตั้งไพ่ปุกโจที่ถาวรพระจื้อนั่นเป็นยิดอันผีเปียดยิดโปรหิกตักไรเฮ็ดตั้งอันผีเปียดปุนมันลุยลองเปียดอันมันพิษเปิงเมียนซื่อหนังนั้นแลเปียดมันนั่นตักหลอดอันกึดอันแก่นจึงตักไรเป็นยิดโปรหิก
เหมือนเจ้าหนังตั้งปุกจ่อพอเจนนั่นอวาหนังในหัวข้อตั้งปุกจ่อปุนตั้งพิษกันนั้นอ่อน14ตัวถึง19ท้าวราพระสัมมีอมิ่งตีโมสีเลวาจัมโปสีโกสีคนยังหูตองตราได้พิษเบิงป้วนหรือเมียนกันเนลองตั้งอันมดจังอันจับแสงกันตั้งท้าวราพระเจนั่นจึงมันจักเลยเอายิดอันเพดตู้เสกอันว่าโซปออันอัมปาอังกาลุอันเอากันในผงโซอันเมียนหนังอันมาจักนับอ่านเงินสเคล่าจอมรวยน้ำนักเงินเจ้าเก็บสเคล่านั่นเอามาดีถาวรพระปุญยิดอันเพดตู้เสกมันจักเลยขึ้นเตียนปันปุนตั้งอันมันพิษเปิงกันในลองตั้งอันมดจังนั่นเจ้าหนังนั้นเลยเอา5ปุนหนึ่งทับแทงเสียวปันตียิดโปรหิกยิดโปรหิกโกตักเลยเอาโซโปอันมีอันเป็นยิดอันเพตุสรึกนั่นเฮ็ดตั้งอันเพเปียดปุนมันนั่นแหละเปียดมันนั่นตักหลอดโปสิโกสิโกนเฮ็ดลองตั้งอันทาราพระปิงยับไว้ตีอำไรเฮ็ดนั่นสิจื้อสิเปิงแลพิษเปิงแม่นจึงปิกซ้ำมันหู้ลองมันตั้งมันสิก่อมันตักพอดถึงตั้งอันมีอเปียดแลตักไหลคำอเปียดนั่นมันตักไหลเอาโซปออันอัมปาอังกาลุนั่นเอากันในผงโซนั่นมาตียิดโปรหิกปุนยิดอันเพตุสึกยิดโปรหิกตักไหลเฮ็ดตั้งอันเพอเปียดปุนมันลุยลองอันมันยังหูตองตราแลพิษเบิงเมียนสิแลหูลองมันตังมันนั่นแหละเปียดมันนั่นตักหลอดเป็นยิดอันเพดตู้เสกมันเลยพิษเบิงถาวรพระมาอมานคันเป็นเย้าวานอันไหนแก้มอันเฮ็ดวัดกันนั้นลง6กันนั้นอ่อน1ต่อถึง7ท้าวราพระสัมมีอมิ่งตีโมสีเลวาจัมโอสีโกสีโกนพิษเบิงป้วนหรือท้าวราพระเลยเฮ็ดตั้งอันลาดความบูสาดีก็อันจับแสงกันตั้งดูเจ้าเก่าเลยลองอุกจาอันมันหยุ่มแลเอาอาบไว้เลยลองอุกจาอันมันเอาป่วงกั้มไว้เลยลองอุกจาอันหิมหงเอาดีโกนนั่นเดสังพอเฮ็ดตั้งอันนิกจักเงียนเซก็อันจับแสงกันตั้งตัวเจ้าเก่านั่นเลสังมืออันทบหันอุกจาอันหายนั่นพอเฮ็ดตั้งอันลาดความมุสาเสเลเติงว่าอันจือใจนั่นเลสังพอเฮ็ดตู้สรึกเจ้าหนังนั้นสิจื้อสิเปิงเลพิษเปิงจริงก็นั่นก็เปืออันพิษเปิงเลฮอดเปียดเลตักเลยเอาอุกจาอันมันหิมหงเอานั่นอุกจาอันนิกจักเงียนเซแลไหลนั่นอุกจาอันเบือนต่างก็เอาอับไว้อุกจาอันหายแลมันทบหันนั่นอุกจาอันเติงว่าอันจือใจแลไหลนั่นเตียนขึ้นปันมันตักเลยเอาตั้งสิ่งตั้งหมดขึ้นเตียนปันแลบเอาปุนหนึ่งทับปันเทียงมันตักเลยเอาเงินปันตีเจ้าอุกจาในวันอันมันในวันอันมันปุกจ่อยิดอันเพจตู้เสกนั่นมันตักเลยเอายิดอันเพจตู้เสกอันว่าโซปออันอัมปาอังกาลูอันเอากันในผงโซอันเมียนหนังตั้งอันมานับอันนั่นมากติยิดโปรเฮกปุนยิดอันเพตู้เสกตีทาวราพระยิดโปรหิกจักเลยเฮ็ดตั้งอันเพอเปียดปุนมันกติภายหน้าทาวราพระเลยอเปียดกาอันมันผิดเปิงนั่นตักหลอดว่าหนังในหัวข้อตั้งปุกจ่ออันจุดไพ่กันนั้นอ่อนเปียดต่อถึง23ทาวราพระสัมมีอมิ่งติโมสีเลวาจัมสังลาตีอารองตั้งลูกใจมันจือนั่นเลวาตราตั้งอันปุกจ่อยิดอันจุดไพ่นั่นจ้ำโดยิดอันจุดไพ่ตักมี
จักไรมีกะดีกะเนอดีอันไพ่ใหม่กาตียิดปลังตั้งขึ้นต่อถึงฮอดขิงกลางแนวแลไพ่กะเนอยิดปลังจักไรไม่อยู่ตาสีออยิดปรหิกจักไรนุงเสือปิกอันเอากลปิกนุงเสียเย้าคมคุบซิมเอาเต้ายิดอันจุดไพ่อันไม่สุดกันเนยปลังนั่นแหละไว้กะดีหิมยิดปลังมันซ้ำจักไรถอดโคนุงมันนั่นแหละเอาโคนนุงต่างพื้นนุงเสียเย้าเอาเต้านั่นกว่ากันนอกตับกะดีอันมุดใส่นั่นไพ่กันเนยยิดปลังยังอำไรหมดแลตักไรไม่อยู่ตาสียิดโปรเฮกตักไรเสิร์พื้นเสิร์ไพ่กันเนอมันกูเนอแลเอายิดอันจุดไพ่เสือไว้กันเนอพื้นตักไรเอาก้อนไข่ก้อนมันยิดมิกสหายะจุดไพ่กันเนอมันไพ่ตักไรไม่อยู่กันเนอยิดปลังตาสีอำทัดอำไรหมดลาหกข้อตั้งปุกจ่อพ่อเจนกันนั่น14ต่อถึง33จะดังปุกจ่อพ่อเจนจำลูกใจอารมณ์เจ้านั้นจักเลยเอาปุกจ่อไผ่นาทาวพระกดีไผ่นายิดปลังมันจักเลยเอากันนะของเขามุนตั้งปุกจ่อพ่อเจนนั่นวักหนึ่งน้ำมันกำพองตั้งโลปั่นการมีกันเนอตั้งปุกโจพ่อเจนอันว่าปุนอันทาวพระแต่คุกจะไรใครจะทบนั่นเสียแลจุดไพ่กันเนอยิดปลังปุนอันตะหอมตะคอยดีทาวพระอันกึดอันเกียนนั่นจึงอารมณ์ตั้งลูกใจมันตั้งไหลตักไหลกินยังอัมป้าซื้อเปียงแหลกเขาตักไหลอ่อนกันกินกันเนอฐานะดีมดจังตักไหลกินกะดีเนอวังซุ่มเถงเจ้าตีจุตีจุมบริษัทนั่นอำไรเอาข้อมูลอันเอาดังชื่อแปลงเฮ็ดนั่นเกาเอากันเนอตั้งปุกจ่ออันเอาตั้งไพ่เฮ็ดตีเก่านั่นปันให้เปลี่ยนปูนเขาเป็นอันมดจังหน้าลงหลังเหมือนจะหนังยิดอันผีอเปียดอีกตั้งยิดอันเพจตู้สลึกนั่นปนใจเจ้าคืออารมณ์เจ้านั่นตักไรอ่อนกันเอากันในตั้งปุกจ่ออันเอาตั้งไพเฮ็ดดีทาวราพระเจ้านั่นกูกวนแน่เป็นปิ้งแงบเจ้าดีมิวเจ้าคือสู่สืบตามเขาเจ้าอันเจ้ายิบตั้งปุกจ่อเจ้านั่นตักไรมดจังว่าหนังไหนตะว่าหนังไหนทาวราพระสมีอมิ่งกะดีมงสีแลว่าตั้งปุกจ่ออารมณ์ตั้งลูกใจมันตั้งหลายอันเขาจักไรปุกจ่อดีทาวรพระในวันอันมันขำพิกซิกนั่นจ้ำจักไรเป็นพองข้อมูลผ่าชิปุนเอาปุนหนึ่งปุนตักปุกจ่อพ่อเจนอันจักไรเฮ็ดอยู่ตาสีเข่งกลางในครึ่งหนึ่งเข่งกลางคำครึ่งหนึ่งเอาน้ำมันใส่สีแดเฮ็ดดีแคบเล็กแลโคลอเสียเย้าเมื่อจักไรเอามาแลเอาอันหักอันปอดตั้งปุกจ่อพ่อเจนอันหักเปียดปุ่นนั่นปุกจ่อปุ่นอันตะขอมตะคอยดีทาวราพระลูกใจมันอันขำเอาพิกซิกกันเนออารามมันนั่นก็จักไรเฮ็ดตั้งปุกจ่อนั่นเปลี่ยนปุ่นทาวราพระแลจักไรเฮ็ดตาสีจักไรจุดไพ่ตั้งสิ่งตั้งหมดตั้งปุกจ่อพ่อเจนยิดโปรหิกามีนั่นจึงตักเลยเอาจุดไพ่ทั้งสิ่งทั้งหมดอำไรกินละว่าหนังในหัวข้อตั้งปุกโจปุนอเปียดกันนั่น24จนถึง30ทาวรพระสมีอมิ่งตีโมสีเลวาจำสังลาตีอารมณ์ตั้งลูกใจมันตั้งหลายเลวาตราตั้งปุกโจยิดอันเพอเปียดนั่นจำกันนั่นดีอันเอาดูยิดอันจุดไพ่ตายนั่นตักเลยเอายิดอันเพียเปียดตายกะตีภายนาทาวรพระเป็นอันมุดจังนาลงหลังยิดเพราะหิก
อันเอาปุกจอปุนอันตักเพียเปียดนั่นตักเลยกินตักเลยกินกันนะฐานะดีมดจังกะดีในวังซุ่มเถงเจ้าดีจู่ดีดุมบริษัทนั่นกาอันตื้อถูกเนื้อนั่นเป็นอันมดจังปอเลือดอันเลยมีตั้งอันเพียดเสเมียนกะดีโคนุงจึงมาตักเลยเอาโคนุงอันขามตั้งอันเลือดเพียดเสเมียนนั่นสักสายกันในฐานะที่มดจังมอลินอันเอาห่มฉะนั้นจึงตักเลยเอาเด็กเปียดสีปอตุมกันในมอต้องเหลืองจึงตักเลยสีเลยเอาตั้งน้ำล่างเปียดสียิดเพราะเหตุกลใจตักเลยอันกันกินกุโก้กุโกนเป็นอันมดจังหนาลงลางยิดอันผีอเปียดอันเอาเลือดมันมากันเอาซุ่มเถงเจ้าดีจู่ดีดุมบริษัทบุญรองหนังหือตักเลยผีอเปียดกันเอาฐานะดีมดจังนั่นจึงอำไรกินลาตักเลยเอาจุดไพ่ยามอันเฮ็ดวัดกันนั้นลงเจ็ดโหขอตั้งปุกจั่วปุนตั้งพิษกันนั้นอ่อน1ต่อถึง10ตราตั้งอันปุกจั่วยิดอันเพตู้เสรึกจำเปลี่ยนอันมดจังนาลงลางเขาตักเลยเอาตูยิดอันเพตู้เสรึกตายกันเนอดีอันเขาเอาตูยิดอันจุดไพ่นั่นตายเลยเอาเลือดมันเพียดใส่เล็บหอบกันเนอยิดปลังมันตักเลยเอาก่อนไข่ก่อนมันกาอันมีกันเนอตูยิดนั่นสกับมันตักเลยเอาหางมันอีกดังก่อนไข่ก่อนมันอันห่มใส่มันหมักลั่น2 ป่วยดังก่อนไข่ก่อนมันหมักลั่นอันมีกาหิมแอวมันผางพับอันมีกันเนือตับมันอีกดังหมักลั่นชื่อนั่นออกเลยยิดโปรหิกตักเลยเอาจุดไพ่กันเนือยิดปลังปุนตั้งปุกจ่ออันเอาดังไพ่เฮดดีทาวราพราเป็นยิดอันผีตู้เสริกยิดโปรหิกกลใจตักเลยอ่อนกันเอากันเนือตูยิดนั่นกินกูโกนตักเลยกินกันในฐานะที่มดจังนั่นเป็นอันมดจังนาลงล้างยิดอันผีตู้สรึกเป็นเหมือนจะหนังยิดอันผีอเปียดเลยมีตราปาเหลียวกวยยิดเพราะเหตุอันตักเหตุตั้งอันผีอเปียดตู้สรึกนั่นตักเลยเอายิดเพราะเหตุอันเหตุตั้งปุกโจยิดอันจุดไพ่ปุ่นสีกลนั่นตักเลยเอาหนังตูยิดอันมันปุกโจนั่นปุ่นมันตั้งปุกโจพอเจนอันโคแห้งหนากะดีพี่ไพ่ตั้งมือตั้งมึงตั้งแคบเล็กนั่นยิดโปรหิกอันเอาปุกโจนั่นตักเลยเอาตั้งปุกโจพอเจนอันเอาน้ำมันใส่ล้อเสียมว่าอันใส่ล้อเสียมว่ากามีนั่นจึงลูกใจอารมณ์ตั้งสิ่งตั้งลงตักเลยเอาเป้งกันโหคอตั้งปุกโจมิกสหายะกันนั้นอ่อน11ตัวถึง21ตราตั้งอันปุกโจยิดมิกสหายะอันตักเลยเฮ็ดดีทาวราพระนั่นจำปัวปุกจ่อปุนอันตักหับตุงเอาเกียทุเจ้าจึงตักเลยเอาข้อมูลแคบอันปาจื้อเปียงอันเอาน้ำมันใส่ล้อข้อมูลขอบอันปาจื้อเปียงอันเอาดังน้ำมันตาข้อมูลแคบอันเอาพองข้อมูลอันเอาน้ำมันใส่ล้อสิเลยโคเจอนั่นปุกจ่อเลยกันดังยิดอันหับตุงเอาเกียทุเจ้านั่นหรือเสียข้อมูลแคบนั่นข้อมูลอันปาจื้อแปลงก็ตักเลยเอาปุกจ่อลุยกันตั้งยิดอันฮับตุงกีจูเจ้าอันจับแสงกันตั้งปุกจ่อมิกสหายะนั่นกันเนอตั้งปุกจ่อกามีตั้งสิ่งตั้งลงนั่นตักเลยเอายีแคบกูอันเฮ็ดตั้งป
ปุกโจอันยุกยองแลเป็นปุนยิดโปรหิกอันเอาเลือดยิดเมกษายะเพชรนั่นเนื้อยิดเมกษหายะอันปุกโจปุนอันตักฮับตุงเอากีจูเจ้านั่นจึงตักเลยกินในวันอันปุกโจนั่นกำเดียวอำเลยกึดเลยจานไว้ต่อถึงหอดเข่งกลางเนื้อนอกเสียในปอดังปุกโจมันนั่นเป็นตั้งอันเฮ็ดกะติสัจจาแลปุกโจยิดอำนั้นเป็นตั้งอันจอมเจตนาดูเจ้าเก่าแลปุกโจนั่นจึงจักเลยกินในวันอันปุกโจนั่นกำเดียวแลอันกึดอันเจียนก็จักเลยกินวันมือพกเนื้อยิดยิดตั้งปุกโจอันยังกึดยังเจียนนั่นก็จักเลยเอาจุดไฟวันมือคือปอกินเมียนเนื้อยิดมิกสหายะอีกหนึ่งในวันมือคือนั่นจึงอำถกกันตั้งมันอำคุตั้งใจมันเจ้าอำมาดเป็นตั้งอันมีอายุดีก็อันปุกโจนั่นเป็นอันลีหางเอ็ดเสร็จก็อันกินนั่นตักเลยคำอาเปียดดูเจ้าเก่าเนื้อยิดอันตื้อถูกแมนลองตั้งอันมุดใส่เสจื้อเสเบิกนั่นจึงได้กินตักเลยเอาจุดไพ่เขาเจือนมุดใส่นั่นกุ้ยตักเลยกินเนื้อยิดผู้เราเสียมว่าก็อันยังมีตั้งอันมุดใส่อยู่เลยกินเนื้อยิดมิกสหายะอันจับเสียงกันตั้งถาวรพระนั่นก็นั่นตักเลยคำตั้งอันเปรียบเปียดสีกันนะจื้อคือมันผู้เราเสียมว่าก็อันตื้อถูกแมนลองตั้งอันมดใส่สีจื้อสีเปิงอันว่าลองตั้งอันมดใส่กะดีก้นกะดีจะได้สารอันมดใส่โดอันดีห้างเอ็ดเสร็จอันมดใส่นั่นแหละกินเนื้อยิดมิกสหาระอันจับแสงกันตั้งถาวรพระนั่นก็นั่นตักเลยคำตั้งอันเปรียบเปียดสีกันนะมิวจื้อคือมันว่าหนังในหัวข้อไรกินก้อนไข่ก้อนมันดังเลือดกันนั้น22ถึง27ทาวรพระสมีมิงติโมสีเลวาจัมเมื่อสังลาติโกนมิวอิสราเอลตั้งหลายเลวาสวมไรกินก้อนไข่ก้อนมันโวโซเปลาก้อนไข่ก้อนมันจะเรียกสันอันตายห่างมันก้อนไข่ก้อนมันจะเรียกสันอันตูให้ครบแหล่ตายนั่นพิกซ้ำไรเอาซุงเฮ็ดต่างจื้อต่างเปิงสีก็ไรกินลาผู้ละเสียมว่าก็อันกินก้อนไข่ก้อนมันจะเรียกสันอันเอาตั้งไพ่จุดเฮ็ดตั้งปุกโจดดีถาวรพระนั่นก็นั่นจักไรขำตั้งอันเปรียบเปียดสีกันนามิวจื้อคือมันสวมไรกินจะเจ็มเลือดโนกแลเลือดตริกสันเลือดสีจื้อสีมิวกันนาดีอันสุยสุเศร้านั่นลาผู้ละเสียมว่าก็อันกินเลือดสีจื้อสีเบิงนั่นก็นั่นตักไรคำตั้งอันเปรียบเปียดกันนามิวจื้อคือมันว่าหนังในตะว่าหนังในหัวข้อปุนยิดโปรหิกกันนั้น28ถึง38ทาวรพระสมีมิงติโมสีเลวาจัมเมื่อสังลาติกนมิวอิสราเอลตั้งหลายเลวาก็อันปุกโจยิดมิกสหายากดีทาวรพระนั่นตักเลยเอาปุนอันมันตักสกับดีทาวรพระนั่นกันนายิดมิกสหายาอันมันปุกโจนั่นมาตัวเจ้าเก่าตักเลยเอามือตัวเจ้าเก่าเอาเครื่องเปิงอันตั้งไพ่ปุกโจดีถาวรพระนั่นมามันจักเลยเอาก้อนไข่ก้อนมันอีกจังอกมันกันนะมาให้ไรเฮ็ดตั้งปุกโจอันเอาอกมันยองกวายกะดีภายนาถาวรพระนั่นเลยย่องกวายยิดโปรหิกจักเลยเอาก้อนไข่ก้อนมันนั่นจุดไพ่กันยิดปลังเลยอกมันนั่นจักเลยเป็นปุนอารองตั้งลูกใจมันตั้งหลายแคบขาขอนขวามันนั่นจึงสู่จักเลยเอา
เอากันเนอมิกยิดมิกสายานั่นแหละปันติยิดโปรหิกปุนตั้งอันปุกโจอันยุกยองในลูกใจอารมณ์ฉะนั้นก็อันปุกโจเลือดตั้งก่อนไข่ก่อนมันยิดมิกสายานั่นจักเลยเอาแคบขาขอนขวานั่นปุนมันอกอันย่องก้อยตั้งแคบขาอันยุกยองนั่นจึงเกานุกออกกันเนยิดมิกสายาอันโกนมิวอิสริลาตั้งไหลเฮ็ดนั่นแหละเอาดังปิงแยบถาวระอัปปันตียิดโปรหิกอารมณ์ดังลูกใจมันฉะนั้นกันเนโกนมิวอิสริลาตั้งไหลยักวานในตะวันในอันนี้จำเป็นปุ่นอันอารมณ์อีกดังลูกใจมันตั้งไหลตักไหลขับเอากันเนตั้งปุกโจอันเอาตั้งไพเฮ็ดตีถาวระพระในเข่งวันอันมันเจ้าคันเขาไว้ปุนลองหนังคือเขาตักปองเฮ็ดอมุยิดโปรหิกกติภายหน้าถาวรพระอันถาวรพระสั่งรัดไว้ในอันมันเจ้าปันภิกษิกที่เขาให้เขาเลยขับเอากันในมือกวนเมียวอิสริละทั้งหลายนั่นเป็นปิญญาตราสีตาสีเป็นปิญญาตาสีที่เมียวชื่อคือสืบตามนั่นอันเจ้าในจำเป็นตรายิดอันจุดไพ่ตรายิดตั้งอันปุกโจพอเจนตรายิดอันเพียเป็ดตรายิดอันเพียตุสริกตรายิดอันคันไว้ในอาระตรายิดอันมิกสายาอันทาวราพระสังดัดไว้ที่มอสีกันเนลอยซีนาในเข่งวันอันมันจะสังดัดไว้ที่มอสีสังรัดไว้ที่กมิวอิสราเอลทั้งหลายให้เขาละเฮ็ดคิดติถาวรพระกันเนเถินซีนานั่นแก้มอันเฮ็ดวัดกันนั้นลงเป็ดพิกซิกอารอนดังลูกใจมันกันนั้นอ่อน1ต่อถึง36ถาวรพระสมีอมิงติโมเสเลวาจำเมื่อเอาอารมณ์ดังลูกใจมันตั้งหลายอีกดังโคนุงน้ำมันอันตักตาวูปอปุนยิดอันผีอเป็ดวูปอ2ตัวเขามุนอันอัมปาชื่อแปงเป็ด1เสแลให้บริษัทตั้งสิ่งตั้งลงจู้กันตุ่มกันกะดีพักดูชุ่มเทงเจ้าตีจู้ตีตุ่มบริษัทนั่นตาว่าหนังในเสียหมอเสียเฮ็ดจอมกันหนังอันพระเป็นเจ้ามีอมิ่งไว้นั่นแหละบริษัทตั้งหลายจู้กันตุ่มกันกะดีพักดูซุ่มเทงเจ้าตีจู้ตีตุ่มบริษัทนั่นโมเสโกหมอกลาตีบริษัทตั้งหลายเลยว่าทาวรพระสั่งลาดไว้ให้สุเฮ็ดจะหนังในเย้าว่าหนังในเสียโมเสเอาอารมณ์ตั้งลูกใจมันจะนั่นมาเลยเอาน้ำอับปันเย้าจังเอาเสื้อปุดนุงปันเลเอาสายฮัดฮัดปันเสื้อยาวก็มันเอานุ่งใหม่ปันแลเอาซื้อลบนุ่งปันเสียวเอาสายอันหางเครื่องเฮ็ดนั่นฮัดปันเครื่องไว้หน้าอกก็มันเอาไว้ปันแลเอาอู้ริมตั้งทู่มิมสะไว้ก็น่าเครื่องไว้หน้าอกนั่นมันเอาเข็นโหเข็นกะดีโหมันแลเอาแคบยาคำอันมดจังนั่นใส่จะไว้กะดีนาเข็นโหนั่นจอมกันหนังอันทาวรพระสังรัดไว้ดีโมสีนั่นโมสีเอาน้ำมันปุ่นอันตักตานั่นตาซุ่มเถงเจ้าอีกตั้งเครื่องเปลืองกาอันมีเนื้อมันนั่นแลให้มดจังมันเอาน้ำมันนั่นเฮ็ดใส่กันเนยยิดปลัง7 กำแหล่ตายิดปลังอีกตั้งเครื่องเปลืองมันกามีตั้งกอกหลงตั้งตินมันให้มุดจังมันเอาน้ำมันปุ่นอันตักตานั่นถอกใส่กันเนอโหอารองแลตาปันให้มันไหลมุดจังลูกใจอารองฉะนั้นก็โมเสเอามาแลเอาซื้อปุดนุงปันเสียวเอาสายฮัดปันแลเอาหมอกโหตื้อปันจ้อมกันอันทาวรพระสังรัดไว้ดีโมเสนั่นมันเอาวูปอ
ปุนยิดอันผีอเปียดนั่นมาเลยอารองดังลูกใจมันจะนั่นเอามือแลต่างเสกันเนอโหโวปุนยิดอันผีอเปียดนั่นเอาโวนั่นตายแลโมเสเอาตั้งนิ้วจี้มันนิ้วจี้เอาเลือดใส่กะตีเขาเหลี่ยมเลยพอบยิบปลังแลให้ยิดปลังมดใส่เสียเอาเลือดนั่นถอกใส่กะตีหิมตีนยิดปลังแลให้มันไหลมดจังปนหนังหือจักเลยเฮ็ดตั้งอันเพียเปียดกันยิดปลังนั่นโมเสเอาก้อนไข่ก้อนมันอันห่มใส่มันก็มีผังภาพอันมีกันเนอดับมันหมักลั่นมันสองลูกอีกจังก้อนไข่ก้อนมันหมักลั่นจึนั่นจุดไพ่กันเนอยิดปลังดูโวอีกจังหนังมันจึนั่นขี้หนุ่มมันจึนั่นจึงมันเลยเอาจุดไพ่กันนอกตับกันอันทารพระสังรัดไว้ดีโมสินั่นมันเอาวูโปอันเฮ็ดยิดอันจุดไพ่นั่นมาเลยอารมณ์ดังลูกใจมันจะนั่นเอามือเข้าต่างใส่กันเนอโหสูโปนั่นเอาตายเสียโมสิเอาเลือดเพียดใส่ลิพอบกันเนอยิดปลังเต็บสูโปนั่นเฮ็ดปอดเฮ็ดเป็ดเสียโมสิเอาก็โหมันอีกตั้งก่อนนื้อมันตั้งหลายตั้งก่อนไข่ก่อนมันจะนั่นจุดไพ่เอาน้ำสุกสีคงในมันจะอีกตั้งตีนมันเสียโมสิเอาวุโปนั่นตั้งโตตั้งคิงจุดไพ่กันเนยยิดปลังเปลี่ยนยิดอันจุดไพ่อันอายหอมอายห้อยเป็นตั้งปุกโจอันเอาดังไพ่เฮ็ดดีทาวราพระจอมกระหนังอันทาวราพระสังรัดไว้ดีโมสีนั่นมันเอาสู้ปอดดักโดอันคันไว้ในอาระอันนั่นมาแลอารมณ์ลูกใจมันจะนั่นเอามือเข้าต่างใส่กันเนอโหสู้ปอนั่นเอาสู้นั่นตายเสียโมสีเอาเลือดกำพองใส่กะตีมือหูคอนขวาอารมณ์เมมือขอนขวามันตั้งเมตีนขอนขวามันนั่นลูกใจอารมณ์จะนั่นก็โมสีเอามาเลยเอาตั้งเลือดใส่กะตีมือหูเขาเมมือขอนขวาเขาตั้งเมตีนขอนขวาเขาเสียเพียดใส่เล็บหอบกันเนอยิดปลังมันเอาก้อนไข่ก้อนมันหางมันก้อนไข่ก้อนมันอันห่มใส่มันผังภาพอันมีกันเนอตับมันหมักลั่นมันสองลูกตั้งก้อนไข่ก้อนมันอันห่มหมักลั่นมันแคบขาขอนขวามันเลยซ้ำเอาข้าวมุนอันอัมปาจื้อแปงกันเนอเปียดข้าวมุนนั่นอัมปาจื้อแปงอันไว้กะดีภายนาทารพระนั่นลูกหนึ่งเอาข้าวมุนแคบอันเอาตั้งน้ำมันเฮ็ดนั่นแคบหนึ่งตั้งข้าวมุนขอบแคบหนึ่งต่างใส่กันเนอก้อนไข่ก้อนมันตั้งแคบขาขอนขวามันเสียเอากามีตั้งสิ่งจังหลงเท่านั้นสั่งเอาต่างใส่ปันกันเนอมืออารมณ์ตั้งลูกใจมันจืนนั่นเสียยองก้อยปุนตั้งปุกโจอันยองก้อยกะดีภายนาทาวราพระโมสีฮับคำเอาเครื่องเปิงจึนั่นสีกะดีมือเขานั่นเลยเอาจุดไพ่กันเนยยิดปลังกันเนยยิดอันจุดไพ่นั่นเปลี่ยนยิดตั้งอันค้านไว้ในอาระปุนอายหอมอายห้อยเปลี่ยนตั้งปุกโจอันเอาตั้งไพ่เฮตีทาวราพระหรือนั่นโมสีเอาอกมันยองก้อยปุนตั้งปุกโจอันยองก้อยกะดีภายนาทาวราพระในสูโปตั้งอันคันไว้ในอารานั่นอันเป็นอันนี้เป็นปุนโมสีจอมกันอันทาวราพระสังรัดไว้ดีโมสีนั่นโมสีซ้ำเอาน้ำมันปุนอันตักตาอีกตั้งเลือดอัน
มีกันเนยิดปลังนั่นเพียดใส่กันเนอารมณ์ตั้งโคนุงมันอีกตั้งกันเนลูกใจมันจื้อนั่นตั้งโคนุงเขานั่นแลให้อารมณ์ตั้งโคนุงมันอีกตั้งลูกใจมันจื้อนั่นตั้งโคนุงเขานั่นหมดจังมอสิลาติอารมณ์ตั้งลูกใจมันจื้อนั่นแลว่าเอาเนื้อนั่นตมกะดีหิมพักดูซุ่มเถียงเจ้าที่จุที่จุมบริษัทนั้นตะจอมการหนังอันก็สั่งรัดไว้ว่าอารมณ์แล้วลูกใจมันตั้งหลายตักได้กินเนื้อนั่นวานในนั่นสิแลเอาเนื้อนั่นตั้งข้อมูลอันมีกันในเปียดข้อมูลตั้งอันคันไว้ในอาราอันนั่นกินกะดีนั่นตะสุตักเลยเอานิ้วตั้งข้อมูลเอาเนื้อตั้งข้อมูลอันกึดอันจันนั่นจุดไฟเปียดจวนวันอันสู่คันไว้ในอารานั่นอำไปจีนั่นจึง7 วันเต็มสู่อำไลออกกว่าสู่อำไลออกกันออกพักดูซุ่มเถิงเจ้าตีจุมบริษัทนั่นลองมันจำ7 วันเต็มจักเลยเอาสู่เฮ็ดมังกรตาอันคันไว้นั่นจอมการอันเฮ็ดวันมือในนั่นถาวรพระสังรัดไว้ให้เลยเฮ็ดลองหนังฮือตักเฮ็ดตาอันเพียบยัดปุนสู่ปุนในแลสุดจักเลยอยู่และเศร้ากะดีหิมพักดูเจ้าดีจุดจุมบริษัทนั่น7 วันเต็ม7 วันตั้งคืนอำทัดเสไปอมุถาวรพระให้ถาวรพระอยู่ให้ไลกลางรถตั้งพี่ตั้งตายเกาไลขำตั้งอันมันเจ้าสังรัดไว้เจ้าหนังนั้นเย้าว่าหนังในอารมณ์ดังลูกใจมันเจ้านั้นเฮ็ดร่วมกันหนังอันถาวรพระเอาโมสีสังรัดไว้นั่นยามอันเฮ็ดวัดกันนานหลงเก่าโหข้อยิดปรอหิกเตจ้าปองเฮ็ดอมูดอกกันนานอ่อน1ต่อถึง20เก่าวันอันทวนถึงเปียดวันนั่นโมสีห้องเอาอารมณ์ดังลูกใจมันจื้อนั่นอีกดังคนอันเป็นเกเป็นโหในกุนเมียวอิสริลาตั้งหลายนั่นสิเลลาตีอารมณ์เลยว่าเมื่อเอาโวปออ่อนอันอัมปาอังกาลุนั่นตัวหนึ่งปุนยิดอันเพียเปียดตั้งโซปออันอัมปาอังกาลุนั่นตัวหนึ่งปุนยิดอันจุดไพ่สิเลปุกจอกะดีภายนาถาวรพระตะตีอันกุนเมียวอิสริลาตั้งหลายนั่นก็เมื่อลัดเลว่าสู่เอาเป้ปออ่อนตัวหนึ่งปุนยิดอันเพียเปียดโวอ่อนตัวหนึ่งตั้งโซอ่อนตัวหนึ่งอันอัมปาอังกาลูกอันอัมไปขอบปุนยิดอันจุดไพ่นั่นโวปอตัวหนึ่งตั้งโซปอตัวหนึ่งปุนยิดมิกษายะให้ไล่ปุกจัวกะดีภายนาถาวรพระนั่นอีกดังตั้งปุกจัวปอเจนอันเอาน้ำมันใส่ล้อกันนั่นตะวันมื้อในถาวรพระจักทางสามาติสุว่าหนังไหนตะว่าหนังไหนเขาอันกันเอาอันโมสีสังรัดไว้เจอนั่นมากะดีภายนาซุ่มเทงเจ้าตีจุตีจุมบริษัทเสียเย้าบริษัทตั้งเสียงตั้งลงอ่อนกันสุดจับสุดจูเลอยู่กะดีภายนาถาวรพระโมสีโกลัดเลยว่าถาวรพระสังรัดไว้ให้สู่เฮ็ดเจ้าหนังในเย้าแหลมมนพงถาวรพระตักถางสามาติสู่ว่าหนังในโมสีสำรัดดีอารมณ์เลยว่ามาสุดจับสุดจูกะดียิดปลังเลยปุกจ่อยิดอันเพียเปียดมือดังยิดอันจุดไพ่มือเลยเฮ็ดตั้งอันเพียเปียดปุ่นมืออีกตั้งกวนตั้งหลายนั่นตะตั้งปุกจ่ออันกวนตั้งหลายเอามานั่นก็เอาปุกจ่อเลยเฮ็ดตั้งอันเพียเปียดปุ่นเขาจ้อมกันอันถาวรพระสังรัดไว้นั่นตะว่าหนังในล
ดังนั้นแลอารองสุดจับสุดจูกะดียิดปลังแลเอาวูอ่อนยิดอันเพียเปียดอันจับแสงกันดังดูเจ้าเก่านั่นตายลูกใจอารองเจ้านั่นก็เอาเลือดมากะดีมันเสียเย้ามันเอาดังนิ้วจี้มันจอมจุ่มกันเลือดนั่นแลเอาใส่กะดีเขาเหลี่ยมยิดปลังเสียเย้าเอาเลือดนั่นถอกใส่กะดีหิมดินยิดปลังมันเอาก้อนไข่ก้อนมันหมักลั่นมันผังพับอันมีกระเนิดตับดูยิดอันเพียเปียดจะนั่นจุดไพ่กระเนยยิดปลังจอมการหนังอันทาวรพระสังรัดไว้ดีโมสีนั่นเนื้อมันตังหนังมันจึงมันเอาจุดไพ่การนอกตับดูยิดอันจุดไพ่นั่นก็มันเอาตายแลลูกใจอารมณ์จะนั่นเอาเลือดอับปันตีมันเสียเย้ามันเอาเพชรเสือรีบหอบกันเนอยิดปลังเขานั่นเอากวนเนื้อตัวยิดอันจุดไพ่นั่นปอดหนึ่งเย้าปอดหนึ่งอีกดังก็โคมันปันตีมันเลยมันเอาจุดไพ่กันเนอยิดปลังมันเอาโคงเนอมันอีกดังตีนจื้อนั่นสุกสีเสเลจุดไพ่กันเนยยิดอันจุดไพ่กันเนยยิดปลังตั้งปุกจอกโกนตั้งหลายนั่นก็มันเอามาแลเอาเป้ปออันเปลี่ยนยิดอันเพียเปียดก้นตั้งหลายนั่นตายเสียเย้าปุกจอปุนอเปียดเหมือนเจ้าหนังมืออ่อนตั้งนั่นดูยิดอันจุดไพ่นั่นก็มันเอามาแลปุกจอจอมกันหนังปิ้งหยับตราตั้งปุกจอพอเจนก็มันเอามาเสียเย้าเอาว่ามือหนึ่งแลจุดไพ่กันเนยยิดปลังกะดีหิมยิดอันจุดไพ่เข่งกลางนั้นนั่นหูปอตั้งโซปออันเปลี่ยนยิดไม่สายะผลกวนด้านหลายนั่นก็มันจะเอาตายแลลูกใจอารมณ์เจ้านั่นเอาเลือดอับปันตีมันเสียเย้ามันเอาเพชรใส่เรียบหอบกันเนยยิดปลังก้อนไข่ก้อนมันวูโปอีกดังโซโปอันเปลี่ยนหางมันก้อนไข่ก้อนมันอันห่มสมใส่มันหมากลั่นมันผังพับมันกามีกันเนื้อตับมันนั่นจึงเอาอับปันเลเอาก้อนไข่ก้อนมันต่างใส่กันเนื้ออกเจอนั่นเสียเย้ามันเอาจุดไพ่กันเนื้อยิดปลังอารมณ์เอาอกเจอนั่นอีกดังแคบขาคอนขวามันยองกวายปุ่นดังปุกจ่ออันยองกวายกะดีภายหน้าเท้าพระอายงยุกมือมันโตกวนด้านหลายเสียเย้าปันดังดีตีเขาเลยลงเสกดีอันปุกจ่อยิดอันเพียเปียดคิดอันจุดไพ่ตั้งยิดไม่สายอยากซื้อนั่นมาโมสีทั้งอารมณ์ซ้ำเขากันในซุ่มเทงเจ้าตีตู้ตีจุ่มบริษัทนั่นแหละออกมาเสียปันตั้งดีก้นตั้งหลายแหล่มุนพุ่งถาวรพระสั่งซ้ำมากันดีก้นตั้งหลายไพ่ออกเสกดีถาวรพระแหล่ไม่ยิดอันจุดไพ่อีกตั้งก้อนไข่ก้อนมันกันเนยยิดปลังนั่นเมื่ออันก้นตั้งหลายหันลองตั้งซื้อนั่นจริงเขาอันกันห้องเสียนแลคุบหมุบอยู่แก้มอันเฮ็ดวัดขนามลง10หูคอตั้งอันหนาตับตั้งอภิหูตายขนานอ่อน1ตัวถึง20ลูกใจอารมณ์หนาตับตั้งอภิหูเจอนั่นอ่อนกันเอาหลังป้านสองขาห้างเผอห้างมันเลยเอาไพ่ใส่เสียเย้าเอานำสาต่างใส่สีแลปุกจบไพ่อันจับเสียงอันทาวรพระสังรัดไว้นั่นกะดีภายหน้าทาวรพระกำนั่นไพ่ออกสีกะดีทาวรพระหุบไม้สองขาแลสองขานั่นตายกะดีภายหน้าทาวรพระมือนั่นโมสินาทีอายลงเลยว่า
อันในจำเป็นรองตั้งอันเถาราพรามีอมิ่งว่าเกาตักมัดเขาเจออันสุดจับสุดจูที่เกาในเป็นอันมดจังแลเกาตักให้กวนพุ่งเกาทางซากดีภายนาก้นด้านไหลทั้งลงวาหนังในนั่นวาหนังในวาหนังในนั่นเย้าวาหนังในแลอารมณ์อยู่ติดอยู่มอสีห้องเอามีเสละตั้งเอลาจาพันอันเป็นลูกใจเสละปอลุงอารมณ์นั่นเสเลลาดว่ามาตะเอาปีน้องจื้อคือสู่ออกเสกดีภายหน้าฐานะดีมดจังในว่ากันนอกตับบุญสีตะวานในแลสองขาก็มาแลเอาตัวตายปีน้องสองขาตั้งซื้อปุดสองขาออกเสกกันนอกตับสีโมสีลาติอารมณ์ตั้งลูกใจมันอีลาจาดังอีสมาเลวะสุยาเปเพคนโฮสุยาเบสิกโคนงตั้งไม่สูป้อมนั้นสุดักตายแลตั้งใจไม่ใครตั้งใจไม่เจ้าตักตกหอดถึงกันเนือบริษัทตั้งหลายนั่นก้อยกาให้พี่น้องสูคนมีอิสระตั้งสิ่งตั้งลงข้างขี่ข้างผ่านอันห้องให้ลุยลองตั้งอันไพ่ไม่อันเทาราพราเฮ็ดนั่นตะก็ปือโกสูตักตายเลยอย่าไปออกกันนอกตับกันนอกพักดูซุ่มเถงเจ้าดีตู้ดีตูมบริษัทเรามันจำนำมันพิกซิกเถาราพรามีอยู่กันเนอสูว่าหนังไหนแลเขาอันกันเฮ็ดต้องการหนังอันมอสีวานั่นทารพรามีอมิ่งตีอารมณ์เลยว่าไม่ได้อีกตั้งมาตัวนั้นลองหนังคือตักเลยกั้งรถตั้งพีตั้งตายอีกตั้งลองหนังคือตักจังจากเพลองตั้งอันมดจังเลยลองตั้งอันมดจังเลยลองตั้งอันมดใส่เลยลองตั้งอันมดใส่เลยนั่นอีกตั้งลองหนึ่งคือตักสั่งสอนปันปิ้งยับอันเทาราพระเอาหม้อสีสังลักไว้กามีนั่นที่กวนมิวอิสริละตั้งหลายจึงอย่าไปกินน้ำจะเปียดตั้งน้ำเหล้ามืออันสูเข้ากันนะซุ่มถึงเจ้าที่ตู้ที่จุ่มบริษัทนั่นในปีปิ้งยับที่จูลูกปานลานสู่สืบดำดันตาเสนั่นว่าหนังในทาวรพระลาทีอารมณ์ดังลูกใจมันอันยังกึดยังแก่นอีราจาดังอีสมานั่นเลยว่าเอาดังปุกโจเพราะเจนอันอัมปับเปียงนั่นยังกึดยังแก่นตีตั้งปุกโจอันเอาตั้งไพ่เฮตีสารพระนั่นกินกะตีหิมยิดปลังตะเปลี่ยนอันเปลี่ยนอันมุดจังตักเลยกินกันในฐานะตีมุดจังก็เปิดเปลี่ยนปุ่นอันเมื่ออีกตั้งลูกใจเมื่อตั้งหลายถึกขามเอากันในตั้งปุกโจอันปุกโจอันเอาตั้งไพ่เฮ็ดดีเทวพระนั่นเขาตัดไล่ขามเอาปิ้งยับเจ้าเจ้านั่นเย้าอกอันยองก้อยอีกตั้งแคบขาอันยุกยองนั่นจำเมื่ออีกตั้งยิงลูกใจเมื่อตั้งหลายตักเลยกินกะดีกันเนื้อที่อันมุดใส่เป็นปุ่นอันเมื่ออีกตั้งลูกใจเมื่อตั้งหลายเถิกขำเอากันเนื้อยิดมิกสหายะอัน
ไม่สายะอันกวนเมียวอิสริลาตั้งหลายปุกโจซึ่งนั่นแคบขาอันยึกยองอีกตั้งอกอันยองก่อยนั่นจึงเขาจักเลยเอามาป้าเลยกันตั้งก่อนไข่ก่อนมันดูยิดอันเอาทั้งไพ่ปุกโจเจอนั่นให้เลยยองก่อยปุ่นตั้งปุกโจอันยองก่อยกระดิทารพระเลยเมื่อตั้งตกใจเมื่อตั้งหลายจักเลยถึกเบิ่งเอาอยู่สิเลยสมการงานทารพระสั่งรัดไว้นั่นตะวาไหนกำนัดหมอสีจูจะหาเป้อันเอาเฮ็ดยิดอันเพียเปียดนั่นสิแลอำทบหันได้หันได้ไรหัวลองเอาจุดไพ่เปียดเย้านั่นจึงมันใจไม่เคยจ้าดีดึกใจอารมณ์อันยังคือยังจันสิยังคือยังจันเอลาจาตั้งอิสมานอิสมานนั่นเลยว่ายีดอันผีอเปียดอันมดจังหนาลงลังเลยมันเจ้าปันยีดอันปุนลองหนังหิสูตักเลยคำเอาอเปียดบริษัทตั้งหลายเลยเฮ็ดตั้งอันผีอเปียดปุนอันคดีภายนาทาราพระนั่นจึงที่ทาราพระนั่นก็ปื้อเจ้าหนังหือเลสูอำกินตูยิดนั่นกันในฐานะดีมดจังนั่นโดยรู้เลือดตูยิดอันยังตูยิดเลือดตูยิดอันนั่นก็ยังเอาใส่กันในฐานะดีมดจังนั่นลงไปสูลีกินยิดอันนั่นกันในฐานะดีมดจังนั่นมันขันเปลี่ยนจำกันอันเก่าสังรัดไว้มานั่นวานังในเสียวอารมณ์ละตีมอสีเลยว่าเคยรู้วันเมื่อไหร่เขาอันกันเอายิดอันเพียเปียดเขาอีกแล้วยิดอันจุดไพ่เขาจนนั้นจุดยิดอันอีกทั้งยิดอันจุดไพ่เขาปุกตัวขายาวลองตั้งอันเปลี่ยนเจ้าหนังนั้นเจ้านั้นคอดถึงกะดีเก่าขาเย้าขายาวสังเก่าขากินเมียนยิดผียิดอันผีเปียดนั่นวันมือในจึงตัดถูกใจเกียกใจทาราพระหือวานในหมอสียินความนั้นเสียเย้าฮับตุ้งเอายามอันเฮ็ดวัดกนานหลง11หัวข้อตั้งกินอันมดจังตั้งอันมดจังกนานอ่อน1ต่อถึง47ทาวราพระสมีอมิงติโมสีตั้งอารมณ์เลยว่าสังลาติกุนเมียวอิสราเอลตั้งหลายเลยว่าสังลาติกุนเมียวอิสราเอลตั้งหลายเลยว่าตัวอันสุมีอขวางอันไรกินกันในตูการมีกันเนลินเมืองในนั่นจำกันในตูตั้งหลายนั่นสุมีอขวางอันไรกินตูการกิบแดกแลดินเป็นงามไว้แลเกี่ยวอยู่ตั้งสิ่งตั้งหลงนั่นในวันนั้นสิก็ตูอันสูไรกินในตูอันเกี่ยวอีกตั้งตูอันกิบแดกเจอนั่นจำกระอุกจึงก็เปออันเกี่ยวสิก็กิบแดกแลมดใส่ที่สูปางตายสะพานจึงก็เปออันเกี่ยวสิก็กิบแดกแลมดใส่ที่สูปางตายจึงก็เปออันเกี่ยวสิก็กิบแดกนั่นแลมดใส่ที่สูมูจึงก็เปออันกิบแดกเสก็เกี่ยวเส
เกี่ยวแลมดใส่ที่สูนื้อเตรสันเจ้าหนังนั้นจึงสวมไลกินโตตายเขาก็สวมไลเตอไลถูกเป็นอันมดใส่ที่สูเตรสันอันอยู่กันเนินน้ำอันสูมีขว้างอันไลกินตั้งหลายนั้นจำเนื้อเตรสันกาอันอยู่ในน้ำบางหลายอีกตั้งน้ำห้องน้ำเกตั้งน้ำตาหลายนั้นจำเป็นเตรสันอันมีปีกวีตั้งเกตนั่นกวยเตรสันอันมีปีกวีตั้งเกตอันอยู่กันเนินน้ำบางหลายตั้งน้ำห้องน้ำเกกาอันเติ้งต้งหนึ่งอยู่กันเนินน้ำกาอันอสักลิบอยู่ในน้ำจื้อนั่นจักเลยเปลี่ยนอันลีห่างเอ็ดเศษที่สูจักเลยเปลี่ยนอันลีห่างเอ็ดเศษที่สูมันคันเปลี่ยนสูไรกินเนื้อเขาดูตายเขานั่นก็จักเลยเปลี่ยนอันลีห่างเอ็ดเศษที่สูจะได้สานกันเนินน้ำกาอันเพียจุ่มตั้งปีกวีตั้งเกียรตินั่นจักเลยเปลี่ยนอันลีห่างเอ็ดเศษที่สูมีนกอันสูจักเลยลีห่างเอ็ดเศษเลยไรกินนั่นจำล้างตะคำหุ่งลงล้างตะปางไหลยิวจอกเมียวหุ่งกูเมียวกาลงกูเมียวนกกระอกนกไห่นกยางเมียวยิวกูเมียวเก้ากาใจที่ตุดเก้าแง่มนกหวานโปนกเจ้าก่อนนกเจ้าก่อนมิวนกยางเลินกูมิวนกต่อยคือดังวิ่งเท่านั้นจะได้สานกาอันมีปีกเลจางเอาดังดินสีคอนการกว่าตั้งสิ่งต่างลงนั่นตักเลยเปลี่ยนอันลีห่างเอ็ดเศษที่สูในวันนั้นเสกเนื้อจะได้สารอันมีปีกเลยจางเอาตั้งดินสีคอนการกว่าอันมีหมักเก้าหมักขากันเนื้อดินปุ่นอันตักยอกแหวนเจ้านั้นตักเลยกินเมียวแมงแกงอาราพะเมียวแมงแกงสลองเมียวแมงแกงขยะกะเมียวแมงแกงกากับเจ้านั้นจะได้สารตั้งจื้ออันมีปีกแหลจางเอาตั้งดินสีขอนก้านกว่าตั้งสิ่งตั้งลงนั่นตักเลยเปลี่ยนอันลีห่างเอ็ดเศษที่สูก็ปืนจะได้สารเจ้านั้นเจ้าหนังนั้นแหลตั้งมดใส่สู่จางลู่ก็อันเตอถูกโตตายเขานั่นมดใส่อยู่ดอถึงฮอดถึงหกคำกาเป็นก็อันเอาดูตายนั่นกว่านั่นตักเลยสัก100 โคนุงมันสิเลยมดใส่อยู่ดอถึงหกคำกาเป็นตริสารอันกิบเด็กอยู่เลยดินเป็นงามไว้เกี่ยวเอิงเจ้านั่นมดใส่ที่สูกาเป็นก็อันเตื้อถูกดูตายเขานั่นมดใส่เนื้อตริสารกูเจอกูเมียวอันเอาดินสีคอนการกว่านั่นจริงกาเป็นตัวอันเอาผ่าดินหยิบกว่านั่นมดใส่ที่สูก็อันเตื้อถูกตัวตายเขานั่นมดใส่อยู่ตัวถึงฮอดขิงหกคำกาเป็นก็อันเอาตัวตายเขานั่นกว่านั่นตักเลยสัก100 โคนุงมันสิแลมดใส่อยู่ตัวถึงฮอดขิงหกคำเขานั่นมดใส่ที่สูเนื้อจะได้สารอันจางการกว่ากันเนลินเจ้านั้นจะได้สารอันมดใส่ที่สูจ้ำเป็นตอนหนูเมียวเจิ้งเฮินตอกเตะเลียนเหลาอากเลื่อนเลียนอากขังเจ้านั้นในตัวอันจางการตั้งสิ่งตั้งลงนั่นดูเจ้าในมดใส่ที่สูกาเป็นก็อันเตอร์ถูกดูได้เขานั่นมดใส่อยู่ตัวถึงฮอดเขียงหกคำป้อตูตายตริสันเจ้านั้นตกใส่กันเนื้อสูสีเจอสีเปิงจึงเครื่องเปิงนั่นมดใส่เป็น
เป็นกอกไม้เสียมว่าเป็นโคนุ่งเสียมว่าเป็นนางเสียมว่าเป็นทองเสียมว่าเป็นเครื่องเปิงอันเอาทรงสองนั่นสิจื้อสิเปิงเสียมว่าเครื่องเปิงนั่นอำมดใส่ตักเลยเอาจุ่มน้ำออำมดใส่อยู่ต่อถึงฮอดขิงโหคำลื่นนั่นตักมดใส่ก็เป็นกวักลินอันโตตายเขาตกใส่กันเนมันนั่นมีกาสังเนมันสิว่าอำมดใส่เลยตักเลยเอาเด็กเป็ดสิตั้งกินตั้งครบอันเอาน้ำใส่เลยเฮ็ดกันนะกอกนั่นอำมดใส่น้ำอันตักกินกันนะกอกลินนั่นก็อำมดใส่ก็เป็นเครื่องเปิงอันตูตายเขาตกใส่กันมันนั่นเขาถึงตั้งอันอำมดใส่เป็นพี่ไพ่เสียมว่าเป็นปุ้งไพ่เสียมว่าก็ปืนเจ้านั่นฮอดถึงตั้งอันอำมดใส่เลยตักเลยย่าเป็ดสิอำมดใส่ที่สูเพื่อการน้ำออกหูอีกจังน้ำหมออันมีจังอันน้ำจู่ตุ่มนั่นจึงมดใส่อยู่ก็อันเจอถูกตัวตายนั่นกุยฮอดถึงตั้งอันอำมดใส่เพราะตัวตายเขาตกใส่กันเจอพันอันตักหวานตักปืนนั่นจึงเจอพันนั่นมดใส่อยู่เพราะตัวตายเขาตกใส่กันเจอพันอันเจน้ำไว้เย้านั่นจึงเจอพันนั่นอำมดใส่ที่สูเพราะทะเลสานอันสูถูกดีกินนั่นตายจึงก็อันเจอถูกตัวตายนั่นอำมดใส่ตัวถึงฮอดขิงโหคำก็อันกินตัวตายนั่นตักเลยสักร้อยคูหนุ่งมันมันอำมดใส่ตัวถึงฮอดขิงโหคำก็อันเอาตัวตายนั่นกว่านั่นก็ตักเลยสักร้อยคูหนุ่งมันมันอำมดใส่ตัวถึงฮอดขิงโหคำทะเลสานอันจังการกันลินกามีนั่นเป็นอันลีหางเอ็ดสิทธิ์แลอำไรกินทะเลสานอันจังเอาต้องเลื่อนกว่าถูกว่าเสียมว่าอันจังเอาดินสีคอนกว่าเสียมว่าอันจังเอาดินนำหนากว่าเสียมว่าการจังการกว่าเนื้อลินเจ้านั้นสู่อำไรกินเป็นอันลีหางเอ็ดสิทธิ์สู่อำไรให้ตัวเจ้าเก่าเป็นอันลีหางเอ็ดสิทธิ์เลยตะเล็กสันอันจังการกว่านั้นสิจื้อสิเบิงสู่อำไรเฮ็ดลองอันอำมดใส่ดีตัวเจ้าเก่าเลยเขาอันให้ตัวเจ้าเก่าก็เกิดก็เปื้อเจ้าหนังนั้นก็ในเป็นชาวพระเป็นเจ้าสู่เปื้อในแลสู่ก็ตักเลยให้ตัวสู่มดจังแลสู่จักมีจังอันมดจังลองมันจำเก่ามดจังสู่ให้เลยตัวสู่กูเกิดเลยตะเล็กสานอันจางการกันลินสิจื้อสิเปิงนั่นก็ได้เป็นชาวพระอันนุกเอาสู่ออกสิกันเมืองอีกเก็บตู้มาให้เลยเป็นพระเป็นเจ้าสู่ก็เบื่ออันเก่ามดจังแลสู่ตักเลยมีจังอันมดจังอันไหนจำเป็นตราอันจับแสงต่างๆตะเล็กสานนกโดนอสักรีบแลจางกว่ากันน้ำตัวอันอสักรีบแลจางการกันลินเมืองนั่นให้เลยจักเพเอาตะเล็กสานอันมดใส่อันมดใส่อันลีกินอันลีกินเจ้านั้นเปียกเปิงกันว่าหนังไหนว่าหนังไหนแก้มอันเฮ็ดวัดกะนานหลง12กะนานอ่อน1ต่อถึง8หัวข้อตั้งมดเสามียิ่งอันเกิดเล่งลุกทาวพระซ้ำมีอมิ่งติโมสีเลว่าจำเมื่อสั่งลาตีกวนเมียวอิสราเอลตั้งหลายนั่นเลยว่าป้อเมยิงปาปฏิกสันทีแลเกิดเล่งลูกใจเย้าจึงมันเป็นอำมดเสา7 วันมันตักอำมดเสาเหมือนจะหนังขิงอุตุมันมานั่นแหละมันอำมดเสาวันอัตธรรมะนั่นตักเลยเฮ็ดตั้งอันเธอหิมปลายหนังที่ลูกใจนั่นลื่นนั่นมียิ่งนั่นตักเลยเป้า30ปลาย3วันเต็มตัวถึงฮอดเลือดมันหมดใส่มันอำไรยิบไรกำเครื่องเบิงอันหมดจัง
อำไรกว่ากะดีฐานะดีอันหมดจังเจ้าตัวถึงฮอดขิงวันอันดังหมดเสาเจนั่นพอมันเกิดเล่งลุกยิงจึงมันตักเป็นอำหมดเสา10ปลาย4วันเต็มแลอยู่เหมือนเจ้าหนังขิงอูตุมันฮอดถึงนั่นลื่นนั่นมันตักเลยเปิด60ปลาย6วันเต็มให้เลือดมันหมดเสามืออันขิงวันตั้งอันให้หมดเสาปุ่นลูกใจอำนั้นปุ่นลูกยิงนั่นเจียวนั่นจึงมันตักเลยเอาสู้อ่อนอันไปขอบโดนหนึ่งปุ่นยิดอันจุดไพ่กาเกอ่อนตัวหนึ่งนั้นนกตูตัวหนึ่งปุ่นยิดอันเพียเปียดมากะดียิดบรอฮิกจูกะดีพักดูซุ่มเทงเจ้าตีจูตีดุมบริกษัทนั่นยิดบรอฮิกนั่นตักเลยเอาปุกจ่อกะดีภายหน้าทาวราพระเลยเฮ็ดตั้งอันพีเปียดปุ่นมันกำนั้นมันตักเลยหมดจังหลอดสีเปียดตั้งอันเลือดถังนั่นอันในจำเป็นตราอันจับเสียงกันตั้งมียิงอันเกิดเล่งลูกใจลูกยิงนั่นพอมันตัดหนึ่งไล่เอาโซ่อ่อนมาจึงมันตักเลยเอานกตูอ่อนนกตู2ตัวนั้นกาเกอ่อน2ตัวปุ่นยิดอันจุดไพ่ตัวหนึ่งปุ่นยิดอันผีเปียดตัวหนึ่งมาเลยยิดบรอฮิกตักเลยเฮ็ดตั้งอันผีเปียดปุ่นมันกำนั้นมันตักเลยหมดจังแก้มอันเฮ็ดวัดกันนั้นลง13หัวข้อลองเนื้อหนังอันเปลี่ยนเจ็บกันนั้น1ต่อถึง46ท้าวราพระสัมมีอมิติโมสีตั้งอารมณ์เลยว่าปอคนสีก็มีตุ่มนั้นเฮานั้นกวักกะดีหนังเนื้อมันแลปอออกมาเหมือนเจ้าหนังลักษณะตุดนั่นกะดีหนังเนื้อมันจึงตักเลยห้องเอาก้อนนั่นกว่ากะดียิดบรอฮิกอารมณ์นั้นกะดียิดบรอฮิกสีก็สีโกนยิดบรอฮิกนั่นตักเลยตัวตั้งอันปอออกมากะดีหนังเนื้อก้อนนั่นแหละปอขนอันมีกะดีตั้งอันปอออกมานั่นเพิกไว้แลตั้งอันปอออกมานั่นเหมือนห่างจับจอยกระเตอหนังเนื้อมันจึงเปลี่ยนตุดมันคันเปลี่ยนยิดบรอฮิกด้วยก้อนนั่นเสียจักเลยจีอย่างเลยว่ามันนั่นหมดเสือว่าหนังเลยปอกวักนั่นเพิกไว้กะดีหนังเนื้อมันแลเหมือนเจ้าหนังห่างจับจอยกระเตอหนังเนื้อมันแลขนมันเพิกจึงยิดบรอฮิกตักเลยเอาก็อันมีตั้งอันโปออกมานั่นคิวไว้7วันเต็มวันสัตมะนั่นสัตมะนั่นยิดบรอฮิกตักเลยตุยมันเลยโปตั้งอันโปออกมากะดีหนังเนื้อมันนั่นเยอะเพยอมกว่าจึงตักเลยเอามันคิวไว้7วันเต็มแทงหรือนั่นวันสัตมะนั่นยิดบรอฮิกตักเลยขึ้นตุยมันเลยโปตั้งอันโปออกมานั่นเยอะเพมากันเนอหนังมันเลยเป็นห้ำลำไว้จึงยิดบรอฮิกตักเลยจีอย่างเลยว่าก็นั่นมดเสือว่าหนังในเป็นเฮาก้อยมันตักเลยสักร้อยโคนุงมันสีเลไล่มดเสือบ่เฮานั่นซ้ำขึ้นเหยื่อเพมากันเนอหนังมันลื่นสีมันหนีปยาโตเจ้าเก่าตียิดบรอฮิกเย้านั่นจึง
มันซ้ำตักไหลขึ้นหนีบยาตูเจ้าเก่าดียิดโปรหิกเทียงเลยยิดโปรหิกนั่นได้ลองอันเฮานั่นเหย่าเพมานั่นเสียวยิดโปรหิกนี่ตักไหลจีอย่างเลยว่าก็นั่นอำมดเสือว่านังในอเป็นตุดมืออันสีก็สีคนมีจังอันตุดปออกมาจึงตักไหลห้องมันมากะดียิดโปรหิกยิดโปรหิกนั่นตักไหลตุยมันแหลปอตุ่มอันเพิกไว้นั่นปองขึ้นมาในหนังมันแหลให้ขนมันเพิกไว้เสแลมีเนื้ออันเลี้ยงอาหายกะติตุ่มมันจึงเปลี่ยนตุดอันเก่ากันเนหนังเนื้อมันยิดโปรหิกนั่นตักเลยจีอย่างเลยว่าก็นั่นอำมดเสือว่านังในแหละเขียวไว้เขียวมันไว้ก็ปืออันมันอำมดเสือนั่นปอตุดนั่นอย่าเพมากะดีหนังมันแหละตุดนั่นจดโตหนังก็อันเปลี่ยนตุดนั่นตั้งโตตั้งทิ้งเอากะดีจิกโฮต่อถึงฮอดผาดินกาอันยิดโปรหิกด้วยกูดีกูเลียนนั่นจริงยิดโปรหิกนั่นตักเลยด้วยเลยปอตุดนั่นจดโตหนังมันกว่าตั้งโตตั้งทิ้งจึงตักเลยจีอย่างก็อันมีตั้งอันโปออกมานั่นเลยว่ามดเสืออยู่ว่าหนังในมันมดเสือก็ปืออันตั้งตูตั้งคิงเผือกกว่านั่นก้วยกะปอเนื้ออันเลี้ยงปอออกมากะดีมันจึงมันอำมดเสือยิดโปรหิกตักไหลตัวเนื้ออันเลี้ยงหายนั่นแลจีอย่างเลยว่าก็นั่นอำมดเสือเป็นตุดปอเนื้ออันเลี้ยงนั่นค่ายปุดสีแลซ้ำขึ้นเผือกกว่าจึงมันตักซ้ำไหลขึ้นมากะดียิดโปรหิกยิดโปรหิกนั่นตักไหลด้วยมันแลปอตังอันปอออกมานั่นซ้ำขึ้นเผือกกว่าเย้าจึงยิดโปรหิกนั่นตักไหลจีอย่างไรว่าก็อันมีจังอันปอออกมานั่นมดใส่ว่าหนังไหนแลมันนั่นมดใส่อยู่ปอเป็นผีกะดีหนังเนื้อแลหายเสียตุ่มมันตุ่มอันเผือกไว้อำนั้นกวักอันเผือกเลี้ยงไว้นั่นพอออกมากะดีควายเจ็บนั่นจึงตักเลยเอานี้ยาดียิดโปรหิกนั่นตักเลยด้วยเลยป้อเหมือนหนังเห่าจับจ้อยกระเจยนั่นแลขนมันเผือกไว้จึงยิดโปรหิกตักเลยจีอย่างเลยว่าก็นั่นอำมดเสือว่าหนังในเปลี่ยนตุดอันออกกันเนผีนั่นก้วยกามืออันยิดโปรหิกตัวนั่นปออำมีขนอันเผือกไว้อำจับจ้อยกระเตยหนังมันเลยเปลี่ยนห้ำลำไว้จึงยิดโปรหิกทักเลยเอาก็นั่นเชือกไว้7 วันเตรียมปอเหย่าเพมากกันเนินหนังมันจึงยิดโปรหิกนั่นตักเลยจีอย่างไรว่าก็นั่นอำมดเสือว่านังในเป็นตุดอำนั้นก็ปอกวักนั่นอำค่ายดีอำเหย่าเพมามจึงเป็นห้อยเจ็บผียิดโปรหิกนั่นตักเลยจีอย่างไรว่าก็นั่นมดเสือว่านังในปอมีตั้งเจ็บไผไม่กระดีหนังเนื้อแลเนื้อเหลียงดังเจ็บให้ไม่นั่นมีกวักอันเผือกเลี้ยงไว้อำนั้นก็เผือกไว้นั่นจึงยิดโปรหิกตักเลยตุยปอขนกวักนั่นเผือกกว่าเย้าเลยเหมือนหนังเห่าจับจ้อยกระเตยหนังมันจึงเป็นตุดอันออกกันเนยดังเจ็บให้ไม่นั่นยิดโปรหิกตักเลยจีอย่างเลยว่าก็นั่นอำมดเสือว่านังในเป็นตุดเมื่ออันยิดโปรหิกตัวนั่นปอมีคนอันเผือกไว้กะดีกวักอันจับใจกระเตยมันแหล่เป็น
ห้ำลำไว้จึงยิดบรหิกตักไลเอาก็นั่นชุบไว้7 วันเต็มวันสัตตมะนั่นเปลี่ยนยิดบรหิกตักไลด้วยก็นั่นแหละปอกวักนั่นเหยื่อเพมากกะดีหนังมันจึงยิดบรหิกตักไลจีอย่างเลยว่าก็นั่นอำมดเสือว่าหนังในเปลี่ยนตุดอำนั้นก็ปอกวักนั่นอำค่ายตีอำเหยื่อเพมากกะดีหนังมันเลยเป็นห้ามลำไว้จึงยิดบรหิกตักไลจีอย่างดีก็นั่นว่ามดเสืออยู่ว่าหนังในเปลี่ยนห้อยจิบให้ใหม่กวยพอกนใจคนยิงมีจังอันโปออกมากะดีโหมันอำนั้นกะดีเกียมมันกลางมันจึงยิดบริกจักไหลตุยเลยป้อเหมือนหนังห่างจับจอยกระเตอหนังเลยมีคนอันเลืองสีไว้จึงยิดบริกนั่นจักไหลจีอย่างไรว่าก็นั่นอำมดเสือว่าหนังในกะดีโคเสียมว่ากะดีแกมตีกลางเสียมว่าเปลี่ยนไข่พอกเปลี่ยนตุดเหมือนจนเหมือนอันยิดบรหิกด้วยตั้งอันไข่พอกปอออกมานั่นปออำเหมือนหนังห่างจับใจกระเตอหนังแลมีควรอันลำจึงยิดบรหิกนั่นตักเลยเอาก้นอันมีตั้งอันไข่พอกออกมาปออกมานั่นเชือกไว้7 วันเต็มวันสัตตมะนั่นยิดบรหิกตักเลยด้วยตั้งอันปอออกนั่นแหละปอไข่พอกนั่นอำใหญ่เพมีคนอันเลืองไว้อำเหมือนหนังห่างจับจ้อยกระเตอหนังมันจึงตักเลยคนทาคนก็นั่นเป็ดคนกะดีไข่พอกนั่นจำอำไรคนไรทายิดบริจักเลยซ้ำขึ้นเอามันฉุกไว้7 วันเต็มวันสัตตมานั่นยิดวันสัตตมานั่นยิดบริจักเลยด้วยไข่พอกนั่นแหละปอไข่พอกนั่นอำเหยื่อเพมาดีหนังเหมือนหนังห่างจับใจกระเตยนั่นจึงยิดบรหิกนั่นจักเลยจีอย่างเลยว่าก็นั่นมดใส่ว่าหนังในก็นั่นจักเลยสัก100 โคนุงมันสีเลยมดใส่ปอไข่พอกนั่นเหยื่อเพมากระดีหนังมันลื่นสีมันมดใส่เย้านั่นจึงยิดบรหิกนั่นจักเลยซ้ำขึ้นโดยก็นั่นเลยว่าปอไข่พอกนั่นอย่าแพ้กะดีหนังมันจึงยิดบรหิกอำไรหาคนอันเลืองไว้นั่นก็นั่นอำมดเสือก็นั่นอำมดเสืออำนั้นก็ปอไข่พอกนั่นเหมือนหนังห่างกึดเศร้าอยู่แลคนอันลำไว้ออกมาจึงไข่พอกนั่นหายแลก็นั่นมดเสืออยู่ยิดบรหิกตักเลยจีอย่างเลยว่าก็นั่นมดเสือว่าหนังในปอคนใจคนยิงมีกวักกะดีหนังเนื้อเขาอันว่ากวักอันเผิกไว้นั่นจึงยิดบรหิกตักเลยด้วยแลปอกวักอันมีกะดีหนังเนื้อเขานั่นมีหางพางอันมุนเก๋ไว้จึงเป็นหลังอันออกกะดีหนังก็นั่นมดใส่อยู่ก็อันคนโหงนั่นหงเก่งสิก็มดใส่อยู่ก็อันคนโหหน้าผักหงนั่นก็ผักเก่งสิก็มดใส่อยู่กะดีโหอันเก่งเสียมว่ากะดีหน้าผักอันเก่งเสียมว่าป้อตั้งอันโปออกมาเลยเพิกเลี้ยงไว้จึงเปลี่ยนตุดอันออกกะดีโหอันเก่งอำนั้นกะดีภายกะดีหน้าผักอันเก่งนั่นมือนั่นยิดบรหิกจักไหลตุยก็นั่นเลยป้อตุ่มตั้งอันโปออกมากะดีโห
โหอันเก่งหน้าผักอันเก่งนั่นฝึกเลี้ยงไว้จึงเหมือนเจ้าหนังเหมือนเจ้าหนังตุดกะดีหนังเนื้อนั่นจึงก็นั่นมดใช้เป็นก้นตุดออกก็เพื่ออันตั้งอันปออกมานั่นมีกะดีโหมันแหลมยิดปรหิกจักเลยจีอย่างเลยว่าก็นั่นมดใช้ละว่านั่นในก็นั่นเป็นตุดก็อันเป็นตุดนั่นจักเลยนึงโคอันสิกนั่นคนโหมันก็จักเลยแผ่ไว้มันจักข่มสีซบภายเนื้อสิเลห้องเสียนเลยว่าอมดเสืว่าหนังในคิงกาลามือวันการหนังอันตั้งอันปออกมานั่นยังมีอยู่กะดีมันนั่นจึงมันกูเกิกอยู่มันอมดเสืเลจักเลยอยู่ก็เหลียวกุยมันเตียนมันอยู่นั่นจักเลยมีการนอกตับหัวข้อตั้งเป็นตุดกันนั้นลงกันนั้นอ่อน47ตัวถึง59เปิงเลียวกันโคนุงอันมีจังอันตุดปออกมากันเนมันนั่นเป็นโคนึงปิกเสียมว่าเป็นโคนุงคนโซเสียมว่าเป็นไซหุกเสว่าเป็นไม้อันตักต่ำตักโตนั่นเสียมว่าเป็นปิกเสียมว่าเป็นขนโซเสียมว่าเป็นนางเสียมว่าเป็นเครื่องอันเอานางเฮ็ดนั่นเสียมว่าโปตั้งอันโปออกมานั่นเป็นห้ามเขียวนั้นห้ามเลียงไว้กะดีโคนึงนั่นนั้นกะดีนางนั่นนั้นกะดีสายหุกนั่นนั้นกะดีไม้อันตักตอนนั่นนั้นกะดีเครื่องอันเอาหนังเฮ็ดนั่นจึงเป็นตั้งอันตุดบ่ออกมานั่นจึงตักเลยเอานีเปียที่ยิดบรหิกนั่นตักเลยด้วยตั้งอันปอกมานั่นเลยเอาโคนงอันมีตั้งอันปอกมานั่นสิมไว้7วันวันสัตตมะนั่นมันจักเลยซ้ำขึ้นด้วยตั้งอันปอกมานั่นเลยโปตั้งอันปอกมานั่นอย่าเพมาก็ดีโคนุงนั่นเป็นสายหกเสียมว่าเป็นไม้อันตักเป็นไม้อันตักต่ำตักโตนั่นเสียมว่าเป็นหนังเสียมว่าเป็นเครื่องอันเอาหนังเฮ็ดนั่นเสียมว่าตั้งอันปอกมานั่นจึงตุดอันจางกินเป็นอันมดใสโคนุงอันมีตั้งอันปอกมานั่นแหละเป็นสายหกเสียมว่าเป็นไม้อันจักต่ำตักโตนั่นเสียมว่าเป็นคนโซเสียมว่าเป็นปีกเสียมว่าเป็นเครื่องนางเสียมว่าจักเลยเอาจุดไพ่เป็ดเป็นตุดอันจางกินยิดบรหิกด้วยเลยตั้งอันปอกมานั่นใหญ่เพมากะดีโคนุงนั่นเป็นใส่หกเสียมว่าเป็นไม้อันตักต่ำตักโตนั่นเสียมว่าเป็นเครื่องนางเสียมว่านั่นจึงยิดบรหิกตักเลยจียงให้เขาเลยเอาเครื่องอันมีตั้งอันปอกมานั่นสักลอยแหล่ซ้ำขึ้นซิมไว้7วันสักลอยตั้งอันปอกมานั่นเสียยิดบรหิกตักเลยซ้ำขึ้นตุยแหล่เป็นปิกซ้ำตั้งอันปอกมานั่นห่างพังค่ายปุดแหล่ใหญ่เพมาเสก็มดใสเป็นตั้งอันเอาจุดไพ่เป็นตั้งอันเอาจุดไพ่เปียดสีเป็นที่เครื่องอันเป็นที่โคอันล่างโคอันพังลันกว่าเป็นที่เครื่องอันพังลันกว่า
เปลี่ยนกันเนเสียมว่าเป็นกันนอกเสียมว่าเปลี่ยนอันเป่าอันรับออกบ่ยิดโปรหิกตุยและตั้งอันปอกมานั้นเปลี่ยนห้ำลำไว้จึงลื่นนั้นสักร้อยเย้าจึงกันเนโคหนุ่งนั้นเสียมว่ากันเนหนังนั้นเสียมว่ากันเนชายหกนั่นเสียมว่ากันเนไม้อันตักตอนนั้นเสียมว่ามันตักเลยเอาสิกออกเป็ดสีออลื่นนั้นพอซ้ำขึ้นปออกมากะดีโคนุงนั่นเสียมว่ากะดีชายหกนั่นเสียมว่ากะดีไม้อันตักต่ำตักตอนนั่นเสียมว่ากะดีเครื่องหนังนั่นเสียมว่าเป็นตั้งอันปอออกมาอันจังเหยียบเพมาออกมาจักเลยเอาเครื่องอันมีตั้งอันปอออกมานั่นจุดไฟเป็ดออกโคนุงอันมาจักเลยสักร้อยนั่นเป็นชายหกเสียมว่าเป็นไม้อันตักต่ำตักโตเสียมว่าเป็นเครื่องนางเสียมว่าโปตั้งอันโปออกมานั้นหายจึงตักเลยสักร้อยปอกตุติยะเทียงปอกหนึ่งสิเลตักเลยหมดใส่ออันในจำเป็นตราอันจับเสียงกันตั้งอันจุดตั้งอันตุดปอกมากะดีโคนุงขนโซสีคำว่ากะดีโคนุงปิกเสียมว่ากะดีสายหกเสียมว่ากะดีไม้อันตักต่ำตักโตสีว่ากะดีเครื่องนังสีว่านั่นให้เลยจีอย่างเลยว่าหมดเสืออีกตั้งให้เลยจีอย่างเลยว่าหมดเสือว่าหนังในว่าหนังในยามอันเฮ็ดวัดกันนั้นลง14หัวข้อตั้งอันเฮ็ดเฮอเนื้อหนังเปลี่ยนเจ็บหมดจังกันนั้นอ่อน1ต่อถึง32ข่าวราพระสัมมีมิ่งดีโมสีเลยว่าตราอันจับแสงดังก้นตุดในขิงมือวันอันหายหมดเสานั้นจำจักเลยห้องเอามันนั่นมากะดียิดโปรหิกเลยยิดโปรหิกนั่นจักเลยออกจูกะดีนอกตับสิเลยยิดโปรหิกนั่นจักเลยตุยเลยพอตั้งอันตุดพอออกมากะดีก้นอันเปลี่ยนตุดนั่นหายเย้าจึงยิดโปรหิกนั่นจักเลยสั่งลาดให้เอานกอันสักลิบอยู่เลมดเสือนั่น2ตัวเนื้อไม่อาริดเจนั่นเจือกอันแรงกำตั้งยอดต้นขุดซุบมาปนก็อันขามตั้งอันหามดเสือนั่นกันนั้นยิดโปรหิกจักเลยสั่งละไทยเอานกตัวหนึ่งตายกันเนื้อมอลินอันมีน้ำเสือนั่นแหละมันจักเลยเอานกอันอาศักลิบนั่นอีกเลยกันตั้งไม่อาริดเจือกอันแรงกำตั้งยอดต้นขุดซุบเจนั่นเสเลจอมจุ่มกันเนื้อเลือดนกอันเอาตายกันเนื้อน้ำเสือนั่นเสียเอาเพียดใส่กันเนื้อก็อันขามตั้งอันให้หมดเสือนั่นเจ็ดกำเลยจีอย่างเลยว่าก็นั่นหมดเสือวานในหรือนั่นตักเลยเอานกอันสักลิบนั่นปล่อยรอดเปียดสีกะดีกลางปางก็อันคำตั้งอันเฮาหมดเสือนั่นตักเลยสักรอยโคนุงมันแหล่หนทาคนโหนดมันตั้งเสียงตั้งหมดเสียเย้าอาบน้ำสีแลตักเลยหมดเสือหรือนั่นมันตักเลยเข้ากันนะตับก้อยกะมันตักเลยอยู่กันนอกซุ่มเถียงมัน7วันวันสัตตมะนั่นมันจักเลยโคนทาโคนหูมันโหนดมันโคนหิมตามันโคนมันก็มีนั่นเลยสักร้อยโคนของมันเสียเย้าอาบน้ำเสียแลจักเลยหมดเสือวันอาธรรมะนั่นก็มันจักเลยเอาโซปออ่อนอันมีอังกาลุ2ตัวโซเมอันมีอังกาลุเลยไปครอบตัวหนึ่งพองข้าวมุนอันเอาน้ำมันใส่ร้อนนั่น
เอพาสิปุ่นเอาสามปุ่นตั้งน้ำมันโลค่าหนึ่งเลยิดบรอหิกอันให้มดเสนั่นอีกตั้งพุกจอดนั้นสกัดดีทาวราพรากดีภายนาพักดูซุ่มเทงเจ้าดีจุดีดุมบริษัทนั่นยิดบรอหิกนั่นตักไลเอาโซปออ่อนตัวหนึ่งเลยพุกจอยิดอันผีตู้เสรกเลยเอาตั้งน้ำมันโลค่าหนึ่งนั่นย่องกอยปุ่นตั้งพุกจออันย่องกอยกดีภายนาทาวราพระมันตักเลยเอาโซวันนั่นตายกันนะที่อันเอาตายตัวยิดอันเพียเปียดอีกตั้งตัวยิดอันจุดไฟตายนั่นในฐานะดีจำยิดปรหิกเปิงเอาตัวยิดอันเพียตู้เสกนั่นเหมือนจะนาอันเปิงเอาตัวยิดอันเพียเปียดนั่นเป็นอันมดจังนาลงลางยิดโปรหิกจักเลยเอาเลือดตัวอันเพจจูเสรกนั่นกำพองใส่กะดีมาหูขวานขวาตั้งแม่มือขวานขวาตั้งแม่ดินขวานขวาก็อันคำก็อันตักคำตั้งอันให้มดใส่นั่นยิดโปรหิกจักเลยเอาน้ำมันโหลค่าหนึ่งอันนั่นกำพองเลยถอกใส่กะดีผ่ามือขอนไส้มันเสียเย้าอิดบรอหิกจักเลยเอานิ้วจี้ขอนขวามันจุบใส่จุ่มใส่กันในน้ำมันนั่นแหละเพียดใส่กะดีภายหน้าทาวราพระเจ็ดกำน้ำมันอันยังกึดยังแก่นกะดีมือมันนั่นอิดบรอหิกจักเลยเอากำพองแลใส่กะดีมือหูขวานขวามือขวานขวาเมดินขวานขวาก้อนตะขับดังอันเฮมดใส่นั่นอีกดังกะดีเลือดโดยิดอันผีตู้เสกนั่นน้ำมันอันยังกึดยังแก่นกะดีมือยิดบรอหิกนั่นมันตักเลยเอาถอกใส่กันในโหก้ออันตะขับดังอันให้มดใส่นั่นแหละเฮ็ดตั้งอันผีอเปียดปุนก็อันเป็นก้อนนั่นกะดีภายนาทาวราพระหรือเส้นนั้นยิดบรอหิกจักเลยปุกจอยิดอันเพียเปียดเลยเฮ็ดตั้งอันเพียเปียดบุญก็อันจักคำตั้งอันให้มดใส่นั่นก็เปิดตั้งอันมันมดใส่นั่นเลยลื่นนั่นเอาตัวยิดอันจุดไฟตายยิดบรอหิกนั่นจักเลยเอาตัวยิดอันจุดไฟอีกตั้งปุกจอพ่อเจนปุกจอกันเนื้อยิดปลังเลยเฮ็ดตั้งอันเพียเปียดปุ่นก้อนนั่นเสียเย้าก้อนนั่นตักเลยมดใส่ก้อนนั่นก็อยากผ่านเลยตะโปก้อนั่นอยากผ่านเลยตะหนึ่งเลยฐานได้จึงมันตักเลยเอาสู้ปออ่อนบนยิดอันผีตู้สรึกปุ่นอันตักยองกวายและเฮ็ดตั้งอันผีเปียดมันตัวหนึ่งอีกตั้งของข้อมูลอันเอาน้ำมันใส่ล้อนั่นพา10ปุ่นอันเอาปุ่นหนึ่งปุ่นตั้งปุกจั่วพอเจนตั้งน้ำมันโลค่าหนึ่งตั้งนกตู2ตัวนั้นก็กาเกอ่อน2ตัวจอมกานังอันมันตัดหนึ่งไรนั่นปุ่นยิดอันผีอเปียตัวหนึ่งปุ่นยิดอันจุดไฟตัวหนึ่งมากะดียิดบรอหิกกาหิมพักดูซุ่มเถงเจ้าดีจู้ดีดุมบริษัทกะดีภายนาทาวราพระบุญรองหนังฮีดูเจ้าเก่าตักมดใส่นั่นในวันอาธามะนั่นยิดบรอหิกตักเลยเอาโซอ่อนยิดอันเพตุสรึกดังน้ำมันโลค่าหนึ่งสิแลยองกอยบุญดังปุกโจอันยองยกอันยองกอยกะดีภายนาทาวราพระนั่นมันเอาสู้อ่อนนั่นตายเสียเย้ายิดบรอหิกจักเลยเอาเลือดตัวยิดอันผีตู้สริอเปียดนั่นกำห้องใส่กะดีมือหูขวานขวาตั้งเมมือขวานขวาตั้งมีดินขวานขวาก็อันจักขามตั้งอันมดใส่นั่นยิดบรอหิกจักเลยเอาน้ำมันนั่นก
ำพองถอกใส่กะดีภายผากะดีผามือขวนไส้โดเจ้าเก่าเสียเอานิ้วจี้ขวนขวามันจุบใส่กันเนอน้ำมันอันมีกันเนอผามือขวนไส้มันนั่นสิเลยเพชรใส่กะดีภายนาถาราพระจิตกรรมน้ำมันอันยังกึดยังแก่นกะดีมือมันนั่นอิดโปรหิกจักเลยเอากำพองใส่กะดีมือหูขวานความเมมือขวานขวาเมดินขวานขวาก็อันตักขามตั้งอันให้มุดใส่นั่นอีกตั้งกะดีเลือดโตยิดอันเพตุสเรกนั่นน้ำมันอันยังกึดยังแก่นกะดีมืออิดโปรหิกนั่นมันตักเลยเอาถอกใส่กะเนื้อหูก็อันตักขามตั้งอันให้มุดใส่นั่นเลยเฮ็ดตั้งอันเพียเปียดบุญก้อนนั่นกะดีภายนาถาวรพระก้อนนั่นจักเลยเอานกดูเจ้านั่นอันนั้นก็กาเกอ่อนเจ้านั่นการอันมันตันหนึ่งไรนั่นปุนยีดอันผีอเปียดตัวหนึ่งปุนยีดอันจุดไพ่ตัวหนึ่งปุกจ่อเลยกันตั้งปุกจ่อพอเจ็ดนั่นเลยยิดปรหิกจักเลยเฮ็ดตั้งอันผีอเปียดปุนก็อันตักขำตั้งอันมดเสนั่นคดีภายนาทาวรพระอันในจำเป็นตราอันจับแสงกันตั้งก็อันมีตั้งอันตุดโปออกมาเลยอันตันหนึ่งเลยปุนรองหนังคือจักเลยจะให้ตุเจ้าก็มดเสนั่นว่าหนังในหัวข้อตั้งอันเฮ็ดให้ตุดมดจังกันนั้นอัน33ถึง57ทาวราพระสมีอมิดิโมสีทั้งอารมณ์แลว่าเมื่ออันสู่ฮอดถึงกะดีเมืองขานันอันเก่าปันปุนอันสู่ตักเปิงเอานั่นโปเก่าให้ตั้งอันตุดปอออกมานั่นจับกะดีเฮือนสีลังกันเนเมืองที่อันสู่เปิงนั่นจึงให้เจ้าเฮือนนั่นจักไลกว่าจูกะดียิดโรหิกเลลาดว่ากะดีเฮือนเก่าคานั่นเหมือนหนังห้างเปลี่ยนตั้งอันปอออกมาว่าหนังในเสียยิดโปรหิกจักเลยจีอย่างให้เขาเอากาอันมีเนื้อเฮือนตั้งสิ่งตั้งลงออกสีกันเนื้อเฮือนนั่นจูอันยิดโปรหิกอันไปเขาจูเขาแลด้วยตั้งอันปอออกมานั่นหนังคือจักเลยว่ากาอันมีกันเนื้อเฮือนนั่นเป็นอันอัมมดเสานั่นหรือนั่นยิดโปรหิกจักเลยเขาด้วยเฮือนนั่นเลยเมื่ออันด้วยตาอันปอออกมานั่นมีกันเนอพาเฮือนเลยเป็นโคงเป็นลูกห้ำเขียวห้ำแรงไว้เลยเหมือนหนังห้างเป็นแต่หน้าผานั่นจึงยิดโปรหิกจักเลยออกกันออกพักดูเฮือนเลยอึดเฮือนนั่นไว้7 วันวันสัตตมะนั่นยิดโปรหิกจักเลยซ้ำขึ้นมาอยู่มาด้วยเลโปตาอันปอออกมานั่นอย่าเพมากะดีเฮือนนั่นจึงยิดโปรหิกจักเลยที่อย่างให้เขาเอามาหินอันมีตั้งอันปอออกมานั่นกว่าเป็ดกะดีอันอำมดใส่กันนอกเว้งมูลอันคุดแลออกนั่นก็เขาจักเลยถอกเป็ดกะดีอันอำมดใส่กันนอกเว้งเขาตักเลยเอามาหินต่างอันปุดใส่เนื้อดีห้อยมาหินเจ้านั่นเลยเอาตั้งอังกดีอันมาตาเฮ็ดตั้งอันนกเอามาหินเลยขุดเฮือนอีกตั้งอันเอาอังกดีอันมาตาเจ้าหนังนั้นเสียโปตั้งอันโปออกมานั่นสมาเลยปออกมากันเฮือนเที่ยงจึงยิดโปรหิกนั่นตักเลยมาหรือมาด้วยเลยโปตั้งอันปออกมานั่นอย่าเพมากะดีเฮือนนั่นอามันคันเปลี่ยนจึงเปลี่ยนตุดอันจางกินเฮือนนั่นอำมดเสามาจักเลยเกินย่ามาหินไม่อังกติการเปลี่ยนเฮือนนั่นเปสิเลเอากว่ากะดีอันอำมดใส่กันนอกเว้ง
หรือสินั่นการในขิงกาล่าจูอันอื่นคนนั่นไว้นั่นก็อันคอมเมนต์กันในอื่นนั่นหมดเสยอยู่ตัวถึงฮอดขิงโหคำนั่นออกก็อันนอนกันในอื่นนั่นจักไรสักไรโคหนูมันสิออกก็อันกินกันในอื่นนั่นจักไรซ้ำร้อยโคหนูมันสิออกมืออันยิดโปรเฮกมาหรือมาด้วยนั่นปอตั้งอันปอออกมานั่นอย่าเพมากะดีเฮือนลื่นนั่นเสียเอาตั้งอังกะดีมาตาเฮือนนั่นเย้านั่นจึงก็ปืออันตั้งอันปอออกมานั่นหายแล้วยิดโปรเฮกจักเลยเจียงเลยว่าเฮือนนั่นหมดใส่อวานั่นเลยเรานั่นคือจักเลยจักให้เฮือนนั่นหมดใส่จึงมันจักเลยเอานก2 ตัวไม่อาริดจึกอันเลี้ยงกำตั้งยอดตนหุดสุบจึงนั่นเลยเอานกตัวหนึ่งตายกันเนอโมดินอันมีน้ำเสือนั่นเสียเอาไม่อาริดยอดตนหุบสุบจึงนั่นเลี้ยงกำนกตัวอันอสักลิบอยู่นั่นจึงนั่นจอมจุ่มกันเนอเลือดนกอันเอาตายนั่นดังน้ำอันเสือนั่นแลเพียดใส่เฮือนนั่น7 กำมันจักเลยเอาเลือดนกน้ำอันใสนกอันสักลิบอยู่ไม่อาริดหยัดตนหุบสุบเจกนั่นเจกอันเลียงกำเจนั่นให้หมดใส่กุ้ยกามันจักเลยเอานกอันสักลิบนั่นป่วยแลดเปียดสีกะตีกลางปางแลเฮ็ดตั้งอันเพียเปียดปุ่นเฮือนนั่นเสียเฮือนนั่นจักมีตั้งอันหมดใส่อันนั้นจำเป็นตราตั้งอันตุดปออกมาเจอกูเบิงอันจ้าเจมตุดไข่พอกตุดอันจับกะดีโคนงตุดอันจับกะดีเฮินตุ่มเห่ากวักเจ้านั้นให้เลยสวนปันเลคู่อันหมดใส่อันหมดใส่อันนั้นจำเป็นตราอันจับเสียงกันตั้งตุดวานันในแก้มอันเฮ็ดวัดกันนานหลง15หัวข้อตั้งอันโหจึมเฮ็ดให้โกเกิกกันนานอัน1 ต่อถึง 33ทาวราพระสมีมิ่งติโมสีเลดังอารมณ์เลวาจำสุสังลัดที่คนมิวอิสราเอลตั้งหลายเลยว่าปอกุนใจเปลี่ยนตั้งอันโหจึมออกอยู่กะดีตัวมันจึงก็เบออันเปลี่ยนตั้งอันโหจึมอยู่นั่นแหละมันหมดเสือตั้งอันมันหมดเสือในตั้งอันโหจึมออกอยู่นั่นจำเปลี่ยนตั้งอันยอดโหออกอยู่กะดีตัวตาเสว่าตั้งอันโหจึมออกอยู่นั่นเป็นอันกึดเศร้าอยู่ดีเนื้อมันนั่นว่าก็นั่นหมดเสือดีนอนก็อันเปลี่ยนตั้งอันโหจึมออกนั่นหมดเสือดีนั่งอันมันนั่งอยู่นั่นก็หมดเสือก็อันตื้อถูกดีนอนก็นั่นจักเลยสัก100 โคนงมันแลอาบน้ำเป็นอันหมดเสือตัวถึงฮอดขิงโหคำก็อันนั่งกันเนอตีนั่งก็อันเปลี่ยนตั้งอันโหจึมออกนั่นจักเลยสัก100 โคนงมันแลอาบน้ำเป็นอันหมดเสือตัวถึงฮอดขิงโหคำก็อันตื้อถูกเนื้อหนังก็อันเปลี่ยนตั้งอันโหจึมออกนั่นจักเลยสัก100 โคนงมันแลอาบน้ำเป็นอันหมดเสือตัวถึงฮอดขิงโหคำเพราะก็อันเปลี่ยนตั้งอันโหจึมออกนั่นถมน้ำลายตื้อแมนตีก็อันหมดเสือนั่นจริงมันจักเลยสัก100 โคหนุ่งมันแลอาบน้ำเป็นอันหมดเสือตัวถึงฮอดขิงโหคำก็ขี่ก็นั่งอันก็อันเปลี่ยนตั้งอันโหจึมออกนั่นขี่เย้านั่งเย้านั่นก็หมดเสือก็อันตื้อถูกเครื่องเปิงอันอะไรมีเตอมันเย้าสีเจื้อสีเปิงนั่น
อัมมดใส่ตัวถึงฮอดขิงโหคำออก็อันเอาเครื่องเปิงเจ้านั่นกว่านั้นตักไหลสักร้อยโคนุงมันแลอาบน้ำออเป็นอันอัมมดใส่ตัวถึงฮอดขิงโหคำออเพราะก็อันเป็นตาอันโหจึมออกนั่นยังสุกมือแลเอามือมันตื้อถูกเปิ้นต่างก็จึงก็นั่นตักไหลสักร้อยโคนุงมันแลอาบน้ำออเป็นอันอัมมดใส่ตัวถึงฮอดขิงโหคำออการเป็นเครื่องเปิงลิ้นก็อันเปลี่ยนตั้งอันโหจึงออกนั่นตื้อถูกนั่นจึงตักเลยเอาเด็กเปียดออกกับเป็นเครื่องเปิงไม้จึงตักเลยเอาตั้งน้ำสุกล่างออกก็อันเปลี่ยนตั้งอันโหจึงออกนั่นมืออันตั้งอันโหจึงออกนั่นหายเย้านั่นจึงนับอ่านแทง7 วันปุ่นตั้งอันมันตักไหลขำตั้งอันให้หมดใส่นั่นปุ่นเสียเย้าตักไหลสักร้อยโคนหนึ่งมันแหลอาบน้ำอันไรกว่าอยู่นั่นสิแลไหลหมดใส่อวันอาธรรมะนั่นมันตักไหลเอานกตู2 ตัวอันนั้นก็กาเกอ่อน2 ตัวมากะตีถาวรพระกาหิมพักดูซุ่มเถงเจ้าตีจู้ตีตุ่มบริษัทนั่นแลปันตียิดปรหิกยิดปรหิกนั่นตักเลยเอาเจนั่นปุกจัวปนยิดอันผีอเปียดตัวหนึ่งปนยิดอันจุดไพ่ตัวหนึ่งแลเฮ็ดตั้งอันผีอเปียดกะตีผานาถาวรพระปุนก็นั่นก็เปิดตั้งอันมันเปลี่ยนตั้งอันหูจิ้มออกนั่นพอน้ำสุกโกนใจออกจึงมันตักไหลอาบน้ำตั้งตูตั้งคิงเป็นอันอัมมดใส่ตัวถึงฮอดคิงโหคำโคนลงอีกตั้งนางโตกาอันน้ำสุกตื้อนั่นจึงตักไหลเอาน้ำสักร้อยเปียดเป็นอันอัมมดใส่ตัวถึงฮอดคิงโหคำโปกุนใจนอนเลยกันตั้งก้นยิงเลยน้ำสุกออกจึงทั้ง2ก็ตักไหลอาบน้ำสีเป็นอันอัมมดใส่ตัวถึงฮอดขิงโหคำป้อมียิงเป็นตั้งอันเลือดอุตุมันมาจึงเป็นตั้งอันอัมมดใส่7 วันก็อันตื้อถูกมันนั่นก็เป็นตั้งอันอัมมดใส่ตัวถึงฮอดขิงโหคำเครื่องเปิงกาอันมันนอนใส่ในมืออันอุตุอัมมดใส่นั่นเป็นอันอัมมดใส่ตั้งเสียงเครื่องเปิงกาอันมันนางใส่เจ้านั่นก็เป็นอันอัมมดใส่ก็อันตื้อถูกตีนอนมันนั่นสักร้อยสักโคนงมันแลอาบน้ำตักไหลสักร้อยสักโคนงสักร้อยโคนงมันแลอาบน้ำเป็นอันอัมมดใส่ตัวทิ้งฮอดขิงโหคำก็อันตื้อถูกเครื่องเปิงอันมันนั่งใส่นั่นตักไหลสักร้อยโคนงมันแลอาบน้ำเป็นอันอัมมดใส่ตัวถึงฮอดขิงโหคำโปเตื้อถูกดีนอนดีนั่งอันมันนอนมันนั่งไว้นั่นเจ๋งก็นั่นก็อันตื้อถูกนั่นเป็นอันอัมมดใส่ตัวถึงฮอดขิงโหคำโปกุนใจเป็นตั้งอันศึกฉ่ำกันตั้งมันแลตั้งอันอุตุอันอัมมดใส่มันนั่นตื้อมันจึงมันอัมมดใส่7 วันดีนอนอันมันนอนนั่นก็เป็นอันอัมมดใส่พ่อแม่ยิ่งเปลี่ยนตั้งอันเลือดโหจิ้มออกวันนำหนาในขิงอันจะเป็นอุตุนั่นอันนั้นก็พอมันเปลี่ยนตั้งอันโหจิ้มออกป่วนเลยสีขิงอุตุมันจึงขิงเมื่อวันตั้งอันโหจิ้มออกอยู่นั่นเป็นอันอัมมดเสเหมือนจะหนังในขิงเมื่อวันอุตุอันอัมมดเสนั่นมันเปลี่ยนอันอัมมดเสตีนอนกาอันมันนอนในขิงเมื่อวันอันเลือดมัน ยังโหจิ้มออกอยู่นั่นตักเลยเปลี่ยนเหมือนจะหนังตีนอนอันเป็นอุตุอันอัมมดเสนั่นแล
ดีนังกาอันมันนังหิวนั่นก็ตักเลยเป็นอันอมดเสอเหมือนเจ้านังในทางอันมันอมดเสอโดยอุตุอมดเสอนั่นก็อันตื้อถูกเครื่องเปิงเจ้านั่นก็ตักเลยเป็นอันอมดเสอมันตักเลยสักลอยโคนุงมันแลอาบน้ำเป็นอันอมดเสอโดยถึงฮอดขิงหกคำมียิ่งอันมีนั่นโปตังอันโหจึงมันหายเย้าจึงมันตักเลยโหจึงมันหายเย้านั่นจึงมันตักเลยอาบน้ำเที่ยง7 วันเย้าจังตักบดใส่วันอาทามานั่นมันตักเลยเอานกตู2 ตัวอันนั้นก็กาเกอ่อน2 ตัวมากตียิดโปรหิกกาหิมพักตูเจ้าตีจูตีตุมปริกษัตยิดโปรหินนั้นตักเลยเอาเจ้านั้นปุกจ่อปุนยิดอันผีอเปียตัวหนึ่งปุนยิดอันจุดไพ่ตัวหนึ่งเลยเฮ็ดตั้งอันผีอเปียกติภายนาทาวราพระปุนเมยิงนั่นก็เปิดตั้งอันมันเป็นตั้งอันโหจึมออกอันอมดเสอนั่นนั่นแหละสุดจักเลยให้คนมิวอิสราเอลตั้งหลายกลางหลอดตั้งอันอมดเสอปุนลองนั่งคือเขาจักไรตายกันเนอตั้งอันเขาอมดเสออยู่เนอเมื่อวันอันเขาให้ซุ่มเถงกับเก่าอันมีอยู่กันเนอเขานั่นกูเกิกนั่นอันนั้นจำเป็นตราปุนก็อันเปลี่ยนตั้งอันโหจึมออกก็อันน้ำสุกมันออกแลมันหอดถึงตั้งอันกูเกิกมียิ่งอันเปลี่ยนอุตุตั้งอันอมดเสอก้นใจคนยิงอันมีตั้งอันโหจึมออกอีกตั้งคนใจอันเฮ็ดตั้งอันนอนรวยกันตั้งคนยิงอันอมดเสอนั่นจึงนั่นว่าหนังในตะว่าหนังในแก้มอันเฮ็ดวัดกันนั้นลง16โหขอวันอันผีอเปียดกันนั้นอ่อน1 ถึง 34ลื่นเสลูกใจอารด2ก็ไล่ตายในมืออันเขาปุกจ่อยิดกดีภายหน้าทาราพระนั่นแลทาราพระมีอมิ่งตีโมสีอันทาราพระมีอมิ่งตีโมสีแลว่านั่นจำลองหนังคือปีไอมาอารมณ์ตักเข้ากันในฐานะที่มดจังที่ในพากังกดีภายหน้าปลังที่อันผีอเปียดอันต่างใส่กันเนอตึกนั่นแหละกลางหลอดตั้งพีตั้งตายจึงสังรัดไว้ตีมันตะลองมันจำเกาตักทางสร้างมากันเนอหมากกุมกันเนอปลังตีผีอเปียดนั่นอารมณ์ตักเลยเข้ากันในฐานะตีมดจังเจ้าเจ้าหนังคือว่าในจำตักเลยป้าเอาวูปออันสักหนุ่มนั่นปุนยิดอันผีอเปียดตัวหนึ่งอีกตั้งโซปอปุนยิดอันจุดไพ่ตัวหนึ่งมันตักเลยนุ่งสือปิกเคียวอันมดจังอีกตั้งโกนปิกเคียวเลยฮัดสายแอลปิกเคียวสีเขียนโหปิกเคียวก็ตักเลยเขียนก็เปิดโคนนุ่งตั้งไหมนั่นมดจังเลยมันตักเลยอาบน้ำเสียเย้านุ่งไหมมันตักเลยขามเอาปีปออ่อน2 ตัวปุนยิดอันเพียเปียดอีกดังโซปอตัวหนึ่งปุนยิดอันจุดไฟกันนั่งมือบริษัทคนมิวอิสราเอลตั้งหลายอารอนตักเลยปุกโจโวยิดอันเพียเปียดอันจับเสียงกันตั้งมันนั่นแหละเฮ็ดตั้งอันเพียเปียดปุนมันอีกตั้งปุนกุนเฮินกุนยีมันปี2 ตัวนั่นก็มันตักเลยเอาแลสักกับกติภายหน้าทาราพระกะหิมพักดูซุ่มเถงเจ้าตีจูตีตุมบริษัทนั่นอารอนตักเลยตกลิกจากก๊อกตีเป้2 ตัวนั่นลิกจากก๊อกบนทาราพระอันหนึ่งลิกจากก๊อกบนตั้งอันเอากว่า
เปียดนั่นอันหนึ่งอารมณ์ตักเลยเอาเป้อันลิกจากกอกตกปุนทารพระตกนั่นมาแหล่ปุกโจยิดอันเพียเปียดไปกาเป้อันลิกจากกอกตกปุนตั้งอันเอากว่าเปียดนั่นจึงตักเลยเฮออาศักลิบอยู่เสเลเอาสักกับกติภายนาทารพระให้เลยฮิตตั้งอันเพียเปียดกันเนือมันอีกตั้งให้เลยปล่อยเจ้ยมันกว่ากติเนื้อเถินตั้งอันเอากว่าเปียดนั่นอารอนตักเลยเอาวูยีดอันเพียเปียดอันจับเสียงกันตั้งมันนั่นมาเสเลฮิตตั้งอันเพียเปียดบุญมันอีกตั้งกุนเฮินกุนเยมันเดเอาโวยิดอันเพียเปียดอันจับเสียงกันตั้งมันนั่นตายมันตักเลยยิบเอาหลังปั้นอันเต็มไว้ดังฐานไพ่อันเอากันเนยยิดปลังกติภายนาทาวรพระใส่ไว้นั่นและเอามุนนำสาความอันอ่อนลีพองลีนั่นให้เต็มไว้เต็มมือมันเสียเลยเอากว่ากติภายกติเนอพากังมันนั่นลองหนังหือไอควันนำสารนั่นตักเลยโฮมปลังตีเพียเปียดอันมีกันเนอเครื่องอันขำศักดิ์สิทธิ์นั่นให้มันเลยกลางหลอดตั้งอันตายจึงตักเลยเอานำสารนั่นต่างใส่กันเนอไพกติภายนาทารพระมันตักเลยเอาเลือดวูนั่นกำพองเลยเอาตั้งนิ้วจี้มันเอาเพชรใส่กันเนื้อปลังตีเพียเปียดนั่นกติภายนาวันออกมันกติภายนาปลังตีเพียเปียดนั่นก็มันตักเลยเอาตั้งนิ้วจี้เอาเลือดเพชรใส่เจ็ดบอกลื่นนั่นมันตักเลยเอาเป้ยิดอันเพียเปียดอันจับแสงกันตั้งกวนตั้งหลายนั่นตายเลยเอาเลือดนั่นมากติภายนาภายกติเนอพากังเสียเอาเลือดนั่นเฮ็ดเหมือนเจ้าหนังอันเอาเลือดโวเฮ็ดนั่นเลยเพชรใส่กันเนอยิดปลังดีผีอเปียดอีกตั้งกติภายนายิดปลังดีผีอเปียดนั่นก็ปือตั้งอันอัมมุดใส่คนมิวอิสราเอลตั้งหลายเจ้านั่นอีกตั้งก็ปือตั้งอันเอาพิษตั้งเขาพิษเปิงตั้งเขาพิษเปิงปุ้นหรือเจ้านั่นอันเปลี่ยนอเปียดเขากูเจอกูเปิงนั่นเลยตักเลยเฮ็ดตั้งอันเพียอเปียดปุนฐานะตีมดจังเจ้าปุนซุ่มเถงเจ้าตีจู้ตีจุมบริษัทอันไรอยู่เลยกันตั้งเขากันเนอกลางตั้งอ่ำมดใส่เขานั่นก็ตักเลยเฮ็ดเมื่อเจ้าหนังนั่นเมื่ออันมันเข้าเลยให้เลยเฮ็ดตั้งอันเพียอเปียดกันในฐานะตีมดจังเจ้านั่นจึงส่วนมันไปเลยเฮ็ดตั้งอันเพียเปียดปุนมันตั้งปุนกุนฮืนกุนเยมันอีกตั้งบริษัทอิสราเอลตั้งสิ่งตั้งหลงเย้าได้ออกกว่านั่นจึงผู้เลยอำไรอยู่กันในซุ่มเถงเจ้าตีจู้ตีตุนบริษัทนั่นสิโกนลื่นนั่นมันตักเลยออกจูยิดปลังอันมีกติภายนาทารพระนั่นให้เลยเฮ็ดยิดอันเพียเปียดปุนยิดปลังนั่นแหละเอาเลือดวูบเลือดเป้กำพองใส่กะติเขาเหลี่ยมยิดปลังอันมีเล็บหอบจอมหิมมันนั่นกะเนยยิดปลังนั่นก็มันจักเลยเอานิ้วจี้มันเอาเลือดนั่นกำพองเพชรใส่เจ็ดบอกให้มุดใส่แลให้มุดจังเสกันในตั้งอันมุดใส่คนมิวอิสราเอลตั้งหลายเจ้านั่นมันเฮ็ดตั้งอันเพียเปียดปุนฐานะที่มุดจังเจ้าปุนซุ่มเถงเจ้าที่จุบีจุมบริษัทปุนยิดปลังเจ้านั่นเย้าโตเจ้าหนังนั้นเสียมันตักเลยเอาปีอันสักลิบอยู่นั่นมาอารมณ์ตักเลยเอามือมันสอนควางต่างใส่กันเนอโฮเปอันสักลิบอยู่นั่นแลผุยออกในเปียตุสเรกคนมิวอิสราเอลตั้งหลายอีกตั้งอันเขาพิษเป
ปิงป้วนหรือเจ้านั่นอันเป็นอเปียดเขากูเจอกูเปิงกามีนั่นแลเอาตังใส่กันเนอโหเป้นั่นเสียเอาตังก็อันถูกอับนั่นเอาบ่อยเปียดกันเนอเถินกะตีเถินเอาเป้นั่นจักเลยเอาติสเรอเปียดเขากามีนั่นกว่ากะตีอันก้นอำอยู่นั่นก็นั่นจักเลยเอาเป้นั่นปล่อยเปียดกะตีเถินกำนั่นอารมณ์จักเลยเขากันเนอซุ่มเถงเจ้าตีจืดตีตุ่มบริษัทแลถอดโคปิกโชอันมันนุงมืออันมันเข้ากันในฐานะดีมดจากเจ้านั่นแลไว้กะตีนั่นมันจักเลยอาบน้ำกันในฐานะดีมดจังเจ้าแลนุงโคนุงมันเสียวซ้ำออกมาแลปุกจ่อยิดอันจุดไพ่อันจับแสงกันตั้งก้นตั้งหลายแลเฮ็ดตั้งอันเพียเปียดปุนมันอีกตั้งปุนก้นตั้งหลายก้อนไข่ก้อนกว่าก้อนไข่ก้อนมันตูยิดอันเพียเปียดนั่นจึงมันตักเลยเอาจุดไพ่กันเนื้อยิดพลังก้อนเอาเป้กว่าเปียดนั่นก็ตักเลยสัก100 โคหนุ่งมันสีอาบน้ำลื่นนั่นมันจังตักเลยเข้ากันเนื้อตับโวยิดพลังอันเพียเปียดอีกจังเป้ยิดอันเพียเปียดอันเอาเลือดเขาสร้างเข้ากันเนื้อเขาไฮไลท์เฮ็ดตั้งอันเพียเปียดกันในฐานะดีมดจังเจ้านั่นจึงมุจังเจ้าเย้านั่นจึงนั่นจึงตักเลยเอาออกกันในนอกตับเลยเอาหนังมันจึงนั่นเอาหนังมันเนื้อมันขี้หนุ่มมันจุดไผ่สีก็อันเอาจุดไผ่นั่นก็ตักเลยสัก100 โคหนุ่งมันเลยอาบน้ำสีหรือนั่นมันจังตักเลยเข้ากันในตับอันเป็นปิ้งยับเจ้าตีสูตาเสอันทัดจำในวันอันเปลี่ยนเลือนสัทมะ10 วันนั่นกวนมิวสูตรเสียมว่ากวนต่างตื้อต่างคืออันส่วนปึงอยู่กันในสูเสียมว่าจักเลยอ่อนกันกำจ้างแก่นแข็งอยู่เสเลยไรเฮ็ดตั้งเฮ็ดลาลองมันจำในวันนั้นยิดบรหิกจักเลยเฮ็ดตั้งอันเพียเปียดให้สุเลยมดใส่สุจักเลยกลางหลอดตั้งอเปียดกามีกะตีภายนาทาราพระวันนั้นจักเลยเป็นวันกำศีลตีสูที่อันสุจักเลยอยู่นิ่มลีเลยกำจ้างแก่นแข็งนั่นเป็นปิ้งเงียบตราตาสีก่อนคำเอาพิกซิกอีกตั้งอารายิดบรหิกให้ไล่ปองเฮ็ดอมุยิดบรหิกในอาราโปมันนั่นจักเลยเฮ็ดตั้งอันเพียเปียดนั่นมันนั่นจักเลยนุ่งโคนุ่งปิกช่ออันว่าโคนุ่งอันมดจังนั่นเลยเฮ็ดตั้งอันเพียเปียดปุนฐานะดีมดจังเจ้าเฮ็ดตั้งอันเพียเปียดปุนซุ่มเถงเจ้าดีจุดีจุมบริษัทอีกตั้งปุนยิดพลังเฮ็ดตั้งอันเพียเปียดปุนยิดบรหิกตั้งหลายอีกตั้งปุนบริษัทตั้งสิ่งตั้งลงที่นั่นอันไหนจำเป็นปิ้งยับเจ้าดีสูตาเสียมทัดให้ละเฮ็ดตั้งอันเพียเปียดกวนมิวอิสราตั้งหลายกว่าเปืออเปียดเขากามีนั่นเยปีเยปอกว่าหนังในมันก็เฮ็ดจอมกันหนังอันถาวรพระสังรัดไว้ตีโมสีนั่นยามอันเฮ็ดวัดกันนั้นลง17หัวข้ออำไลกินเลือดกันนั้นอ่อน1ต่อถึง16ถาวรพระสัมมีอมิงตีโมสีเลวาจำสังลัดที่อารองตั้งลูกใจมันตั้งหลายอีกตั้งกุนมิวอิสราเอลตั้งสิ่งตั้งลงนั่นเลวาปิ้งหยับอันถาวรพระปิ้งหยับไว้จำพวกกุนมิวอิสราเอลสิกนเอาโซเป้โวตายกันในตับอำนั้นเอาตายกันนอกตับเลยยังเอามากะดีพักตูซุ่มเถงเจ้าดีจุดีดมบริษัทให้ไลเฮ็ดตั้งปุกโจดีทาวรพระในดีภายนาซุ่มเถงเจ้าทาวรพระนั่นจึงจักไลมัดอเปียดเลือดมีดีก้อนนั่นก้อนนั่นถอกเลือดเปียด
ก็นั่นจึงจักเลยคำด้านเปรียบเทียบสีกันนางมิวจื้อคือมันออกนังคือก้นมิวอิสราเอลตั้งหลายจักเลยเอายิดตั้งปุกจออันเขาปุกจอกะดีเถินนั่นมาจูยิดโปรเฮกที่ชาวพระในที่ภายนาซุ่มเทงเจ้าที่จู้ที่จมเบรกสัตนั่นแหละปุกจอยิดมิกษายาที่ชาวพระจึงไล่จียังเจนังนั้นออยิดโปรเฮกนั่นจักเลยเอาเลือดตัวยิดอันนั่นเพียดใส่กันเนอยิดปลังชาวพระอันมีกระหิมพักดูซุ่มเทงเจ้าที่จู้ที่จมเบรกสัตเลยเอาก้อนไข่มันก่อนไข่ก่อนมันจุดไพ่ปุ่นตั้งอันหอมอันห้อยดีทาวราพระอเขานั่นกำเลื่อนอำไรพวกจอกะดีผีให้ตั้งหลายเหมือนเจ้าหนังอันพิดเบิงมาเย้าก่อนตั้งนั้นอันในจำเป็นปิ้งเงียบเจ้าตาสีตีโจลูกปานลานสู่สิบตามนั่นว่าหนังในตะเมื่อสังลาติเขานั่นเลยว่าคนมิวจื้อคืออิสราเอลเสียมว่าคนต่างจื้อต่างคืออันส่วนเปิงอยู่กันในสู่เสียมว่าปอสีก็สีคนปุกโจจ้าจิมยิดอันจุดไพ่เลยยิดต่างจื้อต่างอันสีจื้อสีเปิงนั่นเลยยังเอามากะดีพักดูซุ่มเถงเจ้าดีจู้ดีจมบริษัทให้เลยปุกโจดีทาวราพระจึงก็นั่นตักเลยคำตั้งอันเปรียบเทียบเสกันเอามิวจื้อคือมันว่าหนังในตะคนมิวจื้อคืออิสราเอลเสียมว่าคนต่างจื้อต่างคืออันซอนปึงอยู่กันเอาสู่เสียมว่าปอสีก็สีคนกินเลือดสีมิวจึงก็ตักไหวนาเป็ดสีก็อันกินเลือดนั่นแหละเปรมันเป็ดเสกันเอามิวจื้อคือมันลองมันจำอสักตัวขันตาที่อยู่กะดีเลือดเลือดนั่นจึงก็ปันติสูกันเนยยิดปลังให้เลยผีอเปียดวิ่งเงินสูนั่นเย้าเลือดจำเป็นรองตั้งอันผีอเปียดก็เปืออันเป็นอสักเปิดในแลก็มีอมิงตีก้นมิวอิสราเอลตั้งหลายเลยว่ากันเนยสูผู้เลาอำไรกินเลือดก้นต่างเจอต่างคืออันส่วนปึงอยู่กันเนยสูนั่นก็อำไรกินเลือดว่าหนังในคนมีชื่อคืออิสราเอลเสียมว่าคนต่างชื่อต่างคืออันส่วนปึงอยู่กันนะสูเสียมว่าปอสิก็สิคนเฮ็ดมูเซเลที่ไรตัวสัตว์อันนั้นก็นกปนอันตักกินจึงมันตักไรถอกเลือดมันเปียดสิเลเอาลิ้นห่มไว้สีลองมันจำเลือดเปลี่ยนอสักตัวขันตะตั้งสิ่งตั้งลงเลือดเปลี่ยนอันเดียวกันตั้งอสักเพื่อในแลเก่ามีอมิงที่คนมิวอิสราเอลตั้งหลายได้ว่าซุ่มไล่กินเลือดตัวขันตะเสียเจอเสียเปิงว่าหนังในก็เพื่ออันอสักตัวขันตะตั้งหลายที่อยู่กันน่าเลือดเลยก็อันกินนั่นจำจักไรคำด่าอันเปรียบเทียบสีคนมิวจื้อคืออิสราเอลเสียมว่าคนต่างจื้อต่างคืออันส่วนปึงอยู่กันในสู่เสียมว่าพ่อสีก็สีคนกินเนื้อตัวอันตายห้างมันอันนั้นตัวตายอันตัวให้ครบตายนั่นจึงมันจักไรสักรอยโคมนุ่งมันเดอาบน้ำเปลี่ยนอันอมดใส่ดอกถึงฮอดขิงหกคำลื่นนั่นมันมีตั้งอันมดใส่ปอสักร้อยโคนุงอาบน้ำจึงมันจักเลยขำเปียดมันว่าหนังในเตรียมอันเฮ็ดวัดกันนั้นลง18หัวข้อกามะศึกสำกันแมนตรากันนั้น1ต่อถึง30ทาวราพระสมีอมิงดีโมสีเลว่าจำสังลัดไว้ดีก้นมิวอิสราเอลตั้งหลายเลยว่าเขาเป็นทาวราพระเป็นเจ้าสู่อำไรกำจ้างจอมหนังตั้งกำตั้งแก้มตั้งแก้งเมืองอีแก็บตุอันสู่อยู่มาเยาวนั่นสู่อำไรกำจ้างจอมหนังตั้งกำตั้งแก้งเมืองขานันอันเก่าตักเอาสู่กว่าสงนั่น
กะดีเส้นตั้งปิญญาตราเขานั่นก็สวมไรกว่าไรจอมสุจักไรกำจ้างตั้งอันเก่าจีอย่างไว้จื้อนั่นแหละเป้าเฮ็ดให้ไรจอมเส้นตั้งปิญญาตราเก่านั่นออเพื่อในแรกจักไรเป้ากำเป้าจอมปิญญาเก่าอีกตั้งอันเก่าจีอย่างไว้จื้อนั่นออก็อันกำจ้างตั้งกำตั้งจ้างนั่นก็เปือตั้งอันตั้งกำตั้งจ้างนั่นแหละสักตัดลิบออเก่าเป็นทาวราพระออผู้ไรก็เตรียมไรสุดจับสุดจูดีก็อันเป็นพี่น้องเจอคือมันนั่นเสียเลยเฮ็ดกามะศึกษากันตั้งมันนั่นก็เป็นทาวราพระออมาอำไรเฮ็ดตั้งอันดูหลายปอมาอำไรเฮ็ดกามะศึกษากันตั้งก็อันเป็นเมมานั่นก็เปือเป็นเมมาแลมาอำไรเฮ็ดตั้งอันกามะศึกษากันตั้งมันเมื่อจักอำไรเฮ็ดตั้งอันกามะศึกษากันตั้งเมปอมาเป็นตั้งอันดูหลายปอมามาอำไรเฮ็ดกามะศึกษากันตั้งปีนางมาน้องยิงมาอันเป็นลูกยิงปอมาอำนั้นลูกยิงแม่มาอันเกิดเด้งมาขึ้นเดียวอำนั้นอันเกิดเด้งต่างตีนั่นเมื่ออำไรเฮ็ดกามะตั้งอันศึกษากันตั้งหลานยิงมาอันเป็นลูกยิงลูกใจมาอำนั้นอันเป็นลูกยิงลูกใจมานั่นเป็นตั้งอันฮอดถึงตั้งอันรูหลายออเมื่ออำไรเฮ็ดกามะตั้งอันศึกษาโดยกันตั้งลูกยิงแม่10อันเป็นปอเหลวกันตั้งมานั่นมันเป็นน้องยิงมาอเมื่ออำไรเฮ็ดตั้งอันกามะศึกษากันตั้งปีนางน้องยิงปอมานั่นเป็นพี่น้องออกปอมาเมื่ออำไรเฮ็ดกามะตั้งอันศึกษากันตั้งปีนางน้องยิงแม่มานั่นเป็นพี่น้องออกแม่มาเมื่ออำไรเฮ็ดกามะตั้งอันศึกษากันตั้งปีใจน้องใจปอมานั่นเมื่ออำไรสุดจับสุดจูดีแม่มันเป็นแม่ป้าแม่อาเมื่ออำไรเฮ็ดกามะตั้งอันศึกษากันตั้งลูกเป้าเมื่อนั่นมันเป็นเมลูกใจเมื่ออำไรเฮ็ดกามะตั้งอันศึกษากันตั้งเมปีใจน้องใจเมื่อนั่นเป็นตั้งอันดูหลายปีใจน้องใจเมื่อนั่นเมื่ออำไรเฮ็ดกามะตั้งอันศึกษากันตั้งเมยิงก็หนึ่งอีกตั้งลูกยิงมันเมื่ออำไรเฮ็ดกามะศึกษากันตั้งลูกยิงลูกใจมันอำนั้นก็กะตีก้นยิงลูกยิงกะตีลูกยิงมันนั่นเป็นพี่น้องออกเมยิงนั่นเป็นรองตั้งอันอำตราในมืออันเมมายังอสักลิบอยู่นั่นมาจักอำไรซิมเอาน้องยิงมันให้ไรเฮ็ดตั้งอันกามะศึกษากันโดยกันตั้งมันมาจักอำไรเฮ็ดกามะศึกษากันตั้งเมยิงยังตึกอำมดใส่กระปืออุตุมันมาอยู่นั่นมาจักอำไรกามะศึกษากันโดยกันตั้งแม่เปิ้นให้ตัวเจ้าเก่าได้กูเกิดเมื่ออำไรเอาลูกล้างชื่อคือมาสิก้นปันให้เขาไล่คำตั้งอันเอาไล่ปุกจอที่ชาวราพระที่เจ้าพระมูหลอกนั่นเมื่ออำไรเอานามาจือเซงพระเป็นเจ้าเมื่อชาตกดีเตียมก็เป็นชาวราพระเมื่ออำไรนอนด้วยกันตั้งคนใจเหมือนเจ้าหนังอันนอนด้วยกันตั้งมียิ่งนั่นเป็นรองตั้งอันลีห่างเอ็ดเศษเมื่ออำไรกามะศึกษากันตั้งจะเล็กสันอันดูเจ้าเก่าไลกูเกิดมียิ่งก็อำไรอยู่กะตีภายนาจะเล็กสันสิเลยอะไรขำตั้งอันเฮ็ด
กามาศึกษากันตั้งตัวเจ้าเก่าเป็นตั้งอันลีหังเอ็ดเสร็จตัวเจ้าเก่าอำไรเอาลองตั้งจื้อไหนสิแลให้ตัวเจ้าเก่าโกเกือบก้นเมียวอันเก่าหอออกเปียดสีกะทิภายหน้าสู่ฉะนั้นเฮ็ดลองตั้งจื้อไหนตั้งสิ่งตั้งลงแลกูเกือบกูเมียวเมืองเขาก็กูเกือบเปิ้นในแลเก่าตักปันตามก็เปืออเปียดอันอัมตรานั่นที่เมืองนั่นแลเมืองนั่นตักต้นหักก้นตั้งหลายออกเป็ดสู่จำตักไหลไปกำไปจอมปิ้งหยับตราเก่าอีกตั้งอันเก่าจีอย่างไว้เจอนั่นลองหนังหือเมืองนั่นตักอำไรต้นหักสู่ออกเป็ดเนื้อมืออันสู่ให้มันกูเกิกนั่นเหมือนจะหนังอันต้นหักคนมิวอันมีรองตั้งมีอันตั้งสู่ออกเป็ดนั่นเจงคนมิวตัวเจ้าเก่าเสียมว่าคนต่างชื่อต่างคืออันส่วนปึงอยู่ก็น่าสู่เสียมว่าอำไรเฮ็ดรองตั้งอันลีหังเอ็ดเสร็จจะหนังนั้นคนเมืองอันมีอ่อนตั้งสู่ฉะนั้นเฮ็ดลองตั้งอันลีหังเอ็ดเสร็จตั้งสิ่งตั้งลงฉะนั้นแหละเมืองเขามีตั้งอันโกเกิกก็อันเฮ็ดลองตั้งอันลีหังเอ็ดเสร็จฉะนั้นจำจักเลยคำตั้งอันเปรียบเลยเปรียบเสกันเนมิวที่คือมันเพิ่นในแลลองหนังหูสู่ตักอำจอมทงพิงอันลีหังเอ็ดเสร็จอันยำไหลเฮ็ดมาเยาเมื่ออันตั้งสู่เจอนั่นสิแลเฮ็ดให้ตัวเจ้าเก่ากูเกิกนั่นจริงจักเลยไปกำไปจอมปิ้งหยับตราเก่าเขาเป็นทาราพระพระเป็นเจ้าสู่ว่าหนังในตะว่าหนังในจามอันเฮ็ดวัดกะนานลง19โหขอปิ้งหยับกูเมียวกะนานอ่อน1ต่อถึง37ทาราพระสัมมีอมิ่งดีโมสีเลวาจำสังรัดไว้ดีบริษัทคนเมียวอิสราเอลนั่นเลวาก็เปออันเก่าทาราพระเป็นเจ้าสู่มดจังเลสู่ก็ตักไหลมีตั้งอันมดจังสู่กูก้นตักไหลออดกันโยสีโกยำปอเมสู่วันกำเซ็นเก่าตั้งหลายก็สู่ตักไหลอ่อนกันเป้สู่อำไรเวกว่าแลสุดจับสุดจูดียุคทุสร้างทุสู่อำไรซ่อนหล่อเฮ็ดพระปุนสู่เขาเป็นทาราพระเป็นเจ้าสู่โปสู่ปุกจ่อยิดไม่สหายะดีทาราพระเจงสู่ตักไหลปุกจ่อให้ถูกเจอแม่นใจมันเจ้าตักไหลกินเนื้อวันอันปุกจ่ออีกตั้งเนื้อวันมือผูกนั่นปอกกึดยันเสอีต่อถึงฮอดวันตาติยะจึงตักเลยเอาจุดไพ่เปียดเสในวันตาติยานั่นปอกกินเสอีจึงเป็นอันลีหังเอ็ดเสร็จอำถูกใจแม่นใจมันเจ้าก็อันกินนั่นก็เปิมันแค่เปิงเครื่องเปิงอันมดจังทาราพระโลกที่เต็มแลมันตักเลยขำอเปียดตูเจ้าเก่าก็นั่นตักเลยขำตั้งอันเปียดเสกันเนอมิวชื่อคือมันมืออันสู่ปัดเขาอันออกกว่ากะดีลีนสู่นั่นจึงมือตักไล่ปัดกะดีจอกหน้าเจ๋งหน้าตั้งหลายมดเซ็งเมื่ออำไรขึ้นเลเก็บเอาซิมเอาอันตกอันหงกะดีอันซิมเอานั่นอันเย้านั่นส่วนหมักจะเป็นมากกว่ามือตักอำไรขึ้นเสซิมเอาหมักมันมดเซ็งเมื่ออำไรเก็บไล่เอาหมักอันตกอันหงนั่นหมักเจ้านั่นจึงมือตักไล่ให้กึดยันไว้ปนกนอยากกนผ่านตังแขกอาการตุเกาในเป็นทาราพระเป็นเจ้าสู่
สู่อำไลลักเอาอุกจ่าเปิ้นอำไลเปียดเหรียญอำไลเปียดเลยเหรียญเปิ้นก็หนึ่งเลยก็หนึ่งอำไลลัดความมู่สาต่อกันยังจือเจอเลยสู่อำไลเอานามาจือเสียงเก่าเฮ็ดทั้งอันกินอันว่าอำไลเอานามาจือเสียงพระเป็นเจ้าเมาชาตกตีเตี่ยมเจ้าหนังนั้นก็เป็นทาวรพระอุกจากโคเลงก็อันจับเสียงกันตั้งเมานั่นจึงเมื่ออำไลเฮ็ดอันตราสีเลซิมเอาอำไลเฮ็ดเป้เฮ็ดหนังสีเลหิมเอากาจังกางาอันก้นกินก้นจังก้นงาถูกเลยคำเอานั่นอำไลมีไว้อยู่กันเนื้อมือตั้งขึ้นโดดถึงหอดเขียงกลางเนื้อมืออำไลกินไรหลาก้นหูนกเมื่ออำไลเอาอันดักเตอร์เมียนเลร่มนั่นไว้กะดีภายหน้าก้นตาหมดเมื่ออำไลโกเฮพระเป็นเจ้าเมื่อเมื่อจักเลยโกเฮพระเป็นเจ้าเมื่อก็เป็นทาวรพระสวมและจอมอันตรานั่นเสแลจีอย่างในมูอันทบตรานั่นอำไลจองปังลูนาก็อันอยากอันผ่านนั่นอำไลถอกอำไลถอกเลยนาก็อันอย่าอันลงนั่นตักเลยจีอย่างจอมหนังตราที่ก้นอันจับแสงกันดังเมื่อนั่นเมื่ออำไลเป็นก็อันจังค่าจือขายเสียงนั่นสิแลกว่ามากันเนอคนมีเมื่อดังหลายอำไลแก้มไลปองให้ก็อันจับแสงกันดังเมื่อนั่นเลยตายเขาเป็นทาวรพระเมื่ออำไลมีเจออันหม่มทั้งพิธีพี่น้องเมื่อไว้อำไลฮับเอาป้าเอาอาเปียดก็อันจับแสงกันดังเมื่อนั่นเลยตักเลยสั่งสอนสุ่งมาปันมันแมนพอคนจื้อคือเหลียวกันตั้งมาพิดเปิงมาจึงเมื่อไรขึ้นตอบเตียนปันเปียดีมันไรไว้ตั้งพิดมันเนื้อเจอควันจับแสงกันตั้งมือนั่นถึงมือตักเลยหักเหมือนจะหนังตูเจ้าเก่านั่นก็เป็นทาวรพระสุดักเลยเปิดปิ้งยับตราเก่ามือจักอำไลเฮาจะได้สานมาอันมิวเปียกเปิงกันนั่นไลขึ้นกันวางกันอำไลเอาจื้อพันอันเปียกเปิงกันนั่นหวานปืนเลยกันเนอให้มานามาอำไลนุ่งโคอันเอาจื้อมิวรอกันสิเลดอเฮ็ดนั่นโปเสโคเสกวนนอนเลยกันตั้งคาเมยิงอันเปิดหมายไว้อันไปถุดไปรอดนั่นจึงสองขาตักไหลคำตามอเปียดเปื่ออันมันเป็นคาอันไปถุดไปรอดนั่นเลยสองขาตักไหลรอดสีตั้งอันเอาตายกวนใจนั่นตักไหลเอายิดอันผีตู้เสรกอันเป็นสู้ปอตัวหนึ่งมากะจีชาวราพระไก่เห็นพักดูซุ่มเทงเจ้าตีจู้ตีจุมบริษัทยิดโปรหิกทักเลยเอาโซปอยิดอันเพียตุเสกนั่นเฮ็ดตั้งอันเพียเปียดปุ่นอันมันเฮ็ดนั่นปุ่นมันกะดีภายนาทาวรพระมันนั่นตักหอดถึงตั้งอันหลอดอเปียดอันมันเฮ็ดนั่นเมื่ออันสู่หอดถึงกะดีเมืองนั่นแลพวกซอมตนอันลีกินลีคบกูจื้อกูปงเย้านั่นจึงจักเลยหมักเจ้านั่นเป็นเจ้าหนังตั้งอันถือหิม3 ปีเต็มจักเลยเป็นเจ้าหนังตั้งอันถือหิมนั่นที่สู่อำไลกินหมักเจ้านั่นในปีจะตุกท่านั่นหมักกามีนั่นจึงจักเลยหมดจังเลยเปลี่ยนปุ่นอันทักยองโยกีจูทาวรพระในปีเปลี่ยนจมะนั่นทักเลยกินหมักเจ้านั้นบ่เฮ็ดเจ้านั้นจึงโดนเจ้านั้นยีเขียนทัก
จักหมักหนาออก็เป็นเท้ารับพระเป็นเจ้าสู่อสู่อำไรกินเนื้ออันป้าเลือดสู่อำไรปองไรเฮ็ดตั้งจังตั้งหมออันอำเดียมงามนั่นสู่อำไรรู้ไรตุ้ยปีต่างกาลาสู่อำไรทาคนโหสู่เลพอบกะดีหิมก็โหสู่เฮ็ดไรมันมุนไว้โหนดกลางก็สู่อำไรทาเฮ็ดให้มันมุนไว้ก็เปิดก้นตายและสวมไรถือไรพันเนื้อสู่หนังสู่อำไรซ้ำมึกตีตูสู่ก็เป็นเท้ารับพระออมาอำไรเอาลูกยิงมาชาตกดีเตรียมให้ได้เป็นแม่หมอกยาโปเฮ็ดจังนั้นจึงตั้งวันตั้งเมืองตักวันกันจอมมีทงอันอัมตราแลเตรียมไว้ดังลองตั้งอันอัมตราอสู่ตักไหลเปิ้กำไปจอมวันกำเส้นเก่าตั้งหลายแลโยสีกูยำฐานาตที่มุดจังเก่าเขาเป็นทารพระสวมไรเวกว่าแลสุดจับสุดจูกดีเขาเจออันผีเขานั่นอีกตั้งเขาเจออันเฮ็ดเพื่อนั่นสวมไรซอกไรหาเขานั่นไรให้ดูสู่ไรกูไรเกิกเขาเป็นทารพระเป็นเจ้าสู่อมาตักไรลูกจุกดีภายนาก็อันคนโหหอกนั่นออกมาตักไรอยู่สีกูยำนาก็อันสักเหี่ยวนั่นออกมาจากไรกูเลยเหพระเป็นเจ้ามาเขาเป็นทารพระบ่แขกส่วนเปิงอยู่กันเนเมืองมาจึงอำไรนิกจักเงี้ยเซมันแขกอันอยู่เลยกันตั้งมานั่นตักไรเปลี่ยนเจ้าหนังก้นเมียวอันเปลี่ยนเจ้าคือเหลียวกันตั้งมานั่นดีมามาตักไรหักมันเหมือนเจ้าหนังดูเจ้าเก่าลองมันจำสู่ไรเป็นแขกกันในเมืองเก็บตู้ไม้เยาก็เป็นทารพระเป็นเจ้าสู่บ่สู่บ่อำไรจอมอันตราสิไรเฮ็ดอมุอันทบตรานั่นอีกดังในลองตั้งอันแตกอันคืบลองตั้งอันจางอันหิวลองตั้งอันตรงอันกวาดนั่นสู่ตักไรยิบลายซุงยาจูย่อยอันหมานอันเมียนลูกขันอันหมานอันเมียนเอผาอันหมานอันเมียนฮีนาอันหมานอันเมียนซึ่งนั่นก็เป็นทารพระเป็นเจ้าสู่อันนกเอาสู่ออกเสกันในเมืองเก็บตุมานั่นสู่จักไรไปกำไปจอมปิ้งหยับตราเก่าอีกตั้งอันเก่าจีอย่างไว้ตั้งสิ่งตั้งลงนั่นก็เป็นทารพระว่าหนังในตะว่าหนังในแก้มอันเฮ็ดวัดกันนั้นลงสาวหูคอต่ำเปียดกันนั้น1ต่อถึง27ทารพระสมีอมิงดิโมสีเลวาจำมือสังรัดที่กุนมิวอิสราเอลตั้งหลายเลวากุนมิวอิสราเอลเสียมว่ากุนต่างชื่อต่างคืออันซอนปึงอยู่กะดีกุนมิวอิสราเอลชื่อนั่นเสียมว่าก็อันเอาลุกล้างชื่อคือมันสกับดีพระหมู่หลอกนั่นจักไรขามตั้งอันเอาตายอามันขันเปลี่ยนกุนวันกุนเมืองตั้งหลายจักไรอ่อนกันเอามาเห็นถึงมันก็เปิดอันมันนั่นให้ฐานะดีมดจังเกากูเกิกอยู่เอานามาจะเสียงเกาอันมดจังนั่นชาตกที่เตรียมอยู่สิเลเอาลูกล้างจะคือมันสกับดีพระมุหลอกนั่นแหละเอาเกาตักไหวหน้าเกาเปียดมันสิเลเปมันเปียดสิกันนะมิวจะคือมันโปกุนวันกุนเมืองตั้งหลายเฮ็ดตั้งอันกังตาเขาไว้ทีก็อันเอาลูกล้างจะคือมันสกับดีพระมูหลอกนั่นแหละเอามันตายจึงเขาตักไว้หน้าเขาเปียดเสก็อันอยู่เจอหนังนั้นอีกตั้ง
กวนเฮือนกวนยีมันตั้งหลายแลเอาก็นั่นอีกตั้งเขาเจออันจอมมันเสแด่พิษเบิงไฮไลอ่อนกันพิษเบิงลุยกันดังพระหมู่หลอกนั่นกามีจื้อนั่นเปเปียดเสกันเนอมิวจื้อคือเขาออก็อันเวเบิงและสุดจับสุดจูกะดีเขาจื้อนั่นเรียนผีอีกตั้งเขาจื้ออันเฮ็ดพื้นั่นแหละไฮไลพิษเบิงนั่นเกาตักวายหน้าเกาเปียดเสเลเปเปียดมันเสกันเนอมิวจื้อคือมันออก็เพื่ออันเก่าทาวราพระเป็นเจ้าสู่ในมุดจังแลสู่ให้ดูเจ้าเก่ามีตาอันมุดจังตะสู่ตักไหลเปิ้กำไปจอมปิญญตราเก่าตั้งหลายอเก่าเป็นทาวราพระอันให้สู่มุดจังก็อันกินละโปเมมันนั่นตักไหลขำด้านเอาตายอมันขันเปลี่ยนก็เบื่ออันมันกินลาโปเมมันแลเลือดมันตักไหลฮอดถึงกันเนือมันก็อันพิษเปิงมีเปิ่นอันว่าก็อันพิษเปิงมีอันจับแสงกันตั้งเปิ่นต่างก็นั่นอีกตั้งเมยิ่งนั่นพิษเปิงมีอันพิษเปิงนั่นตักไหลขามตั้งอันเอาตายอมันขันเปลี่ยนก็อันนอนรวยกันตั้งเมปอมันนั่นเฮ็ดตั้งอันดูลายปอมันแลมันอีกตั้งเมยิ่งนั่นสองก็ตั้งสองก็ตักเลยขามด้านอันเอาตายอมันขันเปลี่ยนเลือดสองขาตักเลยหอดถึงกันเนอสองขาพอคนใจนอนด้วยกันตั้งลูกเป้ามันจึงมันตักเลยขามตั้งอันเอาตายอมันขันเปลี่ยนสองขานั่นเฮ็ดตั้งอันรอแลกันตั้งอันดีหางเอ็ดเสร็จแลเลือดสองขาตักเลยหอดถึงกันเนอสองขาพอคนใจหนังกันนอนด้วยกันเหมือนจะหนังนอนด้วยกันตั้งมียิ่งนั่นจึงสองขานั่นเฮ็ดลองตั้งอันลีหังเอ็ดเสร็จเลยจักเลยขามตั้งอันเอาตายอมันขันเปลี่ยนเลือดสองขาจักเลยฮอดถึงกันเนอสองขาพอคนใจเอามียิ่งอีกตั้งลูกยิ่งมันเฮ็ดมีจึงเปลี่ยนลองตั้งอันอัมตราลองหนังหือลองตั้งอันอัมตราตักอำไดมีกันเนอสู่จึงตักเลยเอามันอีกตั้งสองขานั่นจุดไฟเปียดเสียพอคนใจนอนเลยกันตั้งจะได้สารจึงมันตักเลยขามตั้งอันเอาตายอมันขันเปลี่ยนจะได้สันนั่นก็ตักเลยเอาตายเสียมียิ่งก็บ่สุดจับสุดจูกะดีจะได้สารเลยให้เลยเฮ็ดกามะศึกสามกันจึงมียิ่งตั้งตริสันนั่นตักเลยขามตั้งอันเอาตายอมันขันเป็นเลือดเขาตักเลยฮอดถึงกันเนือเขาพอกวนใจเอาปีนางมันน้องยิงมันอันเป็นลูกยิงโปมันอำนั้นลูกยิงเมมันแลกามาศึกษากันจึงเป็นลองตั้งอันลีอกลีอายลีเซลีซ้อมเขานั่นตักเลยขามตั้งอันเปเปียดแลเปเปียดเซซื้อนาไตตาคนเมียวชื่อคือเหลียวกันคนใจนั่นก็เพื่ออันมันเฮ็ดตั้งอันอยู่หลายปีนางมันน้องยิงมันแหลมันจักเลยขำอาเปียดตูเจ้าเก่าพอคนใจนอนด้วยกันตั้งเมยิงอันอุตุมันมาอยู่นั่นเลยเฮ็ดกามะศึกซ้ำจึงคนใจนั่นเป็นตั้งเป็นอันเฮ็ดให้อุตุมันทางซาเลยมียิ่งนั่นก็เฮ็ดให้ตั้งอันถอกเลือดมันนั่นทางซาสองขาจัดเลยขามตั้งอันเปรียบเปียดสิกันนางมิวชื่อคือสองขาเมื่ออำได้เฮ็ดตั้งอันกามะศึกษาโดยกันตั้งปีนางปอน้องยิงปอปีนางแม่น้องยิงแม่พอเฮ็ดจึงสองขานั่นจักเลยขามอาเปียดดูเจ้าเก่าพวกคนใจนอนเลยกันตั้งมีปีใจบ่มีน้องใจบ่จึงก็เพื่ออันมันเฮ็ดตั้งอันรู้หลายปีใจบ่มันน้องใจบ่มันนั่นแหละสองขานั้นจักเลยขำอาเปียดดูเจ้าเก่าแลโจอัสซักจักอำไลลุกล้างพอคนใจเอาเมปีใจมันเมน้องใจมันจึงเปลี่ยนลองตั้งอันกูกึกก็เบอ
อันมันเฮ็ดตั้งอันรู้หลายปีใจมันน้องใจมันแหละสองขานั่นจักอำไหลลูกล้างลองหนังคือเมืองอันเก่าเอาสู่กว่าส่งให้เลยค่าดีอยู่ปันนั้นจักอำต้นหับสู่ออกแบบจึงสู่จักไหลไปกำไปจอมปิ้งหยับตราเก่าอีกตั้งด้านเก่าจีอย่างไว้กามีนั่นสู่อำไหลกว่ามาจอมภาษาทุ่งพิงคนกูเจอกูเปิงอันเก่าพอออกเปียดเสกันเนเสกติภัยนาสูนั่นก็เปืออันเก่าเฮ็ดลองตั้งเจนั้นตั้งสิ่งตั้งลงแลเก่าลีหางเอ็ดเศษเก่าเลยลาดไว้เลยว่าสู่ตักเลยคำอมวยเมืองเขาอันว่าเมืองอันน้ำนมแลดังน้ำพึ่งไหลอยู่นั่นแลเขาตักปันทีสู่ให้สู่ไหลเปิงว่าหนังไหนสิว่าหนังไหนเย้าว่าเย้าเขาเป็นท้าวราพระเป็นเจ้าสู่อันเพเอาสู่ผัดยันกันตั้งก้นตั้งจื้อตั้งเมียวตั้งหลายนั่นก็เบือลองตั้งก็เบือลองนั่นแหละสู่จักเลยจักเพเอาตัวอันมุดเสือตัวอันอำมุดเสือนกอันมุดเสือนกอันอำมุดเสือฉะนั้นเปียกเปิงกันส่วนไล่ให้ตัวเจ้าเก่าเป็นอันดีห่างเอ็ดเสร็จก็เบือตัวสัตว์นกจริสานอันจังกว่าจังการกันเนลินอันเก่าเพออกไว้ให้เป็นอันอำมุดเสือที่สู่ในฉะนั้นเสียชื่อเสียเปิงสู่จักเลยมุดจังปุ่นเก่าเรามันจำเก่าถาวรพระมุดจังเลยเพเอาสู่ผัดยันกันดังกวนต่างชื่อต่างเมียวต่างหลายให้เลยเป็นปุ่นเก่าคนใจเสียมว่าก็ยิ่งเสียมว่าก็อันผีเข้าอันนั้นก็อันเฮ็ดเพื่อนั่นตักเลยขามตั้งอันเอาตายอมันขันเปลี่ยนเขาตักเลยอ่อนกันเอามาหินทึมก็นั่นเลือดเขาตักเลยฮอดถึงกันเนื้อเขาว่าหนังไหนตะว่าหนังไหนแกมอันเฮ็ดวัดกนั่นลง21หัวข้อเนอุปเตปุนยิดปรหิกกนั่นอ่อน1ตัวถึง24ทาวราพระสัมมีอมิงตีโมสีเลวาจำสังลาตียิดปรหิกอันเปลี่ยนลูกใจอารุณฉะนั้นเลวาในสุนัยผู้เราสีก็สีกนตักอำไรมีตั้งอันกูเกิกก็เปิดก้นคือเลียวกันอันตายกว่านั้นในวันนั้นเสก็เปิดปีน้องออกกันอันเป็นพ่อแม่ลูกใจลูกยิงปีใจน้องใจปีนางน้องยิงออกสาวกันยาอันมีอยู่ที่มันอันอำไปเอาโผนั่นมันมีอขว้างอันไรคำตั้งอันโกเกิกอยู่ก็เปิดอันเป็นก้นเหย่ก้นลงในมิวจื้อคือเหลียวกันแน่มันอำไรเอาตัวเจ้าเก่าค้าตกตีเตียมสิเลให้ไรมีตั้งอันกูเกิกเขาอำไรท้าคนหูเขาโหนดกลางเขาก็อำไรท้าอำไรเฮ็ดตั้งอันเถิกพันเนื้อหนังเขาตักไรมดจังปุนพระเป็นเจ้าเขาเขาอำไรเอานามาจือเสียงพระเป็นเจ้าเขาชาตกตีเตียมก็เปิดอันเขาไรปุกโจตั้งปุกโจอันเอาไพ่ปุกโจที่ทาวรพระอันว่าอาหาระเขามุนพระเป็นเจ้าเขาเจอนั่นแหละเขาตักไรกินอันมดจังเขาอำไรเอาเมหมอกยาเมยิ่งอันสีละลู่นั่นเฮ็ดเมยิ่งอันโผเป็ดนั่นก็เขาอำไรเอามันเป็นก็อันมดจังพระเป็นเจ้าก็เปื้ออันมันไรสกับเขามุนพระเป็นเจ้ามาแหล่มาจากไรให้มันมดจังแหล่มันจากไรมดจังปุ่นมาลองมันจำเกาถาวรพระอันให้สู่มดจังให้
มดจังออปอลูยิงยิดบรอฮิกเฮ็ดเมหมอกยาเลชาโตเจ้าเก่าตกตีเตียมจึงเป็นมันแค่ปอมันตกตีเตียมเย้ามันตักไลขามตั้งอันเอาจุดไพ่เปียดเซอก็อันเป็นยิดบรอฮิกเนอเมียวจื้อคือเมาอันไรขามพิกซิกด้านเอาน้ำมันถอกใส่กันในโฮเลไรขามตั้งอันคันไว้ในอาราไรนุงโคหางเคืองนั่นมันอำไรเพคนโหมันอำไรสิโคนุงตั้งไหมมันอำไรสุดจับสุดจูตีตูตายปุนปอเมมันก็อำไรขำตั้งอันกูเกิกอำไรออกเสกันในฐานะดีมดจังเจ้านั้นอำไรแค่ฐานะดีมดจังพระเป็นเจ้ามันให้ตกตีเตียมลองมันจับมันมีอาราตั้งอันคันไว้อันจับแสงกันตั้งน้ำมันผิกสิกพระเป็นเจ้ามันนั่นก็เป็นถาวรพระมันจักเลยเอาชาวเกญาเจ็ดนั่นกุยมันอำไรเอาเมมุกเมไม้เมยิ่งอันผัดกันตั้งโพเมยิ่งอันศีลาลุเมหมอกยามันจักเลยเอาภูสาวเกญาเจ็ดจื้อคือเมียวเหลียวกันดังมันนั่นกุยมันอำไรเอาลุกล้างจื้อคือมันชาดกตีเตียมกันเนอเมียวจื้อคือเหลียวกันดังมันนั่นก็เป็นถาวรพระอันให้มันหมดจังว่าหนังในตะว่าหนังในถาวรพระสัมมีอมิงดิโมสีเลว่าจำเมาสังลาตีอารมณ์เลว่าเนอมิวจื้อคือสิบตามนั่นก็อันมีอเปียติโตมันอยู่นั่นอำไรสุดจับสุดจูไฮไลสักกับอาราอาหาระขมุนพระเป็นเจ้ามันก็อันมีอังกาลุตีโตมันอันเป็นก็อันตาหมอดก็อันขาแก้งก็อันคูลังแอปก็อันอากาป่นหรือก็อันดินฮักก็อันมือฮักก็อันหลังก้อมก็อันแอกก็อันตาโตก็อันเป็นฮิตก็อันเป็นเฮาก็อันไข่หำลูนั่นอำไรสุดจับสุดจูเนอเมียวจื้อคือยิดบรอฮิกอารมนั่นสิกนก็อันมีอังกาลุตีตูมันอยู่นั่นอำไรสุดจับสุดจูดีถาวรพระไฮไลสักกับตั้งปุกโจก่อนเอาตั้งไพเฮ็ดนั่นก็เปืออันป้าอังกาลุตีตูมันแลมันอำไรสุดจับสุดจูไฮไลสักกับขมุนพระเป็นเจ้าขมุนอันมดจังเสมว่าขมุนอันมดจังนาหลงหลังนั่นเสมว่ามันมีอขว้างจักไลกินขมุนพระเป็นเจ้านั่นอยู่ก็เปืออันมันป้าอังกาลุตีโตมันแลลองนั่นคือตักอำไรชาฐานะตีมดจังเก่าตัวนั้นให้ตกตีเตรียมจึงมันอำไรเข้ากันนะพากังอำไรสุดจับสุดจูดียิดพลังเขาเป็นถาวรพระอันให้ตีเจอนั่นมดจังว่าหนังในตะว่าหนังในหนังนั้นแลโมเสสสังลัดไว้ดีอารองตั้งลูกใจมันตั้งหลายอีกตั้งคนมิวอิสราเอลตั้งเซิงตั้งหลงแก้มอันเฮ็ดวัดกันนั้นลง22กันนั้น1ต่อถึง16ถาวรพระสัมมีอมิงดิโมสีเลวาจำเมื่อตักเลยสังลาตีอารองตั้งลูกใจมันจนนั้นให้เขาเลยมีตั้งอันโรซีเครื่องเปิงอันมดจังอันก้นมิวอิสราเอลอ่อนกันเฮ็ดให้มดจังปุ่นเก่านั้นให้เขาอำไรเอานามาจื้อเสียงเก่าอันมดจังนั้นชาตกตีเตียมเขาเป็นถาวรพระสังลัดตี
ที่เขานั่นเลยว่าในมิวจื้อคือสู่สืบตามนั่นก็อันมีดังอันมดเสเลสุดจับสุดจูที่เครื่องเปิงอันมดจังทาวราพระนั่นตักเลยคำตั้งอันเปรียบสีกติภายนาเกาเขาเป็นทาวราพระกวนมิวจื้อคืออารมณ์อันเป็นตุดอันนั้นอันเป็นตั้งอันโหจึมออกนั่นจูอันไปฮอดถึงตั้งอันมดเสนั่นจึงเลยกินเครื่องเปิงอันมดจังก็อันตื้อถูกเครื่องเปิงอันจับเสียงกันตั้งตัวตายแลมดใส่ก็มดใส่ก็อันน้ำสุกออกก็อันตื้อถูกจะเรียกสันอันจังกว่าจังการแลกูเกิกอันนั้นก็อันจับตั้งอันกูเกิกสีจื้อสีเปิงนั่นตักเป็นอันมดใส่ตัวทิ้งฮอดขิงหกคำพอมันยังไปอาบน้ำจึงมันเลยกินเครื่องเปิงอันมดจังจื้อนั่นลื่นเสกลางวันตกยาวนั่นมันตักขอดตั้งอันมดใส่ลื่นนั่นมันตักเลยกินเครื่องเปิงอันมดจังจื้อนั่นก็เพื่ออันเปลี่ยนตั้งกินมันนั่นมันเลยกินตัวอันตายหางกวยมันตัวให้ครบแลตายจื้อนั่นแลเฮ็ดให้ตัวเจ้ากับกูเกิดเขาเป็นทาวราพระปืนในแลลองหนังคือเขาตักไรขามเปียตั้งอันย่าปิ้งหยับเขานั่นแลตายจึงเขาตักไรเป้กำเป้จอมปิ้งหยับตราเขาเป็นทาวราพระอันให้เขามดจังนั่นคนต่างชื่อต่างคืออันไรกินเครื่องเปลืองอันมดจังนั่นแขกอันซ่อนปึงอยู่กะติยิดบรอหิกอีกตั้งก้นอันกินจังกินงานนั่นก็ไรกินก้อยกาก็อันยิดบรอหิกเอาเงินมันซื้อเอานั้นก็อันเกิดเด้งมากกันนะเฮือนมันนั่นจักเลยกินปอลูกยิงบรอหิกเป็นเมคนต่างจื้อต่างเคิมจึงมันไรกินตั้งปุกจ่ออันมดจังนั่นในวันนั้นเสก็ปอลูกยิงบรอหิกนั่นเป็นเมมุกเมไม้กว่านั้นปอเป็นเมห้างกว่านั่นมันยังมีลูกมีล่างแลขึ้นมากะดีเฮิรนปอมันเสียวอยู่เหมือนจะนั่งเมื่ออันยังเปลี่ยนลูกอ่อนนั่นจึงมันตักไรกินตั้งกินปอมันคนต่างจื้อต่างคือไรกินปอคนยังหู้แลกินเครื่องเปิงอันมดจังนั่นเมียนจึงมันตักเลยเอาเครื่องเปิงนั่นทับแทงหาปุ่นหนึ่งสีเย้าปันติยิดบรอหิกยิดบรอหิกไรเอาเครื่องเปิงอันมดจังอันกวนมิวอิสราเอลกันพุกโจที่ทาวราพระนั้นแค่ตกตีเตียมในรองตั้งอันปันให้เขากินเมียนแลให้เขาขามเปียตั้งอันตูเจ้าก็พิษเบืองนั้นเขาเป็นทาวราพระอันให้เขามดจังว่าหนังในตาว่าหนังในหูคอตั้งพุกโจอันฮับเอากันนั้น17ถึง33ทาวราพระสมีมิติโมสีเลวจำมาสังลาดีอารองตั้งลูกใจมันตั้งหลายอีกตั้งคนมิวอิสราตั้งสิ่งตั้งลงเลยว่าคนมิวอิสราเสียมว่าคนต่างจื้อต่างคืออันซ่อนปึงอยู่กะดีคนมิวอิสรานั่นเสียมว่าก็อันมีอันโลใครปุกโจตั้งปุกโจอันเฮ็ดกะติเสจาตั้งปุกโจอันเฮ็ดจอมเจอเจตนาอันว่ายิดอันจุดไพ่เลยปุกโจที่ทาวราพระนั่นมันจักเลยปุกโจสูปอเปปอวูปออันป้าอังกาลูนั่นให้ถูกแม่นเจอมันจะสูมเลยเอาตัวอันป้าอังกาลูนั่นปุกโจเพราะปุกโจจึงถูกเจอแม่นเจอมันเจ้าก็อันมีอันโลใครเอาสูเปวูปุกโจยิด
เมกสหายะอันเฮ็ดกะติสัจจะตั้งปุกโจอันเฮ็ดจอมเจอเจตนานั้นที่ชาวพระนั้นจักเลยเอาตัวอันที่จุ่มให้ถูกเจอแม่นเจอมันเจ้าอำไรป้าอังกาลูเสจื้อเสเปิงสู่อำไรเอาตัวอันตามหมดตัวอันลุกฮักตัวอันอังกาลุดห้ามตัวอันมีตุ่มเจ็บตัวอันมีฮิตมีเฮามีฮิตมีเฮาเสจื้อเสเปิงนั้นปุกโจที่ชาวพระอำไรเอาตั้งไพ่ปุกโจกะติเนยยิดปลังที่ชาวพระในวันนั้นเสกโซโวอันป้าอังกาลุอังกาป่วนเลือดตั้งอันสุดย่อมกว่านั้นเอาเฮ็ดปุกโจตั้งปุกโจอันเฮ็ดจอมเจอเจตนานั้นไหลอยู่ก้อยกะอำใจอันจับแสงอันตั้งกะติสัจจะตัวป้ออันไข่หำมันเลยขำตั้งอันคืดหนดเลี้ยวเย้าอันนั้นกำลิมมิดลิมแลเลี้ยวเย้าอันนั้นป้อทุบเลี้ยวเย้าอันนั้นเธอขาดปาดเปียดเย้านั่นสวมเลยเอาปุกโจที่ทารพระอันนั้นปุกโจเจ้าหนังอำไรปุกโจเจ้าหนังนั้นกันในเมืองสู่อำไรฮับเอาดูเจ้าหนังนั้นกะดีก้นต่างจื้อต่างคือเลยสักกับปุกโจปุนตั้งกินพระเป็นเจ้าก็เปิดตั้งอันลูกอันเดียวมีกันในเขานั่นแหละดูเจ้าหนังนั้นถูกเจอแม่นเจอมันเจ้าว่าหนังไหนตะว่าหนังไหนทารพระสมีอมิงดีโมสีเลวจำเมื่ออันโซเปโวเกิดเร่งมานั่น7 วันเต็มลุกมันตักเลยอยู่เลยกันตั้งเมมันไว้เสียเย้า8 วันเปลี่ยนอันถูกเปลี่ยนตั้งปุกโจอันเอาตั้งไพ่ปุกโจที่ชาวพระนั้นเลยอยู่เปลี่ยนโวเสมว่าเปลี่ยนโซเสมว่าในวันเลียวเกวสู่อำไรเอาเมลุก2 ตัวตายพอมีอันโลใครปุกโจยิดอันต่างกีจูทาวรพระจึงปุกโจให้ถูกแม่นถูกเจอแม่นเจอมันเจ้าตะถูกเลยกินในวันอันเนื้อถูกเลยกินในวันนั้นกำเดียวสู่อำไรให้กึดให้แก่นต่อถึงฮอดขิงกลางน้ำก็เป็นทาวรพระสู่ตักเลยไปกำไปจอมปิงเงียบเก่าตั้งหลายก็เป็นทาวรพระสู่อำไรเอานามาที่เสียงอันมดจังนั้นชาตกที่เต็มเขาจักเลยมีจังอันคนเมียวอิสราเอลตั้งหลายมัดเป็นอันมดจังเขาเป็นทาวรพระอันให้สู่มดจังเลยนุเอาสู่ออกสิกันในเมืองเอเก็บตุมานั่นให้เป็นพระเป็นเจ้าสู่เขาเป็นทาวรพระว่าหนังในแก้มอันเฮ็ดวัดกันนั้นหลง23โหคบอยล้ำกันนั้นอัน1 ต่อถึง 2ทาวราพระสมีอมิกดีโมสิเลยว่าจำเมื่อสังนาติกุนมิวอิสราเอลตั้งหลายเลยว่าปอยทาวราพระอันสุดักเลยจียังขิงมันขามันให้เป็นตั้งอันจู้กันจู้ตุมธรรมะเจ้านั้นเปลี่ยนปอยเก่าอมานขันเป็นหูข้อวันกำศีลกันนั้นอ่อน3ตักเลยเฮ็ดตั้งเฮ็ด6 วันวันสัตตมะเป็นวันกำศีลอันตักเลยอยู่นิ่มๆลีๆวันอันจู้ตุมธรรมะกันสู่อำไรเฮ็ดตั้งเฮ็ดเป็นวันกำศีลทาวรพระที่อันสู่อยู่สู่เศร้ากูดีกูแลนนั่นโอขอปอยปัสสขะตั้งข้อมูลอันอัมปาจื้อแป้งกันนั้นอ่อน4 ต่อถึง 8ขิงมันขามันกึ่งตานเสียวปอยทาวรพระอันว่าตั้งอันจู้ตุมธรรมะอันสู่ตักเลยจีอย่างเนอเมื่ออันขิงมันขามันถูกเจอนั่นจำเนอเลินปัทมะ
14วันกดีขิงโหคำนั่นเป็นป้อยปาสขาทาวรพระอลื่นนั่น15วันจักไรเป็นป้อยขมุนอัมปาจื้อเปียงปุนทาวรพระอ7วันเต็มสุจักไรกินข้าวมุนอันอัมปาจื้อเปียงนั่นกดีวันปฐมานั่นจักไรเฮ็ดอันจู้ตุมธรรมะกันสู่อำไรเฮ็ดตั้งเฮ็ดลอกีสุจักไรเอาตั้งไผเฮ็ดตั้งปุกโจดีทาวรพระ7วันกดีวันสัทธรรมะนั่นก็จักไรมีตั้งอันจู้ตุมธรรมะกันสู่อำไรเฮ็ดตั้งเฮ็ดลอกีว่าหนังในตะว่าหนังในหัวข้อหมักอ่อนตั้งหมักอ่อนตั้งสุดเปิ้นกันนั้นอ่อน9ต่อถึง14ทาวรพระสมีอมิงตีโมสีเลวาจำเมื่อสังลาตีกวนมิวอิสราเอลตั้งหลายนั่นเลวาเมื่ออันสุฮอดถึงกติเมืองอันเก่าดักปันนั่นแลปาดเขานั่นจึงสุดักไรเอาลื่นเข้าอันเป็นหมักเป็นห้องอ่อนตั้งนั่นมัดหนึ่งมาตียิดปรหิกมันจักไรเอาลื่นเข้านั่นย่องก้อยกะติภายนาทาวรพระให้ถูกใจแม่นใจมันเจ้าป่วนวันกำเสียนสีเย้าในวันมือผูกนั่นยิดปรหิกจักไรเอาลื่นเข้านั่นย่องก้อยกะดีวันอันสู่เอาลื่นเขานั่นยองกวยนั่นสู่ตักเลยเอาสู้ปออ่อนอันอำไปครอบขบอันอำป้าอังกาลู่นั่นปุกโจบุญยิดอันจุดไพ่ดีทาวรพระตั้งปุกโจพ่อเจนอันจับแสงกันตั้งยิดนั่นตักเลยเป็นของข้อมูลอันเอาน้ำมันใส่ล้อนั่นเก็บผ่า10 ปุ่นเอา2 ปุ่นนั่นว่าตั้งปุกโจอันเอาไพ่เฮ็ดที่ทาวรพระปุ่นอันหอมอันห้วยตั้งปุกโจอันซ่อนหล่อจ้ำจักเลยเป็นน้ำจะเป็ดฮีหนา4 ปุ่นเอาปุ่นหนึ่งจูอันอำไปพอถึงวันในแลสู่อำไปเอาตั้งปุกโจพระเป็นเจ้าสู่มาเย้านั่นจึงสู่อำไรกินข้าวมุนข้าวโคหมักลิบโฮงลิบเป็นปิ้งยับดีโจลูกปานลานสู่สืบตามกะตีกะอันสู่อยู่สู่เศร้ากะกูตีกูเลียนนั่นหัวข้อปอยเนอ7 สตางค์กันนั้น15ต่อถึง22ป่วนวันกำสินอันเอาเดินเข้าปุกโจยองก้อยนั่นเย้านับสตางค์7 สตางค์ตะป่วนวันกำสินสัทมานั่นเย้านับ50 วันเต็มแลสุดักและสักกับตั้งปุกโจพ่อเจนอันมากที่ทาวรพระกันได้ที่อันสู่อยู่เศร้านั่นสุดักเลยเอาข้อมูลยองก้อยสองหวยอันเอาดังของข้อมูลผ่า10 ปุ่นเอา2 ปุ่นอันป้าตั้งจื้อเปียงสีแลเฮ็ดนั่นปุกโจทาวรพระเจ้าหนังเป็นหมักอ่อนตั้งนั่นตักเลยเอาโซ่อ่อนอันอำไปขบอันอำป้าอังการลุอันอำป้าโตลู7 ตัวหัวปออ่อนตัว1เป้ปออ่อน2 ตัวสักกับเลยกันตั้งข้อมูลนั่นเป็นตั้งปุกโจยิดอันจุดไพ่ดีทาวรพระอันว่าตั้งปุกโจอันเอาตั้งไพ่เฮ็ดปุ่นอันหอมอันห้วยดีทาวรพระนั่นเลยป้าเลยกันตั้งปุกโจพ่อเจนมันอีกตั้งปุกโจอันซ่อนหล่อมันหางเผื่อหางมันสุจักไรเอาเป๊ะปออ่อนปุ่นยิดอันผีอาเปียดตัว1อีกตั้งสู้ปออ่อนอันอำไปขอบปุ่นยิดเมกสหายา2 ตัวปุกโจแลฮิดยิดปรหิกจักไรเอายองก้อยลุยกันตั้งข้อมูลหมักอ่อนตั้งนั่นแหละปลาสูปออ่อน2 ตัวนั่นสิแลเฮ็ดตั้งปุกโจอันยองก้อยกะติภายนาทาวรพระจนนั้นตักเลยเป็นอันหมดจังกะติภายนาทาวรพระปุ่นยิดปรหิกนั่น
ในวันนั้นก็สุจักเลยจีอย่างเฮามีตั้งอันจูโดมธรรมะกันส่วนไรเฮ็ดตั้งเฮ็ดลอกีเป็นปิ้งยับอันจูลูกปานลานสู่สิบตามกันนาตีอันสู่อยู่สู่เศร้ากูตีกูแลนนั่นตาสีเมื่ออันสู่ปัดเขานั่นออกกะตีลินสู่นั่นจึงอำไลปัดกะตีจอกนาจึงนาโมมดสิงสู่อำไลขึ้นเหลเก็บซิมเอาอันตกอันห้องกะตีอันปัดซิมเอาเย้านั่นตักเลยให้กึดให้แกนไว้ปุ่นก้นอยากก้นผ่านอีกตั้งแขกอาการตุเกาเป็นเถาระพระเป็นเจ้าสู่ว่าหนังไหนตะว่าหนังไหนโหข้อปล่อยเป่าเนคระกันนั้นอ่อน23ต่อถึง25เถาระพระสมีอมิงดีโมสีเลวาจำมาสังลาตีกนมิวอิสราเอลตั้งหลายเลวาเลินสัตตมะวันปฐมะนั่นตักเลยเป็นวันอันตักเลยอยู่นิ่มๆลีวันอันตักเลยเฮ็ดตั้งอันเป่าเนคระปุนอันมันเจ้าตักคุกเจอไล่ใครเจอทบวันอันเฮ็ดตั้งอันจุดดุมธรรมะกันสู่อำไลเฮ็ดตั้งเฮ็ดลอกีสู่ตักเลยสักกับปุกโจอันเอาตั้งไผเฮ็ดดีทาวรพระว่าหนังไหนตะว่าหนังไหนหัวข้อวันอันพี่อเปียดทาวราพระสมีอมิงดีโมสีเลวาจำเลินสัตตมะวันตะสมะนั่นก็เป็นวันอันพี่อเปียดวันอันเฮ็ดตั้งอันจูดมธรรมะกันสุตักไลกำจังแก่นแข็งสุตักไลสักกับตั้งปุกจ่ออันเอาตั้งไผเฮ็ดที่ทาวราพระในวันนั้นสู่อำไลเฮ็ดตั้งเฮ็ดลาลองมันจำเป็นวันอันผีอเปียดอันตักไรเฮ็ดตั้งอันผีอเปียดปุนสู่กะที่ภายหน้าถาวรพระเป็นเจ้าสู่ก่อนอันกำจ้างแก่นแข็งในวันนั้นจำตักไรคำตั้งอันเปียดสิกันเนามิวจื้อคือมันก็อันเฮ็ดตั้งเฮ็ดสิจื้อสิบองในวันนั้นก็ตักเปียดเลยกันเนามิวก็ตักเปียดสิกันเนามิวจื้อคือมันสู่อำไลเฮ็ดตั้งเฮ็ดลาเป็นปิ้งยับเจ้าดีจูลูกปานลานสู่สืบตามกันเนาตีกาอันสู่อยู่สู่เศร้ากูตีกูเลียนนั่นตาเสวันนั้นเป็นวันกำศีลอันตักเลยอยู่นิ่มๆดีวันอันตักเลยกำจ้างแก่นแข็งโหคำวันนาวามะนั่นจ้าเต็มโหเขาวันนั้นต่อถึงฮอดโหคำวันมือผูกสู่ตักไลเป้าวันกำศีลว่าหนังในหัวข้อปล่อยซุ่มถึงเจ้ากันนานอ่อน33ต่อถึง44ทาวราพระสมีอมิงดีโมสีเลวาจำเมื่อสังลาตีกนมิวอิสราเอลตั้งหลายเลวาจ้าเต็มเลือนสัตตมะ15วันนั้น7วันเต็มตักเลยเปลี่ยนปล่อยเฮ็ดซุ่มถึงปูนทาวราพระกะดีวันปฐมะนั่นตักเลยเฮ็ดตั้งอันจู้ตุมธรรมะกันสู่อำไลเฮ็ดตั้งเฮ็ดลอกี7วันเต็มสู่ตักเลยสักกับตั้งปุกจ่ออันเอาไผเฮ็ดดีทาวราพระนั่นกะดีวันอาธรรมะนั่นก็ตักเลยเฮ็ดตั้งอันจู้ตุมธรรมะกันแลสักกับปุกตั้งปุกจ่ออันเอาตั้งไผเฮ็ดดีทาวราพระนั่นเป็นตั้งอันจู้กันตุมกันอันเป็นที่สุดที่กวยปล่อยแลสู่อำไลเฮ็ดตั้งเฮ็ดลอกีอันในจำเป็นปล่อยทาวราพระอันสู่ตักไลจีอย่างให้เป็นตั้งอันจุตุมธรรมะกันลองนั่นคือตักไลเฮ็ดตั้งปุกโจอันเอาตั้งไผเฮ็ดที่ทาวราพระยิดอันจุไผตั้งปุกโจพอเจนตั้งอันปุกโจยิดอันปุกโจอันซ่อนหล่อเนามือวันหางเผื่อหางมันนั่นจนนั้นอันนอกสีวันกำเสียนทาวราพระหลายตาหน้าตั้งอันสูหลู่แล้วตั้งอันปุกโจอันกับเสียงกันตั้งกะทิเสจาแล้วตั้งปุกโจอันเฮ็ดจอมเจ้าเจตนาแล้วอันไรสักกับดีทาวราพระจนนั้นนอกสีนั่นเลินสัตตมะ
15วันนั้นเมื่ออันสู่ซิมเอาหมักลินห้องลินเย้านั้นสู่ตักเลยคำป่วยดีทาวรพระ7 วันเต็มวันปฐมาตักเลยเปิกกำสินอันตักเลยอยู่นิมลีวันอาธรรมะนั่นก็ตักเลยเฮาเปิกกำสินอันตักเลยอยู่นิมลีคดีวันปฐมานั้นสู่ตักเลยเอาหมักไม่หมักดอกอันดีอันงามเลยมาท่านเลยกิ่งกาอันเพอนาเพอโป้งเลยตั้งตนโมมะค่าอันมีกะหิมน้ำห้องน้ำเกลือเจนั่นสีแลอ่อนกันเฮ็ดตั้งอันสองเสื้อกะดีภายนาทาวรพระเป็นเจ้าสู่7 วันเต็มปล่อยเจ้านั่นจึงสู่ตักเลยขามปูนทาวรพระให้ยีปี7 วันเต็มเป็นปิ้งเงียบเจ้าตีจูลูกปันลานสู่สืบตามนั่นตาสีปล่อยเจ้านั่นจึงสู่ตักเลยขามกะดีเลือนสัตตามะลองหนังหือก้นมิวจื้อคือสู่สืบตามเจ้านั่นจักเลยหู้เลยมาดลองอันเก่าให้ก้นมิวอิสราเอลตั้งหลายอยู่กันในซุ่มในเถียงในเมื่ออันเก่านุกเอาสู่ออกเสียกันในเมืองเอเก็บดูมานั่นจึงสู่จักเลยอยู่กันในซุ่มเถียงในเถียงก้นมิวจื้อคืออิสราเอลตั้งสิ่งตั้งลงจักเลยอ่อนกันอยู่กันในซุ่มในเถียง7 วันเต็มเขาเป็นทาวรพระเป็นเจ้าสู่ว่าหนังในตะว่าหนังในโมสีก็ขึ้นลัดลองปล่อยทาวรพระเจ้านั่นที่คนมิวอิสราเอลตั้งหลายแก้มอันเฮ็ดวัดขณะลง24หัวข้อน้ำมันตั้งข้อมูลภายในเจ้าพระขณะอ่อน1-9ทาวรพระซ้ำมีอัมมิงตีโมสีเลวาซ้ำเมื่อสั่งลาตีกุลมิวอิสราเอลตั้งหลายให้เขาเอาน้ำมันสันลุน7อันเอาหมักสันลุนตำเฮ็ดปูนอันตักไตไผ่ตาเสียมทัดกะดีคงตีไผ่นั่นมากะดีมาตะกันนอกพากังเครื่องขามศักดิ์ศรีกันนะซุ่มเทงเจ้าที่จู่ที่ตุมบริษัทนั้นอารมณ์ตักไลจีอย่างปองเฮ็ดอมูนั่นเจ้าเจม6 คำต่อทิ้งฮอดกลางในกะดีภายนาทาวรพระเป็นปิ้งยับดีจูลูกปันลานสู่สืบตามนั่นตาสีมันตักไลมีแฮนหวานไผ่กันตีของตีไตไผ่อันมดจังนั่นจึงนั่นไว้กะดีภายนาทาวรพระตาสีอัมถาดเมื่อตักไลเอาผองข้อมูลเฮ็ดข้อมูล12 ลูกข้อมูลเยลูกตักไลมีผ่า10 ปุ่นเอา2 ปุ่นเมื่อตักไลกองเฮ็ด2 กองเยกอง6 ลูกหนังกันไว้กันในของที่กินอันมดเสานั่นกะดีภายนาทาวรพระเมื่อตักไลเอาหล่อปานอันมดเสานั่นต่างเสาไว้กันเนื้อมันกูลองนั่นคือตักเปลี่ยนข้อมูลปูนอันมันเจ้าตักคุกใจไรใครจะทบอันว่าตั้งปุกจ่ออันเอาตั้งไพ่เฮ็ดตีทาวรพระมันตักไรมีเฮียนไว้กะดีภายนาทาวรพระวันกำสินกูวันอัมถาดเป็นข้อมูลอันจอมหนังปฏิเงียนทาวรพระสิเลคำเอากันในมือกลมิวอิสราเอลตั้งหลายนั่นข้อมูลนั้นตักไรเป็นปูนอารองอีกตั้งลูกใจมันเจ้านั่นแหละเขาตักไรกินกันในฐานะดีมดจังเจ้ากันในตั้งพวกจ่ออันเอาตั้งไพ่เฮ็ดดีทาวรพระเจ้านั่นข้อมูลนั้นเป็นอันมดจังหนาลงลังปูนมันจอมหนังจอมกันหนังปิงเงียบตาเสนั่นว่าหนังไหนหัวข้อหมักหินทึมก็อันกินลาพระขณะอัน10 ต่อถึง23ลูกชายมียิงอิสราเอลอันมันเปลี่ยนคนเอกเก็บตุนนั่นก้อนหนึ่งอันจะมาเลยกันตั้งคนอิสราเอลเช่นนั้นเลยพิดกันตั้งคนอิสราเอลก้อนหนึ่งกันนะตับลูกชายมียิงอิสราเอลนั่นเส
ซ้อมนามาจือเสียงเจ้าแลกินลาอ้อเขาเอามันมากะดีโมสีอ้อจือเสียงมีมันเปลี่ยนสีหล่อมิดและเป็นลูกยิงที่ปริจือคือตานอ้อเขาเอามันคึกไว้ให้เลยฮู้อโลทาวราพระเลี้ยงอ้อทาวราพระมีอมิงดีโมสีเลยว่าจ้ำเราก็อันกินลานั่นออกกว่ากันนะกันนอกตับเลยให้เขาเจออันยินความมันนั่นตั้งเสียงตั้งลงอ่อนกันเอามือต่างใส่กันในโหมันเสียเยให้บริษัทตั้งเสียงตั้งลงอ่อนกันเอาหมักหินถึมตะมาสั่งลาตีกวนมิวอิสริลาตั้งหลายเลยว่าก็อันกินลาทาวราพระก็อันกินลาพระเป็นเจ้ามันนั่นตักเลยขำอเปียดดูเจ้าเก่าอก็อันเซ่ซ้อมหนามาจือเสียงทาวราพระนั่นตักเลยขำตั้งอันเอาตายอามานคันเป็นบริษัทตั้งสิ่งตั้งลงตักเลยอ่อนกันเอาหมักหินทึมมันอามานคันเป็นก้นมิวอิจื้อคือเหลียวกันเสียมว่าก้นต่างจื้อต่างคือเสียมว่าพอซี่ซ้อมหนามาจือเสียงเจ้าจึงตักเลยขำตั้งอันเอาตายก็อันเอาซักก้นตายนั่นก็ตักเลยขำตั้งอันเอาตายอามานคันเป็นก็อันเอาซักตะเรกสันตายนั่นก็ตักเลยขึ้นเต้นบันโตขึ้นตัวหนึ่งปูนตัวหนึ่งก็อันเฮ็ดให้ก้นเฮิรนจำกันเจ็บจึงตัวเจ้าก็ตักเลยขำจอมการหนังอันเฮ็ดดีก็นั่นตั้งอันหลุบฮักปุนตั้งอันหลุบฮักหมักตาปุนอันหมักตาเขียวปุนเขียวมันตักเลยขำตั้งอันเจ็บจอมการหนังอันมันเฮ็ดให้ปุนเจ็บนั่นก็อันเอาซักตะเรกสันปุนตายนั่นตักเลยขึ้นเตียนปันตัวหนึ่งปืนตัวหนึ่งก็เอาตักเลยขำตั้งอันเอาตายก้นมิวจื้อคือเหลียวกันเสียมว่าก้นดังจื้อดังคือซีว่าตักเลยขำตั้งอันเสียงจ้อมหนังตราป้าเหลียวก้อยก็เป็นทาวราพระก็เป็นทาวราพระเป็นเจ้าสู่ว่าหนังในตะว่าหนังในโมสีสั่งรัดไว้ที่ก้นมิวอิสริลาตั้งหลายให้ก็อันกินลานั่นออกว่ากันนอกตับสีแลเอามาหินทึมแลก้นอิสริลาจะนั่นอ่อนกันเฮ็ดจอมการหนังอันทาวราพระสั่งรัดไว้ดีโมสีนั่นกามอันเฮ็ดวัดกันนั้นหลงสาวหาหูขอปีกำสินกันนั้นอ่อน1ต่อถึง7ทาวราพระสัมมีอมิงดีโมสีเลกะกันลอยสีนานั่นเลวาจำเมื่อสังลาดีกวนมิวอิสราเอลต่างหลายเลวาเมื่ออันสือฮอดถึงกะดีเมืองอันเก่าตักปันนั่นจึงเมืองนั่นตักเลยกำสินปุ่นทาวราพระ6 ปีเต็มเมื่อตักเลยเฮ็ดให้เฮ็ดนาอยู่6 ปีเต็มเมื่อตักเลยเดียบเลยลานกะดีโซนอุยินมักจะเป็นอยู่เซเลซิมเอาหมักมันหงมันอยู่ปีสัตมานั้นตักเลยเป็นปีกำสินอันตั้งวันตั้งเมืองตักเลยอยู่นิ่มๆลีปีกำสินปุ่นทาวราพระเมื่ออำไลเฮ็ดให้เฮ็ดนาอำไลเดียบไลลานกะดีส่วนอุยินมักจะเปียดมักโคงอันออกเปลี่ยนมาห้างกวยมันกะดีให้ดีนานั่นก็เมื่ออำไลปาดไลเถอหมักสนอู้เย็นจะปิดอันยังอำเดียบอำล้านไว้นั่นก็เมื่ออำไลปิดเอาซิมเอาเปลี่ยนปีอันตั้งวันตั้งเมืองตักเลยอยู่นิ่มๆลีตั้งอันออกเป็นมาห้างกวยมันในปีเมืองกำสินนั่นตักเลยเปลี่ยนตั้งกินตั้งคบปุนจ้าเจมมือเลขามือขากุนยิงมือกุนกินจังกินงามือแขกอันส่วนปึงอยู่กะดีมืออีกตั้งกินตั้งคบปุนตัวแง่ตัวให้อันมีกะดีเมืองมือโหข้อปีจูปลีกันนั้นอ่อนเปียดต่อถึง55เมื่อตักเลยนับอันปีกำสิน7 ปีอันว่า7 ปีเมือง7บอกปีกำสิน7 ปีนั่นตักเลยเป็น40 ปลาย9 ปีที่เมื่อกำนั้น
กะดีเลือนสัทธมะ10 วันนั่นมาตักไหลเฮาเป่าเนคราอันโมหลังแลเนอวันอันเฮ็ดตั้งอันเพียเปียดนั่นสู่ตักไหลให้เป่าเนคราตั้งวันตั้งเมืองสู่ตักไหลเฮาปีเมืองอันทวนถึง50 ปีนั่นหมดจังแลห้องสอห้องลาดขว้างตั้งอันรอดนั่นตีกวนวันกวนเมืองตั้งสิ่งตั้งลงกันนาเมืองกูดีกูเลียนตักไหลเปลี่ยนปียุพิลิดีสู่แลสู่กูก็กูกวนตักไหลขึ้นจูกะดีขึ้นจูกะดีลินเมืองอันตัวเจ้าเก่าเปิงนั่นแลสู่กูก็กูกวนตักไหลขึ้นจูกะดีปีน้องชื่อคือตัวเจ้าเก่าก็ปืออันปีเมืองอันทวนถึง50 ปีนั่นเปลี่ยนปียุพิลิที่สู่แลสู่อำไรหวานจื้อหวานพันตัวนั้นออกมาห้างเกวมันนั่นก็อำไรปัดไรเถอหมักส่วนอุ้ยเย็นจะเปียดอันสู่ยังอำแทบอำล้านนั่นก็อำไรปิดเอาซิมเอาก็เปืออันเปลี่ยนปียุพิลิที่สู่แลเปลี่ยนปีอันหมดจังที่สู่นั่นแหละสู่ตักเลยกินหมักโค้งอันออกเป็นมาห้างเกวมันกะดีไฮดีนานั่นเกวในปียุพิลินั่นสู่กูก็กูโกนตักเลยขึ้นจูกะดีลินเมืองอันตัวเจ้าเก่าเปิกนั่นโปสู่เฮ็ดตั้งอันซื้อเอาเสจื้อเสเปิงตีโกนเฮิรนจำกันอำนั้นก็โปสู่เฮ็ดตั้งอันคายเสจื้อเสเปิงตีโกนเฮิรนจำกันจึงสู่ก้อนหนึ่งแลก้อนหนึ่งอำไรเฮ็ดอำตราหนึ่งกันจ้อมหนังนับอ่านปีอันเปลี่ยนลื่นเสปียุพิลินั่นเสแลมาตักไหลซื้อกะดีโกนเฮิรนจำกันจ้อมหนังนับอ่านปีอันตักหมักมันโฮงมันนั่นเสแลมันตักไหลเฮ็ดตั้งอันขายบันทีมาจ้อมในปีนับอ่านนำนั่นแลมาตักไหลขึ้นกามันขันมันแลจอมในปีอันนับอ่านเกนั่นแลมาตักไหลยอมกามันขันมันแลขายเรามันจำมันจอมตั้งอันตักหมักมันโฮงมันจะนั่นเสียแลขายดีมาสู่ก้อนหนึ่งแลก้อนหนึ่งอำไรนิกจากเงี้ยเสกันมาตักไหลโกเฮพระเป็นเจ้ามาเขาเป็นทาวรพระเป็นเจ้าสู่กำจังปิญญาตราเก่าตั้งหลายแหล่เป้าจอมตั้งอันเก่าจิตอย่างไว้จึงนั่นนั่นแหละสู่ตักไหลกลางเราตั้งเพเสแลอยู่กะดีเมืองนั่นลินก็ตักปันหมากมันคงมันแหล่สู่ตักไหลกินอิ่มกินเต็มแหล่กลางเราตั้งเพอยู่ป้อสู่ลัดเลยว่าในปีสัทธมานั่นก็ตักเฮ็ดเจ้าหนังคือแลไหลกินเฮาอำไรหวานจื้อหวานพันอำไรซิมหมักซิมห้องลงปีว่าดังไรจึงปีสัทธมานั่นก็ตักปันตั้งดีที่สุดเลยให้มาห้องเปลี่ยนมาในปีนั่นปุนตา3 ปีสุตักไรหวานจื้อหวานพันในปีอาธรรมะแลเอาหมักเอาห้องอันเก่านั่นกินเขาตักเลยเอาหมากเอาห้องอันเก่านั่นกินตัวถึงฮอดขิงกาลาอันซิมเอาหมักเอาห้องดีปีนาวามะนั่นอำไรคายลิ้นให้ปืนต่างก็ไล่เปิงเอาอยู่เสลิ้นนั่นเป็นของเก่าสู่เป็นเขียกอาการตู้อันซ่อนปึงอยู่ที่เก่ากะดีลิ้นอันสู่เปิงกูเลียนนั่นสุจักเลยปนักข้างอันถูดเอาโปกวนเจอคือเลียวกันตั้งมือยักกว่าพันกว่าแลคายลินอันตัวเจ้าเก่าเปิงนั่นกำพองจึงพี่น้องมันอันจำกันตั้งมันเสปืนนั่นตักเลยมาถูดเอาอันพี่น้องมันขายนั่นอันพี่น้องมันขายนั่นพวกมันมีก็อันถูดเอาลินนั่นแหละมันซ้ำมักมีมาทำป้อถูดเอาไรนั่นจึงให้มันนับอ่านปีอันขายแลป่นมาเยาเจอนั่นเสแลเอากามันขันมันอันโหลแทงนั่น
ขึ้นปันดีก็อันมันขายมาเย้ามืออันตั้งนั่นตะหนังนั้นแลมันตักเลยขึ้นกะขึ้นจูกะตีลินเมืองอันตัวเจ้าเก่าเปิงนั่นออเพราะมันขึ้นปันไหลจึงมันอันมันขายมาเย้านั่นตักไหลมีอยู่กันในมือก็อันซื้อเอานั่นต่อถึงฮอดปียูพิลีนั่นออในปียูพิลีนั่นตักไหลหลอดเสกันในมือก็อันก็นั่นแหละมันตักไหลขึ้นจูกะตีลินเมืองอันตูเจ้าเก่าเปิงนั่นออโปเสโกเสก้นขายเฮินอันมีกันนักเวงอันมีจำเวงนั่นจึงมันตักเลยมีอข้างอันทุดเอากันนักปีหนึ่งออกันนักปีหนึ่งนั่นเกยมันตักเลยมีอข้างอันทุดเอาออเพราะทุดเอากันนักปีหนึ่งนั่นจึงเฮินอันมีกันนักเวงอันมีลำเวงนั่นตักเลยเปลี่ยนดีก็อันซื้อเอานั่นจักเลยเปิงเอาอยู่เสีต่อเทงฮอดโจลูกปานหลานมันออปิกซัมปียูพิลีฮอดถึงมาเสก็เลยหลอดเสกันนะมือมันเฮือนอันมีกะดีวานอันมีลำเวงเจ้านั่นจึงจักเลยมาเปลี่ยนเจ้าหนังไฮนาเสแลมีข้างอันเลยถูดเอาออมืออันฮอดถึงปียูพิลีนั่นจักหลอดเสกันนะมือออในวันเสกเวงกวนมิวหลีวีอีกตั้งเฮือนเวงอันเขาเปิงเจ้านั่นจึงขิงกาลามเมื่อไรว่ามีข้างอันไรถูดเอาออโปเสกเสกนซื้อเอาดีกวนเวงหลีวีเจ้านั่นจึงเฮือนอันมันขายปันอีกตั้งเวงอันมันเปิงเจ้านั่นเมื่ออันฮอดถึงปียุพิลีนั่นจึงจักเลยหลอดเสกันในมือออแล้วมันจำเฮินเวงกวนมิวหลีวีตั้งหลายนั่นจะนั่นเป็นที่อันเขาเลยเปิงเอากันในกวนมิวอิสราเอลตั้งหลายออกในวันนั้นเสกให้หน้าอันมีกะทิหิมเวงเขานั่นจึงไรขายเป็นที่อันเขาจักเลยเปิงอยู่เสียอปอกวนมิวจื้อคือเหลียวกันตั้งมานั่นอยากผ่านแลแห้งมืออ้วนกว่าจึงเมื่อจักเลยจอยแถมมาจ่ามันออกมันจักเลยอยู่กะทิเมื่อเหมือนจะหนังแขกอาการตุกวนต่างชื่อต่างคือนั่นออกเมื่อเลยเอาอัตุเมียติมันลองหนังหือกวนมิวชื่อคือเหลียวกันตั้งมั่งนั่นจักเลยอยู่กะทิเมื่อจึงโกเฮทาราพระเมื่อตาเมื่อเลยคือเลยขี่มันเสเลปันกูปันยืมเงินดีก็นั่นเมื่อเลยคือเลยอตุเมียมันเสเลปันกูปันยืมตั้งเกินตั้งครบดีก็นั่นเกาทาราพระเป็นเจ้าสู่อันนุกเอาสู่ออกเสกันนะเมื่อเก็บตุมาให้เลยเอาเมืองขานันปันดีสู่แลเป็นพระเป็นเจ้าสู่อโปกุนมิวชื่อคือเหลียวกันตั้งมานั่นอยากผ่านแลเอาโตมันขายปันดีมาจึงมาไรให้มันขำตั้งใจตั้งสอยเหมือนจะหนังคาอันขำตั้งใจตั้งสอยนั่นมันตักไรอยู่กะดีมาเหมือนจะหนังก้นกินก้นงาอีกตั้งเหมือนจะหนังแขกอาการตุนั่นแลไรคำตั้งใจตั้งสอยดีมาต่อถึงฮอดปียูพิลีนั่นอไว้เสียนั่นมันอีกเรลูล่างมันตั้งหลายตักไรก็หลอดออกเสียกันนั่งมาแหลกขึ้นจูกะดีปีนอกจือคือมันอีกตั้งกาดีลินเมืองอันปูหมอนมันเปิงนั่นอแล้วมันจำเขานั่นเป็นคาเกาอันเกานุกเอาออกเสียกันนั่งเมืองเอกเก็บดูมานั่นแหละไรขายให้เขาเลยเปลี่ยนคาอันขามตั้งใจตั้งสอยเมื่อไรจียังหยับเย็นหนาลงหลังที่มันเมื่อจักเลยโกเฮเท้าโกเฮพระเป็นเจ้าเมื่อคาเมื่อคาเจ้าคาสอยคาเมยิ่งเหลืออันสู่จักเลยมีนั่นจำเมื่อจักเลยซื้อเอาคาเจ้าคาสอยเหลือคาเมยิ่งเหลือกะในกวนต่างตื้อต่างคืออันอยู่เรียบพร้อมเมื่ออยู่กูภายกูเจอนั่นหรือสินั่นสู่จักเลยซื้อเอาลูกล้างกวนต่างวันต่างเมืองอันส่วนปึงอยู่กะติสู่ขึ้นเย่เขาอันมีกะติ
แนวเมืองสู่เจ้านั่นออเขาจักเลยเปลี่ยนตีอันสู่เลยเปิงออสู่จักเลยเอาเขาให้เป็นปุนลูกหลานสู่อันป่อมาเลื่อนหลังสู่นั่นเลยคำอมวยแลเปิงออสู่จักเลยเอากันให้เขานั่นเฮ็ดคาใจคาซอยอยู่ซอยสู่อยู่เสออกุยกะที่กนมิวชื่อคือเหลียวกันตั้งมาอันเป็นกนมิวอิสราเอลตั้งหลายนั้นจำสู่ก้อนหนึ่งเลยก้อนหนึ่งอำแลจียังหยับเย็นหนาลงลางตีกันพอคนต่างวันต่างเมืองอำนั้นแขกอาการตู้อันซ่อนปึงอยู่กะที่มาซื้อนั่นจังหมักจังมีแลคนชื่อคือเหลียวกันตั้งมาสำอยากผ่านกะที่เฮิรนไอ้หิมมันแลเอาตัวมันขายบันทีกวนต่างวันต่างเมืองอำนั้นที่แขกอาการตุอันซ่อนปึงอยู่กะหิมมาอำนั้นที่ลุกหลานกวนต่างวันต่างเมืองจึงเลื่อนเสมันขายตัวมันเย้าทักเลยมีข้างอันไรถูดเอาออกปีอายน้องใจมันเสก้นถูดเอามันออกอำนั้นก็ปอหน้าปออามันอำนั้นก็ลูกปีลูกน้องมันอำนั้นก็ปีน้องชื่อคือออกมันเสก้นทักเลยถูดเอามันออกอำนั้นโปตัวมันขึ้นมากขึ้นมีมาจึงตัวมันทักเลยถูดเอาตัวมันออกมันทักเลยนับอ่านโดยการตั้งก็อ่านซื้อเอามันแหล่เจ้าเจมเปลี่ยนมันเอาตัวเจ้าเก่าขายนั่นต่อถึงฮอดปียูพิลีนั่นใส่แลกาขันอันมันจักไรปันนั่นมันจักไรปันจอมเลยปีนำปีเกนั่นออกจักไรเป็นจอมเลยขิงกาลาอันก้นกินจังกินงาเฮ็ดนั่นออกพอปียังกึดนำจึงมันจักไรจอมเลยปีเจนักและเอากาขันมันจักถูดเอาโตมันนั่นนุกเอากันเงินอันไหลซื้อเอามันเย้านั่นเสียแลขึ้นปันอโจอันไปฮอดถึงปียูพิลีนั่นพอยังกึดปีเกจึงมันจักไหลนับอ่านเลยกันตั้งก็นั่นแหละจอมเลยปีเจนั่นมันจักไหลเอากาอันจักถูดเอานั่นขึ้นปันอมันจักไหลอยู่เลยกันตั้งก็อันปีหนึ่งเย้าปีหนึ่งเหมือนจะหนังก้นกินจังกินงานนั่นก็นั่นไรจีอย่างมันหยับเย็นหนาลงลางที่มันซื้อหน้าไตตามาโปมันขำตั้งอันเขาเจ้านั่นถูดเอาจึงเมื่ออันฮอดถึงปียูพิลีนั่นมันอีกจังลุกล้างมันตั้งหลายตักไหลหลอดเสกันเอามือก็นั่นลองมันจำคนมิวอิสราเอลตั้งหลายเป็นข้าเก่าเป็นข้าเก่าอันเก่านุกเอาออกเสกันเอาเมืองเอเก็บตูมานั่นเขาเป็นทาวราพระเป็นเจ้าสู่ยามอันเฮ็ดวัดกันนั้นลง26หูขอสู้ลับตั้งอันถ่วมเอากันนั้น1ต่อถึง13สู้อำไลเฮ็ดยกทุปุนโตเจ้าเก่าสู้อำไลปกตั้งห่างอันตองเฮ็ดแขกเฮ็ดนั่นปุนโตเจ้าเก่าสู้อำไลปักไว้เสาอันกูก่อยนั่นกันในเมืองสุนันสู้อำไลปกตั้งหมักหินอันตองเฮ็ดนั่นเขาเป็นถาวรพระเป็นเจ้าสุจักเลยกำวันกำสินเขาตั้งหลายเลยโรสีโกยำฐานะที่มุจังเขาเป็นถาวรพระโปสู่จอมเส้นตังทุ่งพิงตราเก่าเลยเป้ปิงยับเก่าตั้งหลายเสียวกำจังอยู่จึงเขาตักให้ผลตกปุ่นสู่เนคิงวันมื้อมันแลลินตักเอาพันตาตัวเจ้าเก่าปันแดต้นไม้ต้นอู้เย็นตั้งหลายตักหมักมันลองตั้งอันเหยียบเขาป้อเขานั่นตักเลยขึ้นถึงเข่งอันปิดหมักจะเปียดเลยลองตั้งอันปิดหมักจะเปียดนั่น ตักไรคืดขิงอันหวานเจอหวานพันสุตักไรกิน
อิ่มกินเต็มแลกังหลอดตังเพอยู่กันในเมืองตูเจ้าเก่าสุตักให้อมุซึกถาดเย็นเสกติเมืองสุแลสุยังอมีก็อันหลอกอันเงินแลตักไหลนอนลีตูเถินอันให้ล่างลายก็เก่าตักเปเพียวเป็ดเสกันในเมืองสุเพลับเพมิดอำไลพาไลลัดกันในเมืองสูตักไลลืบลำจอมยันสูแลเอาตักลุ่มตักตกเลยหลับเลยเลี้ยวกะดีภายนาสูก้อยกันในสูหาก็ตักลืบตักจอมตักลำจอมก้นปากหนึ่งก้นปากหนึ่งตักลืบลำจอมก้นหมื่นหนึ่งแลยันสูตักลุ่มตักตกลอยหลับลอยเลี้ยวกะดีภายนาสูก็ตักไปจอมไปเทียมอยู่เสสูอยู่แลให้สูเกิดเล่งลุกเล่งล้างมาให้สูเหยาแพนำขึ้นมาแลให้ปฏิญญาอันเก่าเฮ็ดเลยกันตั้งสูนั้นมันเขิงสูตักกินข้าวเปลือกอันเก่าอันซิมไว้นั่นอยู่แลเอาข้าวเปลือกอันเก่าออกเปียดก็เปิดข้าวเปลือกอันใหม่เก่าตักเดซุ่มเทงเก่ากันในสูแลเก่าตักลีหังเอจิสูเก่าตักเลกว่าเลมากันในสูแลเป็นพระเป็นเจ้าสูสูก็ตักเป็นก้นเก่าก็เป็นทาวราพระเป็นเจ้าสูอันนุกเอาสูออกเสกันในเมืองเอกเก็บตุมาบุญลองหนังหือสูตักอำไลเป็นคาเจ้คาสวยเขานั่นเก่าเต็บจึกการจึกอีกสูเป็ดแลให้สูปกตั้งกว่าซื่อยาวโหเคาะต่ำตั้งอันถ่อมเอากันนั้นอ่อน14ถึง46ป้อสูถ่อมเอาความเก่าไปจอมปิ้งยับตั้งสิ่งตั้งลงเฮ็ดป้อหนังหือตีทุ่งพิงตราเก่าลีหางเอเสตั้งอันเก่าจีอย่างไว้ตั้งหลายทำป้อกำจ้างปิ้งยับเก่าตั้งสิ่งตั้งลงได้ยาเสจะปฏิญญาเก่าเปียดจึงลองตั้งอันเก่าตักเลยเฮ็ดตีสู่จำเก่าตักคันไว้ตั้งอันตกใจกูเฮอันเป็นดูละไข่หนาวอันตักให้หมักตาสู่ลู่แลให้โหใจสู่โอนกว่าย้อมกว่านั้นกันนือสู่ยังมีอากิวแลสู่ตักเลยหวานเจอหวานพันละลายยันสู่ตั้งหลายตักกินหมักกินโฮมมันเก่าตักไหวนาเป็ดสู่แลให้สู่ตกซุ่มกะดีภายนายันสู่เขาเจออันจังสู่นั้นตักไหลอุปเปิงกะนือสู่แลผู้ลายังลึบจอมลำจอมแลสู่ตักไหลปลายสู่ไหลคำฐานนั่นเสก็ป้อสู่ยังไปทำเอาความเก่าแลอยู่จึงก็เพื่ออเปียดสู่นั่นแลเก่าตักปันต่ำ7ปุ่นลูกก่อนเก่าตักฮักนามะเจ้าทรงแห้งตันโคสู่เปียดเก่าตักให้ผ้ากลางเฮาเป็นเจ้าหนังเล็กลีนเหมือนเจ้าหนังต้องเลืองแลสู่ตักเอาเอ็นแห้งสู่เฮ็ดละลายหลอกปองลองกาสังลินสู่ตักเอาพันตาจูตูเจ้าเก่าปันดีสู่ต้นไม้สนอูเย็นสู่ตักหมักพอสู่เฮ็ดตั้งอันคัดกันตั้งเก่าแลถอมเอาความเก่าจริงจอมเลยอเปียดสู่นั่นแลเก่าตักให้เพลง7ปุ่นตกฮอดกันนือสู่เก่าตักปล่อยเจ้ตัวให้อันตักกับเอาลูกล้างสู่กว่าตักยาเปียดตริกสันสู่สิแลให้สู่เล็กกว่าเกกว่าแลคนตั้งสู่ตักเป็นตีอันเสร็จก้นเย็นกว่าสู่ไล่คำเจ้าหนังนั้นเสก็ป้อสู่ไล่สติก็เปิดเก่าเลยยังเฮ็ดตั้งอันคัดกันตั้งเก่าอยู่จึงเขาก็ตักเฮ็ดตั้งอันคัดกันตั้งสู่ปันต่ำ7บุญก็เพื่ออเปียดสู่นั่นรู้ก่อนเขาตักให้เพหลับอันไล่อยู่ภายปฏิญญาเขาสิแลจีอย่างตรานั้นตกฮอดกันนือสู่เมื่ออันสู่ยังจู้กันตุมกันอยู่กันเอาเวงสู่นั่นจึงเขาตักปล่อยเจ้าเพกาละหาแรงเมืองฮอดมา
กันนั้นสู่แลให้สู่ฮอดถึงกันนั้นมือยันสู่อมืออันเก่าเปเปียดนั่นอันกำอันทอกอาหาระตั้งกินที่สู่นั่นจึงมียิง10ก็ดักจีเผาขมุนกะดีพี่ไพอัน1เสียาวเอาขมุนจางปันหิวปันที่สู่แลสู่อำไรกินอิ่มกินเต็มสู่ไรขามฐานนั่นสิก็พอสู่อำถอมเอาความเก่าแลยังเฮ็ดตั้งอันคัดกันตั้งเก่าอยู่จึงก็ดักใจไม่ใครจ้าแห้งใหญ่หนาลงลางสิเลยเฮ็ดตั้งอันคัดกันตั้งสู่แลปันตาม7ปุนที่สู่ก็ปืออเปียดสู่นั่นลูกก่อนสู่จักกินนึลูกใจสู่แลนึลูกยิงสู่ก็สู่จักกินก็ดักยาเพียวฐานะที่สูงสู่เจอนั่นเปียดเลยพันยกทู่สู่เจนั่นร่วมเปียดก็ดักเอาตัวตายสู่เปียดตกใส่กันเนื้อตัวตายยกทู่สู่เจนั่นเลยลีห่างเอ็ดเสร็จสู่ก็ดักยาเวงสู่เจนั่นเปียดเลยเพียวฐานะที่มดจังสู่เจนั่นเปียดอันหอมอันห้วยนำสาสู่นั่นจึงก็ดักสุดโน้มก็ดักเพียวเมืองสู่เปียดสิเลยันสู่อันอยู่กันเมืองนั่นดักอ่อนกันหนาลงลางแลกวางเจออยู่ก็ดักให้สู่ผัดเพกันกว่ากูตีกูแลนกันก้นต่างจื้อต่างคือต่างหลายแลถอดหลับหลืบลำจอมสู่กว่าเมืองสู่ก็ดักเลยมีจังอันเศษก้นเย็นก้นเวงสู่ฉะนั้นก็ดักเลยมีจังอันลู่อันแล้วนังนั้นแลขิงกาละในเมื่ออันเมืองสู่เสร็จก้นเย็นก้นอยู่นั่นเมืองสู่จักเลยมูลเปียวกันในวันกำสินแลสู่จักเลยอยู่กันในเมืองยันสู่เมื่อขิงอันเมืองจักเลยอยู่นิ่มลีแลมูลเปียวอยู่กันในวันกำสินมันขิงกาละในเมื่ออันเป็นเสร็จก้นเย็นก้นนั่นเมืองจักเลยมีจังอันอยู่นิ่มลีอันอำไรอักขว้างในวันกำสินตั้งหลายเหมือนสู่ยังอยู่กันในมันอยู่นั่นเขาเจออันกึดอันแก่นในสู่นั่นจ้ำเขาตักเอาเฉพาะอันตกใจใส่ซองปันกันในหูใจเขากันในเมืองยันสู่เขานั่นสินั่นแหละสิ่งไม่อันตรงหนึ่งนั่นตักจักจอมดอกเขาแลเขาตักเดินไปเหมือนจะหนังไปเพหลับเพเลี้ยวนั่นผู้ไรลึบจอมเสก็ตักล่มผู้ไรยังลึบลำจอมเสก็เขาก้อนหนึ่งตักล่มตกใส่กันเนื้อก้อนหนึ่งเหมือนจะหนังอันไปเพหลับเพเลี้ยวนั่นไรมีตันโคอันจุกขามอยู่กะที่ภายหน้ายันสู่ไรนั่นลาสู่ตักสู่ตกซุ่มจอมกว่ากันนะคนต่างเจอต่างคือต่างหลายแหลมเมืองยันสู่นั่นตักอื่นกินสู่เขาเจออันกึดอันแก่นที่สู่นั่นตักขามอาเปียดูเจ้าเก่ากะทีในเมืองยันสู่นั่นแลแห้งโอนกว่าอาเปียปูมอนเขานั่นก็ตักเลยขามแลแห้งโอนกว่าด้วยกันตั้งเขานั่นในวันนั้นสิก็โบเขาผุยออกในปยาต้องปั่นอาเปียดปูหมอนเขาตั้งหลายเนื้อตั้งอันพิษเปิงอันเขาพิษเปิงเก่านั่นอีกตั้งอันเก่าเฮ็ดดอกเขาเลยเอาเขากว่าส่งกะดีเมืองยันสู่เขาก็เพื่ออันเขาเฮ็ดตั้งอันคัดกันตั้งเก่านั่นเพราะเขาเอาหูเจอตัวเจ้าเก่าอันขามตั้งอันถือหิมนั่นชาตกตีเตียมแลฮับตุ้งเอาตามอันไรขามก็เพื่ออาเปียดูเจ้าเก่านั่นจึงเขาตะคุกจะไรใครจะโทษปฏิญินอันเก่าไว้เฮ็ดเลยกันตั้งยากบปฏิญินอันเก่าเฮ็ดเลยกันตั้งอิจักปฏิญินอันเก่าเฮ็ดเลยกันตั้งอับราฮัมนั่นเมืองนั่นก็เขาตะคุกจะไรใครจะโทษเมืองนั้นตักหลอดเสกันในมือเขาแลทิ้งกาละในมืออันเขายังมีแลเสียดก้นเย็นก้นอยู่นั่นจึงต
ตักมุนเปียวก็ในวันกำสินมันตั้งหลายเขานั่นจักเลยฮับตุงเอาตามอาเปียดอันเขาเลยขำนั่นก็ปืออันเขาเฮ็ดอันโป้หนังคือตีตั้งอันเกาจียังไว้จื้อนั่นเลยลีหางเอจิตทุ่งพิงตราเก่าจื้อนั่นในวันนั้นสิก็เมื่ออันเขาอยู่กันในเมืองยันสู่เขาอยู่นั่นก็ตักจุนเปียดเขาก็ตักลีหางเอจิตเขาทำโป้ย่าเขาเปียดมมุดเซ็งๆเลยเปียดปฏิญินอันเก่าเฮ็ดเล่นเขาเป็นเถาระพระเป็นเจ้าเขาก็ปื้อเขาแลเก่าจักคุกจะเลยใครจะช่วยปฏิญินอันเก่าเฮ็ดเลยกันตั้งปูหมอนเขาอันเก่านุกเอาออกสิกันนะเมืองอีกเก็บตู้ซื้อหน้าใต้ตาโกนต่างชื่อต่างคือตั้งหลายมาลองหนังหือเก่าจักเลยเป็นเถาระพระเขาว่าหนังในตะว่าหนังในอันนี้จำเป็นทุ่งพิงตราอีกตั้งลองตาอันเถาระพระจีอย่างไว้ตั้งตราเจ้าตั้งหลายอันมันเจ้าเฮ็ดไว้วงกลางมันเจ้าอีกตั้งกวนมิวอิสราเอลตั้งหลายก็เนื้อลอยซี่นานนั่นก็เนื้อมือโมเสนั่นแกมอันเฮ็ดวัดก็นั้นลง27หัวข้อตั้งอันขึ้นถอดถวยเอาก็นั้น1ต่อถึง34ทาราพระสัมมีมิงตีโมเสเลวาจำเมื่อสังลาติกนมิวอิสราเอลตั้งหลายเลยว่าพอสิกนเฮ็ดกะติสัจจะเลปุกจอจึงก็อันถูกลีปุกจอนั่นสักเลยเปลี่ยนปุ่นทาราพระจอมการนังอันมาเปียดกามันขันมันนั่นเมื่อจักเลยเปียดกามันขันมันกาหือวานในจำคนใจจึงเอากาสับ21ต่อถึง60ปีนั่นจอมเลยน้ำหนักเงินเจ้าจับสกีละนั่นสิแลจักเลยเปียดกามันขันมัน50จับเพราะเป็นก้นยิงจึงเมื่อจักเลยเปียดกามันขันมัน30จับเอากาสัก5ปีต่อถึงหนึ่งนั่นจักเลยเปียดกามันขันมันกวนใจจับกวนยิง10จับเอากาสักเหลือน1ต่อถึง5จับนั่นจักเลยเปียดกามันขันมันกวนใจเงิน5จับกวนยิง3จับเอากาสัก60ปีขึ้นกว่านั้นจักเลยเปียดกามันขันมันกวนใจ15จับกวนยิง10จับเพราะมันตันการอันมาเปียดกามันขันมันไว้นั่นไรจึงจักเลยมาจูกะดียิดบรอฮิกเลยยิดบรอฮิกจักเลยเปียดกามันขันมันจอมหนังก็อันเฮ็ดกะตี้สัจจานั่นตันไรนั่นเพราะเป็นเตรสานอันก้นปุกโจที่ชาวราพระจึงกาอันสิก้นปุกโจที่ชาวราพระนั่นจักเลยมดจังเป็นตัวอันลีเซว่าเป็นตัวอันย่ำเสียมว่าเพราะเลยเอาตัว1เรียกลายตัว1เพราะมีอโลใครเรียกลายจึงตัวนั้นตั้งตัวอันเรียกลายนั้นจักเลยมดจังตั้ง2ตัวเพราะเป็นตะเรกสันอันมดใส่อันทุกลีปุกโจกะติทาวราพระนั่นจึงมันจักเลยเอาตัวนั่นนี่เปียดียิดบรอฮิกเลยยิดบรอฮิกจักเลยเปียดกามันขันมันจอมเลยอันดีนั่นการนังอันยิดบรอฮิกเปียดนั่นกามันขันมันจักเลยมีพอก็อันพวกโจนั่นมีอโลใครถูดเอาเงินจึงมันจักเลยเอากาขันอันมาเปียดนั่นทาปน1ทับแทงเลปันพอเสกนให้เฮินมันหมดจังปูนทาราพระจึงยิดบรอฮิกจักเลยเปียดกามันขันมันจอมเลยอันดีนั่นการอันยิดบรอฮิกเปียดนั่นกามันขันมันจักเลยมีพอก็อันให้เฮินมันหมดจังนั่นมีอโลแค่ถูดเอาเงินขึ้นจริงมันจักเลยเอากามันขันมัน
อันเมื่อเปียดนั่นหาปูนหนึ่งทับแทงเสแลปันแลเอาเฮิรนนั่นปอสิก้นให้นาอันมันเปิงนั่นมดจังปูนทาราพระกำพองจึงเมื่อจักไรเปียดกามันขันมันจำกันอันไรหวานเจื้อหวานพันนั่นอันไรหวานเจื้อหวานพันเขามู่ยอมีหนึ่งนั่นจำจักไรเปียดกามันขันมันเงินจับสเกล่า50จับเพราะมันให้น้ามันมดจังจ้าเจมปียุพิลีนั่นจึงกาหนังอันเมื่อเปียดกาขันมันจักไรมีเพราะให้น้ามันมดจังลื่นเสปียุพิลีนั่นจึงยิดโปรหิกอีกตังอิบรอฮิกจักไรนับอ่านเงินจำเลยปีอันยังโหลดแทงฮาเลยขึ้นถึงปียุพิลีอันตักมากำลืนนั่นเลยย้อมเสียกันเงินอันมือเปียกไว้นั่นพอก็อันให้น้ามันหมดจากนั่นมีอโลกให้ถูดเอาขึ้นจึงมันจักเลยเอากาคันอันมาเปียดนั่นหาปูนหนึ่งทับแทงแลปันทับแทงสิเลยปันแลเปิงเอาให้น้านั่นป้ออำนั้นป้อมันมีอโลใครถูดเอาให้น้านั่นอำนั้นก็มาป้อใครปันตีเปิ้นต่างก็จึงกำดืนมันไรถูดเอาให้นั้นเหมือนนังเหมือนอันรอดเสียมุในปียุพิลีนั่นเยาจึงจักเลยมดจังดีทาราพระเหมือนเจ้าหน้าให้น้าอันกินวานั่นเลยเป็นอุกจาอิบรอฮิกปอสิก้นเอาให้น้าอันใจอันมันเปิงอยู่เก่าอันมันซื้อเอานั่นให้หมดจางปุ่นทาราพระจึงยิดรอฮิกจักเลยนับอันกามันขันมันให้มันเปียดต่อถึงฮอดปียุพิลีนั่นเลยในวันนั่นมันจักเลยปันกาขันอันเมื่อเปียดอันว่าลองตั้งอันหมดจังที่ทาราพระนั่นมืออันฮอดถึงปียุพิลีจึงจะให้นานั่นขึ้นจูกันเอามือก็อันขายอันว่าก็อันเปิงอยู่เก่าๆนั่นในด้านอันมาเปียดกามันขันมันกามีนั่นมาจักไหลเปียดจอมน้ำนักเงินเจ้าจับสเคล่านั่นจับสเคล่านั่นจำเป็นสาวเกระแต่ไรสารอันเป็นลูกโตนแด่ทาราพระเถิกเบิงนั่นจึงผู้ไรไรเอาสกับเป็นโวเสมว่าเป็นโซเสมว่าลูกโตนนั่นเป็นอกจาทาราพระเพราะเป็นตริสารอันมดเซอจึงตักเลยจอมการหนังอันเมื่อเปียดกามันขันมันนั่นเสเลยเอาหาปูนหนึ่งทับแทงเลยปันเพราะมีอลูใครถูดเอาจริงจักเลยจอมหนังอันมาเปียดกามันขันมันนั่นเสียเลยขายก็จะเป็นก้นเสียมว่าเป็นตริสันเสียมว่าเป็นไฮหน้าอันตัวเจ้าเก่าเปิงอยู่เปิงอยู่เก่าๆนั่นเสียมว่ากาอันเอากันอันมันเถิกเปิงนั่นกินว่าสิเลยปุกโจที่ทาราพระนั่นจริงไรขายไรถูดเอากาอันกินว่าเลยปุกโจเจอนั่นจักไรมดจังนาลงลางที่ทาราพระก้นสิก็พวกกินลาเลยปุกโจจึงกำเดินสุดจักไรถูดเอาจักไรเอาตายเป็นเจอเป็นพันเสมว่าเป็นหมักไม่หมักดอกเสมว่าหมักโค้งกาอันเปลี่ยนมาก
กติลิน10ปุนปุนหนึ่งนั่นเปลี่ยนอุกจาทาราพระอ๋อจักเลยมดจังปุนทาราพระอ๋อปอสิก้นมีอโลใครชุดเอามีอโลใครชุดเอา10ปุนหนึ่งนั่นจึงมันจักเลยเอา5ปุนหนึ่งทับแจงสิเลยปันออกเป็นโอเสมว่าเป็นโซเสมเป็นเป้เสมว่าตัวอันกว่านั้นตัวอันกว่านั้นตัวอันกว่าเตยค่อนว่าไว้กามี10ปุนหนึ่งจักเลยมดจังปุนทาราพระออกมันมันเลยเจ็ดด้วยถามด้วยลองอันดีหือย่ำหือนั่นมันเลยเอาตัวหนึ่งเรียกลายตัวหนึ่งพอมันมีโลจึงตัวนั่นอีกตั้งอันเรียกลายนั่นจักเลยมดจังตั้ง2ตัวเลยฉุดเอาลาวาหนังไหนวาหนังไหนอันไหนจำเป็นปิ้งยับตั้งหลายอันทาราพระสั่งละไว้ดิโมเสบนก้นมิวอิเสลาจนั้นกาตีเนลอยซีนาจามอันเฮ็ดวัดยาว